รรมเสด็จดับขันธปรินิพพานพระองค์ก็ได้กล่าวกับพระอานนท์ว่าต่อไปพระธรรมวินัยนี่แหละที่จะเป็นตัวแทนของพระองค์บ่ได้ว่าเป็นตัวของพระองค์ที่จะเป็นตัวแทนหรือว่าเป็นพระสงฆ์องค์ใดรูปหนึ่งบ่ได้เป็นตัวแทนของพระองค์ก็คือพระธรรมคำสอนพระธรรมวินัยที่จะเนี่ยให้คนเกิดความร่มเย็นเป็นสุขเป็นแนวประพฤติปฏิบัติวินัยนี่ก็เหมือนกับเป็นกฎระเบียบต่างๆที่เขาจะได้ปฏิบัติตามพระธรรมก็คือหลักคำสอนอย่างที่ได้อู้มานี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเขาเป็นชาวพุทธเองเนี่ยเขาก็นึกถึงเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละเป็นที่จ้างที่ปึงพระสงฆ์ก็เป็นเนื้อนาบุญที่จะได้นำหลักธรรมมาเผยแผ่มาบอกมากล่าวมาชี้แนะชี้นำกับศรัทธาญาติโยมได้เข้าใจได้ฮู้ว่าอันไหนดีอันไหนบ่ดีพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์ที่เพิ่นนำธรรมะมานี่เพิ่นบ่ได้สอนศรัทธาเพิ่นบ่ได้เอามาสอนแต่เพิ่นเอามาชี้แนะศรัทธาญาติโยมเนี่ยได้เข้าใจเรื่องของธรรมะเขาจะเอาไปปฏิบัติหรือบ่ปฏิบัติก็เป็นสิทธิเป็นเรื่องของเฮาศรัทธาเขาฟังไปเท่าคิดว่ามันก็ลองเอาไปปฏิบัติพอถ้ามันเข้าท่าถ้ามันดีจะได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปปฏิบัติต่อเรื่อยๆได้เขาจะบ่เอาไปใจเลยก็เปิ่นก็บ่ได้บังคับแต่ว่าในความเป็นชาวพุทธของเฮาแล้วเนี่ยในเมื่อเฮาเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่จ้างที่เปิ่งแล้วเนี่ยเฮาก็ต้องยึดเอาหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเขาจะยึดเอาพระสงฆ์เด้อศรัทธาญาติโยมมันก็เอาเป็นหลักแต่ก็บ่ได้พระสงฆ์แต่ละรูปแต่ละตนแต่ละองค์นี่ต่างก็บ่ได้เหมือนกันทุกตนทุกองค์มีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมเขาบ่ได้นึกถึงบุคคลเขานึกถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่เขาจะนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อที่เขาจะได้เข้าใกล้พระพุทธศาสนาเข้าใกล้พระพุทธเจ้านักขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องของธรรมะของพระพุทธเจ้าเองเนี่ยที่เฮาและและท่านทั้งหลายศึกษามาก็ดีเรียนรู้มาก็ดีเนี่ยมันมีนักศรัทธาเฮาไปหยิบยกเอาใหม่สักเรื่องนึงหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยเพิ่นได้กล่าวไว้ว่าถ้าศีลธรรมบักกลับมาเนี่ยโลกาจะวินาศเฮาลองสังเกตว่าเถอะศรัทธาญาติโยมมนุษย์เฮาหรือว่าคนเฮาปัจจุบันเนี่ยบ้านไหนเมืองไหนก็แล้วแต่ถ้าเฮาเอาศีลธรรมกรรมฐานมาเป็นติจ้างติเปิ่งบ่มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตรับรองว่าคนนี่อยู่กันบ่ได้ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำชิงดีชิงเด่นแข่งแย่งกันเพราะเขาขาดศีลธรรมขาดศีลธรรมนั่นเองนี่แหละมันเป็นคำสอนของหลวงพ่อพุทธทาสเป็นกล่าวไว้ตมาก็มาพิจารณาหรือว่าศรัทธาญาติโยมก็ลองพิจารณาดูกันแล้วกันว่าดินไหนก็แล้วแต่ถ้าขาดศีลขาดธรรมแล้วเนี่ยเกิดแก่การทะเลาะเบาะแบ่งทะเลาะวิวาทกันก็ทำให้เกิดปัญหาเยอะแยะมากมายในสังคมเฮาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของปัญหาเยอะแยะมากมายเฮาจะเนี่ยจะได้เฮาก็มองได้อยู่หลายๆอย่างนอกจากเฮาจะแก้โดยศีลโดยธรรมแล้วเนี่ยแก้โดยกฎหมายบ้านเมืองก็ดีศีลธรรมก็ดีหรือว่าประเพณีวัฒนธรรมจารีตประเพณีที่เราได้ประพฤติปฏิบัติกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษก็ดีเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตถ้าเรายึดหลักหมู่นี้ไว้เนี่ยบ้านเมืองก็สงบร่มเย็นศรัทธาศีลธรรมกรรมฐานทั้งหลายเนี่ย
นะถ้าอันจะไปมีเรื่องของหมู่บ้านรักษาศีลห้าก็ดีนะหลวงพ่อหลวงพี่ทั้งหลายเนี่ยก็ช่วยกันนะรณรงค์ช่วยกันนะฮือศรัทธาญาติโยมทั้งหลายชาวพุทธเฮาเนี่ยนะเกิดมีความปรองดองสมานฉันท์นะด้วยศีลห้าแม้แต่ท่านนะมหาเถรสมาคมนะพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านะระดับผู้รักผู้ใหญ่ที่อยู่ตั้งบนเนี่ยเป็นการความสำคัญนะอยากให้ชาวพุทธเท่านั้นนะมีศีลมีธรรมอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอยู่ด้วยกันนะด้วยความฮักด้วยความเอื้ออาทรนะด้วยความปรองดองสมานฉันท์สามัคคีเหมือนปีเหมือนน้องกันอันนี้มันเป็นเป้าหมายดังนั้นในเรื่องศีลธรรมเนี่ยมันมีความสำคัญศรัทธาญาติโยมประเดี๋ยวนี้นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องของคุณธรรมนะคุณธรรมเนี่ยมันเป็นคำกลางๆใจได้ทุกศาสนาแต่ถ้าว่าศีลธรรมเนี่ยมันอาจจะใจกับพุทธเท่าอย่างเดียวแต่คำว่าคุณธรรมนี่มันสามารถใจได้ทุกศาสนาคุณธรรมก็คือคุณงามความดีนะที่เราทำนั่นเองการทำความดีนะมันทำได้ทุกอย่างศรัทธามันทำได้ทุกอย่างอันอย่างของที่มันเป็นความดีนะเขาสามารถทำได้ความดีก็หมายความว่าทำไปแล้วเนี่ยเกิดความอิ่มอกอิ่มใจปลื้มปิติยินดีนะเขาแบบไปเบียดเบียนเขาแบบเบียดเบียนเขามีความทุกข์เขามีความสุขอันนี้คือความดีในเมื่อเหตุการณ์น้ำท่วมพายุเข้าที่ผ่านมานี่ก็ดีเขาก็ไปช่วยกันนะบอกพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าพระผู้รักผู้ใหญ่ที่เป็นอยู่ตั้งบนนะเป็นกระหันความสำคัญของพระสงฆ์องค์เน้นวัดวาอารามตลอดจนถึงศรัทธาญาติโยมเจ้าบ้านได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะก็มาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะศรัทธาบัดเดียวนี่มันต้องอยู่ด้วยกันเพิ่งกันนะก็คือเรื่องของคุณงามความดีถ้าเรานึกถึงคุณธรรมความดีนี่เราได้ไปช่วยไผอยู่ไผอยู่มันใครจะทุกข์ลำบากอยากเข็นจะได้ก็แล้วแต่เขาละอันนี้เขาจะหันว่าเรื่องของคุณธรรมความดีเนี่ยมันก็ยังมีคุณค่ามันยังมีสิ่งที่สอนเร่นเอาไว้ก็คือการสร้างความฮักความมีน้ำใจเอื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเนี่ยเปิ่นถึงบอกว่ามีโครงการเรื่องของคุณธรรมขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนกับเฮาแหละก็ได้ทำความดีมาตลอดบางครั้งเฮาก็อาจจะบ่ฮู้ว่าความดีคือหยังมาสอนมาอบรมครูบาอาจารย์หรือว่าศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นการเล่าอู้สู่กันฟังเนาะสิ่งใดหากจะเป็นความผิดพลาดก็ขอกราบในเมตตาครูบาอาจารย์ได้เมตตากับเขากับผมโดยนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพี่น้องที่ฟังรายการอยู่บ่ได้ไปวัดเตื้ออาจารย์กำลังเตรียมครัวอยู่เนาะก็ยังเป็นเวลา5 นาฬิกาตี 5นะตี 5ไปน้อยๆอยู่ยังบ่แจ้งแต่เตื้ออาจารย์ ก็ฟังธรรมะไปตัวเนอะก็ขออำนวยพรให้อีแม่ตั้งหลายอีปอดตั้งหลายอยู่ดีมีสุขได้มีดวงตาหันธรรมของพระพุทธเจ้าโดยเร็วพลันตัวราชธาก็จะได้นำเรื่องของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะในวันวิสาขบูชานี้เมื่อครั้งอดีตสมัยพุทธกาลศรัทธาญาติโยมกันที่เฮาเกิดจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะเป็นเรื่องที่ยากดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้เป็นเรื่องที่ยากมากนะแล้วก็เกิดมาแล้วจะได้พบกับพระพุทธศาสนานั้นก็เป็นเรื่องที่สุดที่จะยากทำไมหรือก็เพราะว่าผู้ที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้านั้นมันไม่ใจว่าอยู่จะเป็นพระพุทธเจ้าก็ปฏิบัติเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้เป็นเลยนั้นบ่ใช่ต้องสร้างสมปุญญาบารมีมา
หลายแสนกับพระพุทธเจ้าของเฮาเป็นผู้ที่หลุดพ้นโดยปัญญาศรัทธาเปิ้นบอกว่าบำเพ็ญปรมียังน้อยกว่าพระพุทธเจ้าหลายพระองค์นะก็คือ4อสงไขย8แสนมหากัปนี่ยังน้อยอยู่ว่าคือเร็วกว่าพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆแต่ก็ถือว่าโอ้โหบัดใจเวลาที่น้อยๆได้ความเพียรใจความสัจจะอธิษฐานปฏิบัติมาข้ามภพข้ามชาติโดยการสร้างสมปุญญาบารมีอย่างนี้มาเป็นเวลาเมินนานบัดใจง่ายอิตนาสถาญาติโยมแล้วก็การที่เฮาท่านเจ้าทั้งหลายได้มาเกิดในยุคที่พุทธศาสนา ยังรุ่งเรืองเฟื่องฟูอยู่นี้คำสอนของพระองค์ยังคงอยู่ให้หมู่เฮาได้ศึกษานี้บัดใจเรื่องที่มีขึ้นโดยง่ายเลยศาสนาของพระองค์จะอยู่ไป 5,000 พระวรรษาตอนนี้ 2,500 กว่า 2,600 ก็ถือว่าเฮา อยู่ในช่วงที่ศาสนากำลังก้านกุงรุ่งเรืองเป็นบุญของหมู่เฮาท่านเจ้าทั้งหลายพระพุทธองค์เมื่อครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮานั้นยังเป็นพระบรมโพธิสัตว์พระองค์ปรารถนาที่จะตรัสรู้โดยพระองค์เองแล้วก็สั่งสอนสัตว์โลกหรือว่าเวนยสัตว์ให้บรรลุตามจึงตั้งใจสร้างปารมีโดยการสละทรัพย์อวัยวะชีวิตนับครั้งบ่ถ้วนนานถึง20อสงไขยแสนมหากัปจนปารมีเต็มเปี่ยมจึงได้เกิดเป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดุสิตชื่อว่าท้าวสันดุสิตะท้าวสันดุสิตนั่นเองเมื่อถึงเวลาอันควรเทวดาและก็พรหมทั้งหลายก็ได้ทูลเชิญให้มาเกิดในโลกมนุษย์ศรัทธาญาติโยมบัดใจว่าโอ้อยู่ๆก็จะเกิดมาเลย ไปอยู่ในชั้นสันตุสิตะเป็นเทวดาชั้นดุสิตสูงกว่าชั้นดาวดึงส์ไปอยู่ที่ชั้นดุสิตส่วนคือพระโพธิสัตว์พระมารดาของพระโพธิสัตว์ผู้ที่สร้างปารมีเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าไปเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้คือเท่ากับว่าไปรออยู่ที่นี่จนได้เวลาที่เหมาะเจาะเหมาะเจาะอย่างใดเหมาะเจาะว่าหมดบุญจากสวรรค์ชั้นนั้นแล้วก็จะได้เวลาที่จะไปโปรดสัตว์แล้วอย่างพระพุทธเจ้าของเฮานั้นเพิ่นเรียกว่าทรงปัญจมหาวิโลกันะคือตรวจดูโอกาสที่จะมาเกิดนั้นมี5ประการด้วยกัน1ดูทวีปก่อนที่จะเกิดดูทวีปดูประเทศดูอายุไขของมนุษย์ดูตระกูลที่จะเกิดแล้วก็ดูว่ามารดาพร้อมหรือยังมารดาที่จะเป็นแม่ของพระโพธิสัตว์เมื่อทรงเห็นว่ามีครบถึง5ประการที่เหมาะแก่การตรัสรู้แล้วก็จึงทรงรับคำเชิญของเทวดาและพรหมทั้งหลายพระองค์ทรงเลือกเกิดในตระกูลกษัตริย์ซึ่งเป็นตระกูลสูงสุดในสมัยนั้นพระราชบิดาก็คือพระเจ้าสุโธทนะผู้มีศีลพระราชมารดาก็คือพระนางสิริมหามายาก็เป็นกุบุญกุบารมีกันมาหลายภพหลายชาติพระองค์ก็ได้เกิดเป็นลูกของ2พระองค์นี้ของพระบิดาพระมารดานี้สมัยเมื่อเป็นพระโพธิสัตว์มาหลายภพหลายชาติก็เหมือนกับว่ามาเกิดรอมาเตรียมรอพระองค์นั่นเองในวันที่พระองค์ทรงเสด็จสู่พระคันพระราชมารดาพระมารดาก็ทรงสุบินหรือว่าฝันว่ามีพญาช้างเผือกนำดอกบัวมาถวายนี่ศรัทธาเป็นนิมิตที่ดีนะพญาช้างเผือกแห่มกรรมเอาดอกบัวมาถวายถือว่าเป็นมงคลเมื่อใกล้จะคลอดพระราชมารดาในสมัยนั้นเปิ่นบอกว่าคือยุคสมัยก่อนนั้นคนที่เปิ่นแต่งงานไปอยู่บ้านสามี
แม้จะเป็นเชื้อชาติวงศาของกษัตริย์ก็ตามนะจะมีประเพณีว่าใกล้จะเกิดใกล้จะคลอดแล้วจะกลับไปเกิดที่บ้านของตนซึ่งมีญาติพี่น้องคอยห้อมล้อมดูแลจะได้ปลอดภัยจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะในเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันในสมัยนั้นพระมารดาของพระองค์ก็จะต้องเสด็จกลับกรุงเทวทหะระหว่างทางเสด็จกลับนั้นทรงแวะที่สวนอุทยานหลวงระหว่างทางพระองค์ก็ได้ปวดพระคันเจ็บพระคันขึ้นมาแล้วก็ประสูติพระราชกุมารที่สวนลุมพินีสวนลุมพินีในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6ก่อนพุทธศักราช80 ปีด้วยพระบารมีที่สั่งสมมาพระราชกุมารประสูติมาแล้วศรัทธาก็ลุกยืนขึ้นดูศรัทธาญาติโยมทั้งหลายข่าวว่าคือในเรื่องพุทธประวัติกาติพิสดารก็คือมีเทวดาลงมาหอบมาบ่ให้ได้ตกถึงพื้น บ่ให้ได้ตกถึงพื้นแต่ว่ากลับยืนขึ้นพิษแผ่กับมนุษย์ทั่วไปเสด็จดำเนินได้7 ก้าวทุกก้าวก็มีดอกบัวพุทธขึ้นมารองรับจากนั้นก็ประทับยืนณพระบาทที่7ยืนทรงบรรลือสีหนาฏเป็นอาสพิวาจาก็คือวาจาอันองอาจมั่นคงว่าเฮาเป็นผู้เลิศในโลกเฮานี่เป็นผู้เจริญที่สุดในโลกเฮาเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกการเกิดครั้งนี้ของเฮาเป็นการเกิดครั้งสุดท้ายพบใหม่ต่อไปบ่มีสำหรับเฮาศรัทธาในการประสูติของพระบรมโพธิสัตว์เป็นเหตุอัศจรรย์อย่างยิ่งยังโลกธาตุสะเทือนเรือนลั่นสนั่นหวั่นไหวเป็นการแสดงความยินดีปรีดาที่ผู้มีปัญญาได้มาบังเกิดในโลกมนุษย์นอกจากนี้ความอัศจรรย์ยังบ่ได้หมดไปยังมีสิ่งที่คู่บุญคู่บารมีเกิดร่วมกับพระองค์ในคัมภีร์มัทุรัฐวิลาสินีกล่าวไว้ว่ามีอยู่โดยการ7 สิ่งก็คือ1พระนางพิมพาก็เกิดในวันนั้นเจ้าอานันทะที่มาเป็นพุทธอุปถากก็เกิดในวันนั้นชนะอมาตย์ชนะอมาตย์ที่นายชนะอมาตย์นี่ก็คือผู้ใกล้ชิดพระองค์ศรัทธาที่นำพระองค์ได้เสด็จออกบวชเนี่ยก็นายชนะติขีมานั่นแล้วก็กาลุทายีอมาตย์ก็คืออมาตย์ที่ไปทูลเสด็จพระพุทธเจ้ากลับกรุงกบิลพัสในพรรษาที่5แล้วก็พญาม้ากันทกะนี่ก็มาทรงที่พระองค์ทรงเลือดพระนครแล้วก็ได้ปาพระองค์นี่เสด็จออกบรรพชาออกบวช6 ต้นมหาโพธิ์พฤกษ์ที่พระองค์ตรัสรู้ก็เกิดในวันเดียวกันแล้วข้อที่7ขุมทรัพย์ทั้ง4ขุมที่เกิดขึ้นเพื่อพระองค์ก็เกิดในวันนั้นเช่นเดียวกันนี่ต่อมาศรัทธาเมื่อประสูติตามลักษณ์ของพราหมณ์แล้วโดยเฉพาะ ผู้ที่เป็นพระกุมารเป็นลูกของพระเจ้าอยู่หัวพระราชานั้นเมื่อประสูติมาได้5 วันก็จะมีการถวายพระนามซึ่งก็ได้ถวายพระนามว่าสิทธัตถกุมารแปลว่าผู้มีความสำเร็จตามต้องการแล้วก็มีพราหมณ์7 คนมาพยากรณ์ว่าถ้า7 คนนั้นมาพยากรณ์ตรวจดูเลิกที่ประสูติเลิกงามยามดีต่างๆดูพระลักษณะต่างๆแล้วก็ต่างคนต่าง พยากรณ์มาใบพยากรณ์เอามาอ่านแล้วปรากฏว่า7 คนเหมือน6 คนนี่เหมือนกันถึง7 คนนั้นเหมือนกันในข้อที่ว่าพระกุมารนี้จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ
ถ้าเป็นฆราวาสครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิถ้าออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า6 คนมีความเห็นอย่างนี้คนที่7นี่มีความเห็นแปลกไปบ่ได้กล่าวถึงว่าเป็นถ้าเป็นผู้ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิกล่าวว่าพระกุมารนี้จะได้ออกบวชและเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอนนั้นก็คืออัญญาโกฏัญญะบอกว่าบ่ได้เป็นจักรพรรดิเพราะอะไรอย่างเพราะมุ่งหมายจะบวชจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอนซึ่งอัญญาโกฏัญญะนั้นก็ถือว่าเป็นพราหมณ์ที่มีอายุน้อยที่สุดในตอนนั้นโดยสถานแล้วก็พยากรณ์แบบเด็ดขาดไปเลยในคำพยากรณ์นี้ทำให้พระบิดาปวดเสียนเวียนเก้าพระเจ้าสุทโธทนะปรารถนาจะให้เป็นกษัตริย์ครองเมืองของบ้านเมืองแทนพระองค์ซึ่งก็อยากจะให้ลูกเบาเป็นอยากจะให้ลูกนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินั่นเองสถาเมื่อเป็นอย่างนั้นพระเจ้าสุทโธทนะก็ต้องคิดหนักแล้ว อย่างที่เราฟังในพุทธประวัติก็คือสร้างปราสาทให้อยู่3 ฤดูสะดวกสบายที่สุดบ่ให้คนแก่คนเจ็บอยู่ในตำหนักนั้นนี่เพื่อจะป้องกันความคิดอยากจะบวชของเจ้าชายนั่นเองสถาเมื่อพระชนมายุได้7 พรรษา พระกุมารทรงตามเสด็จพระราชบิดาไปร่วมพิธีแรกนาขวัญระหว่างประทับรออยู่ใต้ต้นว่าทรงนั่งสมาธิที่ใต้ต้นว่านั้นพลังจิตอันเป็นสมาธิที่แน่วแน่ทำให้เกิดอัศจรรย์ขณะนั้นแม้เป็นเวลาบ่ายแต่เงาของต้นว่ากลับอยู่กับที่คอยบังแดดให้เจ้าชายซึ่งนั่งสมาธิอยู่บ่ได้เคลื่อนย้ายตามดวงอาทิตย์ไปพระราชบิดาทรงเลื่อมใสอย่างยิ่งจงยกพระหัตถ์ขึ้นถวายนมัสการก็คือไหว้นั่นเองพระราชโอรสนี่พอเจ้าชายสิทธัตถะทรงมีพระสติปัญญาอันแฉบแหลมเฉลียวฉลาดและมีความทรงจำเป็นเลิศบ่มีผู้ใดเสมอเหมือนเมื่ออายุได้7 พรรษาทรงศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จวิชาต่างๆถึง18 ประการปริญญาของคนสมัยนั้นสถาเฮียนไตรเพศเฮียนอย่างจบหมดครูที่สอนจนป้อมมีอย่างจะสอนพระกุมารจำได้หมดแล้วในเวลาอันรวดเร็วเป็นอัศจรรย์เพียง7 วันก็หมดสิ้นความรู้ของอาจารย์ที่มีความรู้สูงสุดในยุคสมัยนั้นชีวิตของพระกุมารนั้นสุขสบายเมื่อมีพระชนมายุ16 พรรษาพระราชบิดาก็ทรงสร้างปราสาท3 ฤดูที่สวยงามให้ประทับอย่างสุขสบายดังอยู่ในสวงสวรรค์แล้วก็ทรงจัดการอภิเษกนางยโสธราพิมพาพระราชธิดาของกษัตริย์แห่งกรุงเทวทหะซึ่งก็เป็นญาติตั้งฝ่ายแม่ผู้ทรงมีความงามเป็นเลิศมีลักษณะเบญจกัลยาณีเธอมาเป็นพระชายาโดยหวังจะโน้มน้าวให้เจ้าชายสิทธัตถะอยู่ครองราชสมบัติโดยบ่คิดจะออกบวชวันหนึ่งเจ้าชายสิทธัตถะในอายุได้29 ปีเสด็จประพาสนอกพระราชวังทอดพระเนตรหันคนแก่คนเจ็บคนตายก็ทรงสลดพระทัยในความบัดเที่ยงของชีวิตแต่เมื่อหันนักบวชก็ทรงพอพระทัยและก็ทรงเชื่อว่าการบวชจะทำให้พ้นจากความแก่ความเจ็บและความตายได้จึงทรงออกบวชแม้จะทรงมีพร้อมทุกสิ่งที่ชาวโลกต้องการและอีกบ่เมินนานก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกแต่บ่ได้ทรงลุ่มหลงในสิ่งเหล่านั้นเลยทรงออกบวชเพื่อช่วยชาวโลกคือพ้นทุกข์
ในคณะที่มีอายุ29 พรรษาพระองค์ก็ทรงมีพระโอรสนามว่าลาหุนนะแม้จะทรงรักและห่วงใยพระโอรสเป็นอย่างมากแต่ความปรารถนาที่จะหาทางช่วยชาวโลกหรือว่าตัวพระองค์ให้พ้นจากทุกข์ก็มีมากเกินในคืนที่พระโอรสประสูตินั่นเองพระองค์ได้เปล่งวาจาว่าลาหุโลตายแล้วบ่วงเกิดขึ้นแก่เฮาแล้วจะไปไหนลำบากแล้วแต่พระองค์ก็ยังตัดสินใจทรงออกผนวดในคืนนั้นนะโดยนั่งบนม้าชื่อว่ากันทกะมีนายชนะเป็นผู้ติดตามเสด็จออกจากพระราชวังไปโดยบะอะไรอาวรณ์ทรัพย์สมบัติอำนาจวาสนาราชบัลลังก์และความสุขทั้งปวงทรงเลือกชีวิตนักบวชซึ่งเป็นชีวิตอันประเสริฐสามารถที่จะฝึกฝนตนเองจนค้นพบทางพ้นทุกข์ได้เมื่อถึงฝั่งแม่น้ำอโนมาทรงตัดพระเมาลีก็คือมวยผมพระเกศาก็คือผมเหลือความยาวประมาณ2 องคุรีมวยกลมเป็นทักษิณาวัดโดยบุญญาบารมีทำให้พระเกศายาวอยู่เพียงแค่นี้ตราบวันที่ปรินิพพานจากนั้นทรงอธิษฐานว่าถ้าเฮาจักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้พระเกศาของเฮาจงตั้งอยู่ในอากาศถ้าบ่สามารถตรัสรู้ใดก็ขอให้พระเกศานี้ตกลงบนพื้นดินแล้วก็ทรงโยนพระเกศาขึ้นไปอยู่ในอากาศพระอินทร์ทรงเอาพระอบแก้วมารับไว้แล้วก็นำไปประดิษฐานที่จุฬามณีเจดีย์ธาตุในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เจ้าชายสิทธัตถะทรงรับบาตรและจีวรจากคติการพรหมแล้วก็ครองเพศบรรพชิตออกแสวงหาทางพ้นทุกข์เช้าวันที่พระพุทธเจ้าพระองค์ได้แสวงหาทางพ้นทุกข์บำเพ็ญทุกขกิริยาถึง6 ปีสถาทรมานร่างกายโดยประการต่างๆก็บ่ได้พบหนทางที่ตรัสรู้ในวันหนึ่งเช้าวันที่จะตรัสรู้นางสุชาดานำเข้ามัทุปายาตมาถวายยามเย็นมาถวายยามเย็นก็ทรงรับยาคาจากโสธิยพราหมณ์มาปูเป็นอาสนะใต้ต้นสีมหาโพธิ์แล้วก็ตั้งสัตยาธิษฐานว่าแม้เนื้อและเลือดจะแห้งเหือดไปหมดสิ้นเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามตราบใดที่ยังบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณตราบนั้นเฮาจักบรรลุจากบัลลังก์นี้จากนั้นก็ทรงบำเพ็ญเพียรด้วยทางจิตโดยลักสายกลางก็คือมัชฌิมาปฏิปทาบ่ตึงและบ่หย่อนเกินไปแล้วพระองค์ก็ได้ตรัสรู้ในวันนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเราจะสังเกตว่าขั้นตอนในการเดินทางเพื่อจะมาถึงการตรัสรู้ของพระองค์นั้นความจริงมีอุปสรรคมากมายอุปสรรคอย่างที่หนึ่งติคือถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงเป็นไปบ่ได้ที่จะมาบวชนั่นก็คือความชีวิตตังคารวาสนั้นมันสุขสบายเหลืออะไรอย่างเนาะมีปราสาท3 ฤดูมีภรรยามีนางสนมกำนันแวดล้อมห้อมล้อมล้วนๆแต่สวยๆงามๆมีแต่ดุริยางค์ดนตรีให้ฟังขับกล่อมอยู่ตลอดเวลาชีวิตมีแต่ความรื่นรมบ่มีปัญหาอย่างต่างๆให้มาปวดเสียนเวียนเก้าเหมือนกับว่าชีวิตโรยโดยกลีบกุหลาบแต่ศรัทธาญาติโยมสัจธรรมที่ปรากฏขึ้นในจิตในใจของคนเฮาตราบใดที่ยังบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระอรหันต์กิเลสตัณหาความโลภความโกรธความหลงต่างๆมันก็ยังวนเวียนก่อให้เกิดทุกข์อยู่ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเมื่อพระองค์ได้ไปหันเทวทูตทั้งสี่แล้วพระองค์ก็ได้มาหันนักบวชก็ปรารถนาที่จะเป็น
เป็นนักบวชเพราะเป็นหนทางที่จะบรรลุบวชเข้ามาแล้วศรัทธาลองมาดูว่าไปศึกษากับครูบาอาจารย์อาลาละดาบทอุทกะดาบทก็ศึกษาจนจบนี่ก็บ่ใจต่างที่จะตรัสรู้พระองค์รู้ว่ามันบ่ใจต่างคือมันยังทุกข์อยู่จิตใจมันยังมัวหมองมนมัวอยู่มันแบบเบิกบานอย่างที่พระองค์ต้องการก็เลยได้ออกจากครูบาอาจารย์ไปคำนี้ก็ปฏิบัติเรียกว่าทุกขละกิริยาทุกขละกิริยาที่พระองค์กระทำนะทำอย่างยิ่งก็คือคนทั้งโลกเนี่ยบ่มีไผจะทำนักขนาดนั้นคือเปิ่นบำเพ็ญทุกขละกิริยาของคนอื่นนี่ก็เขาจิบอ่ะ ถ้าจิบนะว่าได้อย่างนักหนาอย่างพระโพธิสัตว์ของเขาแต่ว่าเจ้าชายสิทธัตถะพระโพธิสัตว์นี่ได้บำเพ็ญทุกกิริยาอย่างนักซึ่งก็มีสักขีพยานที่ได้หันการกระทำของพระองค์ก็คือปัญจวัคคีย์ตั้งห้าเมื่อพระองค์เสด็จออกผนวดนั้นปัญจวัคคีย์ก็ติดตามดูแลอยู่ห่างๆและโดยเฉพาะช่วงที่พระองค์ได้บำเพ็ญทุกขละกิริยานั้นปัญจวัคคีย์ตั้งห้าก็คอยดูแลเอาใจใส่คอยพอเพื่อว่าเมื่อพระองค์ได้ค้นพบอมตะธรรมอมฤตธรรมแล้วก็จะบอกคือแก่ปัญจวัคคีย์เป็นกลุ่มแรกล้อคอยที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้หันเปิ่มบำเพ็ญทุกขละกิริยาก็คิดว่าใกล้แล้วเองเฝ้าคอยดูแลอุปถัมภ์อยู่แต่เมื่อวันหนึ่งพระพุทธองค์บอกว่ามีเทวดามาดีดพิณ3 สายให้ฟังสายที่1ตึงเกินไปแล้วมันก็ขาดสายที่2ย่อนเกินไปก็บ่ไพเราะเสียงสายที่3ดีดมาก็เสียงไพเราะเพราะพิงเป็นเพราะอะไรยังก็มาเปรียบเทียบเอาเป็นปุคลาธิฐานตึงเกินไปก็ทำทุกขละกิริยาเรียกว่ามันทรมานกายให้ลำบากอัตตกิลมัฏฐานุโยคประกอบกายด้วยความลำบากลำบากเกินไปกายลำบากจิตนี่วุ่นวายแล้วก็ต่อมาก็คือย่อนยานนี่คือลักษณะชาวโลกทั่วไปที่เสพกามความสุขตั้งหลายอยู่ลุ่มหลงวนเวียนอยู่ในกิเลสตัณหาอยู่ปฏิบัติย่อหย่อนเกินไปอันนี้ก็บ่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้แน่นอนแล้วก็มาสายสุดท้ายที่พอดีพองามนั่นก็คือมัชฌิมาปฏิปทาพระองค์ได้ระลึกถึงข้อนี้แล้วก็ไปนึกถึงตอนที่พระองค์นั่งใต้ต้นว่าได้ก็นั่งปลีกวิเวกใต้ต้นว่าในวันแรกนาขวัญที่ตอนเมื่ออายุ7 ขวบสถานึกถึงตอนนั้นน่าจะเป็นแนวทางวิธีทางคือการเจริญสมาธิทำจิตใจให้เป็นสมาธิโดยการนั่งสงบดูลมหายใจเข้าออกเรียกว่าอานาปานสติลมหายใจเข้าออกแล้วเกิดสมาธิพระองค์ก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางก็เลยได้ปรับสมดุลเสียใหม่ในการปฏิบัติพระองค์ก็ทรงสงสนานแล้วก็ค่อยๆเรียกว่าสร้างพละกำลังขึ้นมาใหม่โดยการฉันอย่างทีละเล็กทีละน้อยเพราะตอนนั้นนี่ร่างกายนี่ทรุดโทรมไปมากพร้อมกับลองกองแกงบ่ได้กินอย่างดีสัตว์พอหันกลับมาเพื่อจะปำเปงตังจิตใจก็ต้องเริ่มต้นโดยการดูแลร่างกายให้สมบูรณ์พระองค์ก็เริ่มหาอย่างฉันปัญจวัคคีย์หันอย่างอันก่อนหนีไปหมดสถาญาติโยมบัดได้เรื่องแล้วสมณะนี้เวียนมาเป็นคนมากบอกก่อนนี้จะบรรลุอยู่แล้วเนี่ยท้อถอยเฮียนี่มากินข้าวกินปลาตามปกติจวนละก็บัดได้บรรลุแล้วก็หนีไปซะเหตุการณ์นี้ก็ทำให้พระองค์ได้มีสมาธิหนักยิ่งขึ้นถ้าปัญจวัคคีย์ยังล้อมหน้าล้อมหลังอยู่นี้การบำเพ็ญเพียรทางจิตมันจะยากขึ้นก็มีอันดลจิตดลใจให้ปัญจวัคคีย์หนีไปอยู่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันคิดว่าเฮานี่ทำนายพิษไปรู้นี่อัญญาโกฏัญญะแล้วก็
โมที่เป็นปัญจวัคคีย์ด้วยกันนี่ซึ่งส่วนใหญ่ก็อายุน้อยกว่าอัญญากณฑัญญะเหล่านั้นเป็นลูกหลานของโหรทั้ง7นั้นที่มาบวชโดยคำสั่งของลุงนะว่าถ้าพระกุมารนี้บวชเธอทั้งหลายจงตามเสด็จไปอุปถัมภ์เนอะเพิ่นจะได้ตรัสรู้แน่นอนว่าก็มาพอหมดความอาหารเปิ่นมากินข้าวกินอย่างมันปกติก็ว่าโอ้คงมีหวังแล้วก็หนีไปอย่างที่ว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการปลีกวิเวกของพระพุทธองค์เมื่อเป็นอย่างนั้นในเช้าวันนี้ในวันที่จะตรัสรู้ก็เช้าวันนี้เนาะศรัทธาญาติโยมพระองค์ก็ได้ไป ไปสงสนานที่ในแม่น้ำแล้วก็จากนั้นก็ทรงเสด็จขึ้นมานั่งพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ซึ่งเป็นร่มเงาโป๊กเก่าเกษาอยู่นางสุชาดาได้บนบานสารกล่าวไว้ก็ได้ไปในที่ต้นไม้ต้นนั้นโอ้หันมีคนนั่งอยู่นั้นก็นึกว่าพระโพธิสัตว์นั่งอยู่ตรงนั้นก็คิดว่าเป็นเทวดาเพราะรัศมีผ่องใสผิวพุทธผ่องสว่างจางกระจ่างแจ้งมีรัศมีบางๆครอบคลุมอยู่โอ้เทวดาเปิ่นมารอแล้วรู้นะก็เข้ามาทุกประหยัดไปถวายจำมาได้ว่าพระองค์ได้ปั้นเป็นก้อน39หรือไม่เนาะปั้นเป็นก้อนแล้วทรงเสวยเสร็จเรียบร้อยก่อนลอยถาดอธิษฐานลอยถาดถ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าขอให้ถาดลอยขึ้นแล้วก็จมลงไปถาดลอยขึ้นจริงๆแล้วก็จมลงไปสถาธรรมให้พระองค์ได้มีกำลังใจแล้วก็ปฏิบัติในตอนค่ำนั้นมีโสธิพราหมณ์เนาะได้นำยาคามาถวาย7 กำซึ่งพระองค์ก็นำไปปูไหว้ที่โคนต้นสีมหาโพธิ์พฤกษ์ซึ่งได้เกิดในวันเดียวกับพระองค์สิ่งสำคัญก็คือได้ตั้งสัจจะอธิษฐานสัตยาธิษฐานว่าแม้เนื้อและเลือดจะเหือดแห้งไปหมดสิ้นเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามตราบใดแต่ยังบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณตราบนั้นเฮาจะบรรลุจากบัลลังก์นี้สถาถือว่าเป็นการนั่งข้างสุดท้ายกันแล้วกันบ่เอาละบรรลุบันีบัดถอยละนี่คือสู้ทางจิตละจากนั้นทรงบำเพ็ญเพียรด้วยทางจิตโดยลักทางสายกลางก็คือมัชฌิมาปฏิปทาวัดตึงบายอนเกินไปแล้วก็ใจธรรมะที่เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม7 ประการศรัทธาญาติโยมการที่เฮาได้ฟังนะว่าการเมื่อพระพุทธองค์เมื่อเจ้าชายได้ประสูติออกมาได้เปล่งพระวาจาแต่กี้นั้นเปล่งพระวาจาว่าเฮาเป็นพี่ใหญ่ที่สุดเฮาเป็นผู้ที่เจริญที่สุดในโลกแล้วก็ได้ตัดได้ลุกเสด็จยืนขึ้นแล้วก็ตัดว่าเฮาจะการเกิดครั้งนี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้ายแล้วก็เสด็จดำเนินได้7 อย่างบาทในตอนแรกที่ประสูติอันนั้นถ้าในครูบาอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าเป็นธรรมะที่จะทำให้มนุษย์คนหนึ่งตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั่นก็คือโพชฌงค์7 ประการเนี่ยมี1 สติ 2 ธรรมวิจยะ 3 วิริยะ 4 ปิติ 5 ปัสสัทธิ 5 สมาธิแล้วก็6 สมาธิ 7 อุเบกขา7 ประการเนี่ยเป็นธรรมที่จะทำให้ผู้มนุษย์ทุกตัวตนได้ตรัสรู้หรือว่าได้บรรลุความเป็นพระอรหันต์จะต้องมีธรรมะอย่างนี้อยู่สติคือสติสัมโพชฌงค์ความระลึกได้สำนึกพร้อมอยู่ในใจอยู่กับจิตอยู่กับเรื่องนั้น
ธรรมวิจยะก็คือความเฟ้นเลือกเฟ้นธรรมและความสอดคล้องสืบค้นธรรมก็หมายรวมไปถึงในเรื่องของมักมีองค์8สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเลือกเฟ้นธรรมที่เหมาะสมในการตรัสรู้สามวิริยะสัมโพชฌงค์ก็คือความเพียรต้องมีความเพียรมีความตั้งใจเมื่อทุกอย่างพร้อมปิติก็เกิดเป็นปิติสัมโพชฌงค์ความอิ่มใจเมื่อความอิ่มใจเกิดปัสสัทธินะความสงบกายก็จะเกิดสงบกายสงบใจก็เกิดแล้วก็จะเป็นสมาธิในขั้นที่6สมาธิสัมโพชฌงค์ความมีใจตั้งมั่นจิตแน่วแน่ในอารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะสุดท้ายนะอุเบกขาสัมโพชฌงค์ความมีใจเป็นกลางเพราะตามเห็นด้วยความเป็นจริงก็จะเกิดขึ้นนี้คือองค์ธรรมหรือว่าคุณธรรมของผู้ตรัสรู้สัทธาโพชฌงค์เป็นลักธรรมส่วนโพธิปักขิยธรรมนั้นก็จะเป็นธรรมที่ประกอบในการที่จะตรัสรู้ก็จะมีธรรมอีกชุดหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบขององค์ของผู้ที่จะตรัสรู้เรียกว่าโพธิปักขิยธรรมโพธิปักขิยธรรมธรรมเป็นองค์แห่งการตรัสรู้ของผู้ที่เปิ่นปั่มเป็นถึงจุดหนึ่งมาอย่างพระพุทธเจ้าของเขาเนี้ยก็เป็นการดำเนินการปฏิบัติเพื่อการได้จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาญาติโยมต่อจากนั้นเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้เรียบร้อยก็มาได้ประกาศศาสนาได้ประกาศศาสนาทรงเข้าศึกษาในสำนักของอาลาละดาบสอุทกดาบสได้เรียนรู้จนจบสิ้นแล้วก็มาตอนพระองค์ตรัสรู้แล้วก็มานึกถึงครูบาอาจารย์ที่มีพระคุณต่อพระองค์ก็จะเอาธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้ไปสั่งสอนปรากฏว่าอาจารย์ทั้งสองนั้นได้เสียชีวิตไปก่อนแล้วได้เสียชีวิตไปก่อนแล้วพระองค์ก็มาเกิดถึงปัญจวัคคีย์ก็มาตอนที่พระองค์บำเพ็ญทุกขกิริยาสถาเดี๋ยวตอนนี้จะเล่าให้ฟังเสียหน่อยหนึ่งเนาะอย่างจากที่พระองค์เข้าศึกษาสำนักอาลาละดาบสและก็อุทกดาบสในเวลาบ่ายช้าก็เรียนรู้จนหมดสิ้นความรู้ของอาจารย์แต่ยังบ่พบหนทางดับทุกข์อาจารย์ทั้งสองหันความสามารถของพระองค์ก็จวนให้เป็นอาจารย์ช่วยสอนศิษย์ตัวแต่พระองค์ทรงหันว่าความรู้ที่ทรงเล่าเรียนนั้นบ่สามารถจะทำให้พ้นทุกข์ได้จึงได้ลาไปแสวงหาทางพ้นทุกข์โดยพระองค์เองพระโพธิสัตว์ทรงปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะแสวงหาทางพ้นทุกข์จึงบำเพ็ญทุกขกิริยาคือทรมานตนเองตามความเชื่อดั้งเดิมเอาฟันกัดฟันกล่ำกลืนกันลมหายใจอดอาหารเป็นต้นจนพร้อมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแต่ก็ยังบ่พ้นทุกข์จึงทรงเลิกทรมานตนเองกลับมาเสวยพระกายอาหารจนร่างกายแข็งแรงสดชื่นแล้วทรงบำเพ็ญเพียรทางจิตใจแต่นปัญจวัคคีย์ที่คอยรับใช้อยู่คิดว่าพระองค์บ่มีโอกาสตรัสรู้แล้วจึงพากันจากไปในขณะนั้นพญามารปาไผ่พลยกทัพมาคัดขวางการตรัสรู้ของพระองค์เทพพบุตรมารก็ขี่ช้างคิริเมฆระสูง150 โยชน์เนรมิตแขนพันแขนถืออาวุธนานาชนิดหมู่มารทั้งหลายล้วนมีรูปร่างน่าสะพรึงกว่าเข้าจู่โจมพระโพธิสัตว์ทั้ง4 ทิศแต่พระองค์บ่ทรงหวาดหวั่นทรงระลึกถึงบารมีที่บำเพ็ญมาถึง20 อสงไขยกับอีก100,000 มหากัปทำให้มารทั้งหลายลบหนีไปจนหมดสิ้นพระโพธิสัตว์จึงทรงชนะมารตั้งแต่ยังว่าได้ตรัสรู้กำเนิดจากนั้นพระโพธิสัตว์ทรงเจริญสมาธิภาวนาทำใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางทำพระองค์ก็ได้ตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือน
ในเพ็ญ15 ค่ำเดือน 6ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณใต้ต้นสีมหาโพธิ์นั่นเองเป็นการตรัสรู้โดยองค์เองโดยการทำสมาธิภาวนาปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้กระทำเมื่อตอนอายุได้35 พรรษาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นบุคคลแรกที่ค้นพบสุดยอดแห่งความรู้ที่ทำให้สรรพสัตว์หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ซึ่งบ่เคยมีศาสดาคนใดค้นพบมาก่อนในยามต้นทรงบรรลุปุเพนิวาสานุสติญาณก็คือระลึกชาติตนเองได้ในมัชฌิมยามทรงบรรลุจตุปาตญาณคือหูการเกิดการตายของสัตว์อื่นได้ในปัจฉิมญาณทรงบรรลุอาสวัคยญาณคือการทำอาสวะกิเลสให้หลุดล่อนออกจากใจทรงเห็นแจ้งอริยสัจสี่ได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อมบ่มีใครเทียบได้ก็ในวันนี้นะสถาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นบรมครูผู้ยิ่งใหญ่เพราะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณที่จะสั่งสอนสรรพสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ไปสู่นิพพานอันเป็นบรมสุขพระองค์ทรงเป็นสัพพัญญูรู้แจ้งสรรพสิ่งทรงทราบจิตจริตอัธยาศัยกิเลสสติปัญญาของสรรพสัตว์อย่างกระจ่างชัดเหมือนหันของที่อยู่ในฝ่ามือจึงทรงแสดงธรรมได้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลทำให้ผู้ฟังบรรลุธรรมได้ง่ายหลังตรัสรู้ทรงทราบว่าปัญจวัคคีย์จะบรรลุธรรมตามใดจึงเสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 8ทรงแสดงปฐมเทศนาชื่อว่าธรรมจักรปวัตตนสูตรพราหมณ์อัญญาโกณฑัญญะดวงตาเห็นธรรมเป็นบุคคลแรกที่พิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าไผ่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ก็สามารถบรรลุธรรมได้พราหมณ์อัญญาโกณฑัญญะอุปสมบทเป็นภิกษุองค์แรกในพุทธศาสนาวันนี้จึงเป็นวันที่พระรัตนตรัยบังเกิดขึ้นมีทั้งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เรียกกันว่าวันอาสาฬหปูชาก็ทัดจากวันวิสาขบูชาไปประกาศพระศาสนานำพาสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์เมื่อพระพุทธองค์ทรงมีสาวกจำนวนหนึ่งแล้วก็ทรงมีพระดำรัสให้สาวกแยกย้ายกันออกเผยแผ่ศาสนามีพุทธดำรัสว่าพวกเธอจงจาริกไปเพื่ออนุเคราะห์โลกเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ทวยเทพและมนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่มีกิเลสน้อยมีอยู่ผู้สามารถรู้ธรรมยังมีอยู่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าเฮาจักไปยังอุรุเสนานิคมตัวเฮาแม้เฮาก็จักไปยังอุรุเวลเสนานิคมเพื่อแสดงธรรมทรงเผยแผ่พระพุทธศาสนามีผู้บรรลุมรรคผลมากมายทั้งมนุษย์เทวดาพรหมสมดังติดตั้งใจปรารถนาไว้เมื่อครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ว่าจะนำสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ต่อมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จไปกรุงราชคฤห์ทรงเทศโปรดพระเจ้าพิมพิสารและประชาชนให้มีดวงตาหันธรรมกว่าแสนคนพระเจ้าพิมพิสารทรงบรรลุโสดาปัตติผลประกาศตนเป็นพุทธมามกะทรงถวายอุทยานเวลุวันเป็นวัดแรกในพุทธศาสนาเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พุทธศาสนาให้กว้างไกลจนกระทั่งมนุษย์และเทวดาบรรลุมรรคผลเป็นจำนวนมากเป็นพยานยืนยันว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสรู้มีจริงสามารถเข้าถึงได้จริงแล้วก็เป็นของดีจริงพระพุทธองค์ทรงเผยแผ่พระธรรมแก่ชาวโลกทุกชั้นตั้งแต่คนธรรมดากษัตริย์ไปจนถึงเทวดาพรหมในแต่ละวันทรงมีพุทธกิจ5 ประการคือเช้าก็บิณฑบาตเย็นก็แสดงธรรมแก่มหาชนค่ำก็ประทานโอวาทแก่ภิกษุเที่ยงคืนตอบปัญหาเทวดาใกล้รุ่งตรวจดูสัตว์โลกทั้งหลายที่ควรเสด็จไปโปรด
พระองค์ทรงเมตตาทุ่มเทสั่งสอนโดยบ่ได้ห่วงแหนความรู้จนมีผู้บรรลุธรรมมากมายและก็ออกบวชเป็นภิกษุภิกษุณีจำนวนมากทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่งในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน3ปีถัดมานับจากวันตรัสรู้พระสงฆ์สาวก1,250 รูปที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาในที่ต่างๆได้เทินกลางกลับมาประชุมกันณวัดเวลุวันโดยบ่ได้นัดหมายในวันนี้พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์หลักธรรมซึ่งเป็นหัวใจของพุทธศาสนาโดยทรงสอนพุทธบริษัทสี่ให้ละเว้นความชั่วให้ทำความดีและทำใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่องวันนี้จึงเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเรียกว่าวันมาฆบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นแบบอย่างเรื่องความกตัญญูทรงเทศโปรดพุทธบิดาจนได้เป็นพระอรหันต์เสด็จไปจำพรรษาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อโปรดพุทธมารดาจนกระทั่งได้เป็นพระโสดาบันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอบแทนคุณบิดามารดาได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดโดยการให้อริยทรัพย์ทำให้พุทธบิดามาต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปส่วนพุทธมารดาก็ได้เป็นพระอริยบุคคลมีชีวิตมั่นคงปลอดภัยอีกบ่เกิน7 ชาติก็จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ครั้นถึงวันออกพรรษาพระพุทธองค์ก็เสด็จลงจากสวรรค์ดาวดึงส์เปิดโลกทั้ง3โดยอนุภาพให้เทวดามนุษย์สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายได้หันกันโดยตาเนื้อวันนั้นมหาชนต่างแลหันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากบันไดแก้วมณีเทวดาที่มาส่งเสด็จก็ลงมาทางบันไดแก้วมณีเทวดาส่งเสด็จลงหนทางบันไดทองก็มีมหาพรหมลงทางบันไดเงินทรัพย์ประสัตทั้งหลายที่หันความอัศจรรย์ตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตจากนั้นทรงแสดงธรรมแก่มนุษย์เทวดาเข้าถึงไตรสรณคมถึง30 โกฏเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจะได้โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายสถาจนพระชนมายุพระองค์ได้80 พรรษาก็ได้ถึงการแก่การปรินิพพานก็ปรากฏว่าพระองค์ก็ได้ประกาศศาสนามาได้45 ปีทำให้เกิดสุขแก่มนุษยชาติคณะประทับอยู่ที่ปวารเจดีย์ในวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน3ทรงปลงอายุสังขารนับแต่นี้ไปอีก3 เดือนตถาคตจักดับขันธปรินิพพานพระองค์ตรัสอย่างนี้ภายในเวลา3 เดือนนั้นทรงเตรียมการเรื่องการปรินิพพานไว้พร้อมทรัพย์เพื่อให้เกิดความสะดวกแก่ทุกฝ่ายและทรงสร้างเรื่องราวทุกอย่างเพื่อให้พุทธศาสนาปักหลักมั่นคงพร้อมกับเป็นหลักชัยของมนุษย์ตราบนานเท่านานก่อนเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานทรงมีเมตตาทำหน้าที่ครูเป็นครั้งสุดท้ายด้วยการถามว่ามีใครยังบ่เข้าใจอย่างแต่ปรากฏว่าบ่มีใครสงสัยในพระธรรมวินัยพระอานนท์กราบทูลว่าน่าอัศจรรย์ยิ่งนักที่บ่มีภิกษุแม้แต่รูปเดียวสงสัยในพระรัตนตรัยและการปฏิบัติใดๆจากนั้นพระองค์ก็ประทานปัจฉิมโอวาทว่าภิกษุทั้งหลายเฮาขอเตือนเธอทั้งหลายเป็นครั้งสุดท้ายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเธอทั้งหลายจงยังความบ่ประมาทเธอถึงพร้อมเถิดอันนี้คือเป็นพระดำรัสพระวาจาสุดท้ายของพระองค์นั่นเองสถาวันนี้ก็คือวันที่เฮาท่านเจ้าทั้งหลายจะได้น้อมระลึกถึงพุทธคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาญาติโยมก็เตรียมตัวไปวัดไปวากันแล้วอาตมาได้สนทนาอุจากันมาเป็นเวลาก็พอดิบพอดีจะหมดเวลาอีกประมาณนาทีไปฉะนั้นก็ขอนำรายการช่วงนี้มี2 ช่วงก็เดี๋ยวก็จะอยู่ด้วยกันต่อแต่ว่าช่วงต่อไปนั้นจะขออนุญาตนำปาฐกถาสัมโมทนียกถาที่ครูบาอาจารย์วันนี้เป็นวันพระข
ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัยท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการมรดกธรรมกำเมืองดำเนินรายการโดยพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์ขอเจอนะพี่น้องตั้งหลายตึงยิงตึงใจตึงหนุ่มตึงแก่ป้ออุ้ยแม่อุ้ยอีป้ออีแม่ยังแวะฟังธรรมเบาบอนเพื่อเป็นหลักแห่งชีวิตฟังสุภาษิตคำสอนโดยพระครูพิสิทธิ์ศีลาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดวังสิงคำจะได้น้อมนำธรรมะ108ใกล้ตัวใกล้ตาล้อมแวกที่เฮาได้หันตึงวันปรมัตถ์สัตธรรมพระพุทธยังหยุดโลกโคตรโมหันมาเตือนสติหูตันแล้วจะเบิกบานโสดชื่นคนดีมีศีลธรรมเหมือนมีเงินปันเงินหมื่นมีศีลบัตตุกขมขืนมีทำใจบ่อ่อนแอขาดศีลเหมือนปลานินติดเบ็ดขาดธรรมเหมือนปลาเสด็จติดแห่ฟังธรรมเอาธรรมะดูแลถือศีลเอาศีลยึดเหนี่ยวถึงโลกนี้จะวุ่นวายจิตใจภายในบ่ห่อเหี่ยวมีศีลธรรมยึดเหนี่ยวจิตใจก็จะมันคงทุกนักจะกลายเป็นเบาถ้าเฮาหูจักปล่อยโปร่งธรรมะพระพุทธถ้าองค์ยืนยงเป็นยาขนานเอกตำนานโบราณกาลนานมีวัดวังสิงคำอำเภอเมืองเชียงใหม่แห่งนี้และนาญาติโยมน้องพี่สามัคคีรวมทานร่วมทุนวัดวังสิงคำรู้กันทั่วคอนพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์เทศสอนให้พรเกื้อกูลเจ้าคณะตำบลป่าแดดหน่อเนื้อนาบุญเจริญพรญาติโยมคุณร่วมบุญร่วมแรงศรัทธาพระเจ้าทันใจคู่วัดวังสิงคำ
บารมีเลิศล้ำญาติโยมเลื่อมใสบูชาครูบาเจ้าศรีวิชัยให้พรมวลมิตรสิทธาพระประจำวันเกิดเสริมดวงชะตาให้อาหารปลาหน้าวัดสุขใจเชิญรวมบุญสงน้ำพระธาตุน้อมใจอภิวาทขอบุญสุขใจสุขกายไหว้พระขอพรองค์พระเจ้าทันใจหลวงพ่อประเสริฐเจริญพรอวยชัยให้ท่านสุขใจทั่วกันน้อมใจอภิวาทขอบุญสุขใจสุขกายไหว้พระขอพรองค์พระเจ้าทันใจหลวงพ่อประเสริฐเจริญพรอวยชัยให้ท่านสุขใจทั่วกันขันก่อนที่ตะวันจะขึ้นขอบฟ้าจะหันแสงทองทอแสงเจิดจ้าจัดการล้างหน้าอาบน้ำแต่งตัววันเริ่มต้นใหม่อย่าได้วันกลัวอย่าได้ขุ่นมัวกังวลโศกคอนอย่าเอาน้ำขุ่นมาขังคอนอย่าเอาน้ำฮ้อนมาลวงหัวใจฮ้อนอ้วมอารมณ์ขุ่นคองตอนรับวันใหม่นี้น้องของได้น้อมเอานำทำคำสอนของพระชินวรประเสริฐเลิศล้ำจุงจิตใจฮือออกจากธรรมบ่ฮือด่างดำโศกเศร้ามัวมองแสงแห่งธรรมะนั้นเป็นแสงทองส่องใจเรื่องร้องตึงวันค่ำเจ้าเอาศีลมานำเอาธรรมมาเฝ้าคือจิตใจเฮาจุงเย็นฝ่าฟันทุกเห็นต่อไปหน้าจะบ่ไหววันแต่เนิ่นเจิญพี่น้องมาฟังรายการธรรมะเบิกบานตอน6 โมงเจ้าฟังธรรมปื้นเมืองอันเป็นแบบเบาท่านพระครูวิสิทธิ์ศีลาภรณ์ตั้งใจใจเจ้าอาวาสวัดวังสิ่งคำตนนี้อนุรักษ์ของเก่าล้านนาก่อนกี่คือลูกหลานเฮาตีเกิดมาใจกันรักษาของดีเก่าเกลือได้อยู่กู้ถิ่นล้านนา
ของแผ่วจิตใจเหมือนป่าอยู่ในนาทีนั้นนามเหมือนไม้สลีอันมีไม้กำเหมือนเสืออยู่ธรรมดงดอยคุณเขาสุขของมนุษย์ยิ่งใจหมู่เฮาสุขที่ได้เอาธรรมะห่มตุมใจคนใดมีธรรมห่อหุ้มใจคนนั้นจุมใจบ้านมันอยู่วิมานเวียงวังจันแก้วบ่มีในเต้าแล้วน้องยกมือ10 นิ้วกราบนบนอบน้อมยังพระติรัตนะเกี่ยวเจ้าตั้ง3 ประการ อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่เปิ่งที่เคารพนับถืออันสูงสุดในชีวิตกราบคารวะแตบไตไวสาปุญญาปารมีธรรมพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการภิกขุสงฆ์สามเณรจุตนจุองค์อันหมายมีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพโกศลติปรึกษาเจ้าคณะภาค7เจ้าอาวาสวัดศรีโสดาพระอารามหลวงตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พระเดชพระคุณหลวงป่อท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นเป็นประธานตลอดจนครูบาสังฆเถระเจ้าภิกขุสงฆ์สามเณรจุตนจุองค์ด้วยความเคารพขอเจริญสุขเจริญปอนญาติโยมศรัทธาสาธุชนติ่นจองห้องวัดจุหนุ่มเท่าใจยิงขอน้อมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมรดกธรรมกำเมืองต่างสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมส่งสัญญาณกระจายเสียงจากวัดฝ่ายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ในระบบคลื่นความถี่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาวัดหนองไก่ตำบลสันปะยางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ส่งสัญญาณกระจายเสียงในระบบคลื่นความถี่ FM 99.75 102.0 และ 89.25 เมกะเฮิรตซ์และสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายส่งสัญญาณกระจายเสียงในระบบคลื่นความถี่ FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ตลอดจนวิทยุชุมชนเสียงตามสายหอกระจายข่าวตามวัดวาอารามตามหมู่บ้านต่างๆที่ครูบาสังฆะท่านเจ้าอาวาสตลอดจนต่างปอแก่ปอแคว้นได้เปิดออกลำโพงหอกระจายข่าวเสียงตามสายของวัดวาอารามของบ้านต่างๆเพื่อญาติโยมศรัทธาได้สดับรับฟังกันอยู่ในเวลานี้พร้อมกันนี้เจริญปอนญาติโยมที่ได้ติดตามต่างเฟซบุ๊กเฟซไลน์ต่างเว็บไซต์ต่างๆบอกว่าจะเป็นเฟซบุ๊กของวัดวังสิงห์คำเฟซบุ๊กของ104ธรรมะคลายเครียดเฟซบุ๊กวัดไฟหินเฟซบุ๊กของตันตุเจ้าบ้านนอกทิตะสิโปตลอดจนหลายๆเฟซบุ๊กที่เป็นญาติธรรมในรายการได้ฟังแล้วก็ได้กดแชร์กดไลค์ส่งต่อๆกันไปเพื่อให้ญาติธรรมได้สดับฟังเสียงธรรมะกันอยู่ในเวลานี้แล้วก่อนแล้วแชร์กดแชร์ไลค์อาตมภาพพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์เจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำตำบลประแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้ดำเนินรายการก็นำธรรมะสาระปืนบ้านปืนเมือง
ทำข้าวมาเทศนาฮือท่านทั้งหลายได้รับฟังกันเป็นประจำถึงวันตั้งแต่เวลา6 โมงถึง7 โมงเจ้าโดยประมาณยกเว้นพี่น้องที่ฟังสัญญาณจากดอยม่อนจำปีวัดพระแก้วจังหวัดเชียงรายก็ฟังกันเมื่อค่ำยามคืนต้องกราบขอบพระคุณในเมตตาปรมีของท่านผู้อำนวยการทุกสถานีเจ้าหน้าที่ช่างเทคนิคผู้ควบคุมการกระจายเสียงทุกท่านทุกสถานีตัวเองและขอบคุณเจ้าของ Facebook ทุกท่านที่ได้กดแชร์กดไลค์กันปากันวันนี้เป็นวันพระเป็นวันศีลการเวลาล่วงเลยผ่านพ้นโดยความรวดเร็วว่องไวจากวินาทีเป็นนาทีเป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นเดือนคลาดเคลื่อนไปโดยบนิ่งบอยู่ได้บรอไผวันเวลาผ่านพ้นบ่ได้รอไผสักคนไม่ใช่ว่ารอคนนั้นรอคนนี้ไม่มีวันคำว่ารอไปของเปิ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเฮาท่านทั้งหลายจะต้องโดยตามการเวลาฮือตันตื่นเช้ามาก็คิดพิจารณาตลอดจนตรวจสอบในรอบวันที่ผ่านมามีอันใดที่มันขาดตกบกพร่องก็เสริมเติมให้มันดีขึ้นอันไหนที่มันดีแล้วก็เสริมเพิ่มเติมดีขึ้นไปเรื่อยๆวันนี้เป็นวันพระวันศีลทางรายการที่ได้จัดมาโดยตลอดเมื่อวันพระวันศีลมาถึงก่อนที่จะได้ฟังน้ำฟังธรรมก็จะได้เชิญชวนสาธุชนญาติโยมทั้งหลายเข้าเฝ้าองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าโดยการไหว้พระสมาทานศีลและฟังพระธรรมเทศนาเป็นลำดับไปโอกาสบัดนี้ใครที่ได้เตรียมขันหรือว่าพานดอกไม้ธูปเทียนไว้ก็จัดเตรียมเพื่อเรียบร้อยแล้วก็ดังที่ได้บอกมาโดยตลอดว่าวันพระวันศีลถ้าเป็นไปได้เชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้นุ่งขาวห่มขาวอันเป็นสีของความบริสุทธิ์ผุดผ่องและพอให้เป็นระเบียบเรียบร้อยที่สำคัญก็เป็นการประกาศให้เจ้าโลกได้ฮู้ได้ทราบว่าเฮาเป็นพุทธศาสนิกชนทุกวันพระทุกวันศีลบอกว่าจะเป็นศีลน้อยศีลใหญ่ถ้าเป็นไปได้อีพ่ออีแม่ญาติโยมศรัทธาลูกหลานตันเต้าเยาวชนคนดีใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวก็จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยดูแล้วสวยสดงดงามก้อยๆฝึกกันไปเมินไปมันก็จะชินแล้วก็จะทำให้รู้ว่าโอ้เมื่อถึงวันพระวันศีลนี่ประเทศไทยเฮาหรือทั่วโลกที่นับถือพระพุทธศาสนาปากันนุ่งขาวห่มขาวแล้วลองหลับตาจินตนาการว่าภาพนั้นมันจะประทับใจต่อใดอันนี้ตุลุงได้เชิญชวนและรณรงค์มาโดยตลอดเนอะวันพระวันศีลเตรียมขันข้าวตอกดอกไม้ถ้าไปวัดได้ก็ไปวัดไปวาไปใส่ขันข้าวตอกดอกไม้ส่งสาเข้าสาบาตรทำบุญตักบาตรประพฤติวัดปฏิบัติธรรมไปบ่ได้ก็อยู่บ้านอยู่จองนบไหวสาเอาเนอะโอกาสบัดนี้เชิญทุกท่านเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมกันณโอกาสบัดนี้อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาคณมกาลังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะธรรมัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตปโปวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติได้ไหวพระนบธรรมจุ่มอกเย็นใจแล้วตอนนี้ไปตั้งอกตั้งใจสมาทานหับศีลเนอมะยังพันเตติสาลาเนนะสังหาปัญจสีนิยจามาตุติยัมปีมะยังพันเตติสาลาเนนะสังหาปัญจลานิยจามาตติยัมปีมะยังพันเตติสาลาเนนะสังหาศีลานิยจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาติญามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ อตินนาตานาเวรมณีสิกขาปตังสมาติญามิ อาตินนาตานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาติยามิ คาเมสุมิชาจาลาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาติยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาติยามิ สุลาเมลยะมัชฌะปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภกสัมปตาสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย พมมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตนันสลีงันทิวลังอัญญาจทาสันติทาสัตตปาราชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง ได้ไหวพระได้สมาทานศีลเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปเชิญญาติโยมทั้งหลายได้ติดตามรับฟังธรรมเทศนาปื้นเมืองเหนือว่าจะเป็นจะได้ก็เชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจฟังณโอกาสบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมาสิงกาโรพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนผาเสริฐกว่าโลกตั้งสามเตสิตังพระก็เตสนายังเตวัตตุตั้งหาตันตั้งหลายจุงทอมทาดาฟังเพื่อฮือเป็นสัจจังแน่แจ้งฮือเป็นที่หูแห่งสังขารกู้วันคืนการกินการอยู่ทุกผู้กู้ยิงใจอย่าปากันอยู่บอดได้ปังเป่าเฮอปากันคืดเล่ายังตน
อันว่าปีเดือนวันหากขับบนมาหาแก่อันใจนั้นแต่หากว่าหนุ่มที่แต่ตาบ่จุ่มมืดมัวแม่นว่าผมยังหัวก็งอกเขี้ยวก็ลุดหล่อนออกไปหลายเนื้อหนังกายก็หดหูจักเป็นดังอีกู้หญิงใจควันดีปากันคงขวายกะตำบุญฮือตันรักษาศีลเมตตาภาวนาหาความดีใส่ตัวไปใจอย่านับใดอยู่นอนได้การตั้งตาไผ่บ่หูจะได้ฟู่อูสักเสริญปีเดือนเกินขับฮือแก่เปียที่แผ่พับตัวอย่านับใครหัวจะกว้ายฮือกึดหนีหายสู่ต่างเดอย่าถือแก้วอันบ่มีก้าแก้วต่ำจ้าบ่เดเอาเฮือปากานาถือดวงเผาเพชรแก้วอันมีก้าแล้วดีงามขาลองจามกึดฮอดเอาใจจอดหาดูยังหมู่ศาสตร์น้อยใหญ่อันเดือดไม่ตุกขามเพราะจาติฮือเกิดมีเป็นมาจะราเบียดเบียนฮือเท่าเปียที่เข้าสู่เต็มตนมอลันดามาจนฮือตายจากจุผู้กองหากเหมือนกันเสียงคนนั้นสะเศร้าตั้งเสียงสัตว์ออกล่าหากินดังสัตว์บินบนและเตี้ยวย่างไผ่บ่อาจอยู่ข้างเดานานกันมัจจุมันมาฮอดก่อนจางตายละต้อตนตัวละเครื่องขัวขว้างไว้ฝูงหมู่ญาติให้วิงวอนโซนสารจรลำบากเหือบางเกิดทุกข์ยากนักหนาดังพระสัทธาเป็นเจ้าหากโกดเงื่อนเก้าเตสนาเป็นวาระกถาว่าดังนี้อาหัมปิโคมหิจาติธรรมโบจาติอนาติโตอาหัมปิโคมหิจาราติธรรมโมจาราอนาติโตอาหัมปิโคมหิปัญญาติธรรมโมพญาธิอนาตินโตอาหัมปิโคมหิมรณะธรรมโมมรณะอนาติโตอาหัมปิโคมหิทุกขะธรรมโมทุกขะอนาตินโตหันตะยังกันละญาดังกะโรมิกาเยนะวาจามานาสาญะมาลานานสติดังเนอาหัมปิแม่นบาตัวแห่งเฮาและตัวแห่งต้านต่างหลายจาติธรรมโมมีสภาวะอันเกิดมาก่อมเป็นทุกขาเมื่อยามน้อยเป็นทุกขาคอยเมื่อเป็นเด็กแดงฝูงมดแมงมาต้อมไตก็บ่จ้างไล่และขับเนมาเป็นตุกขีบ่จ้างปากเป็นตุกยากเมื่อยามการตุกเนานานฮอดย่างตุกเสพสังหากินเป็นตุกเมาเวนพาแผ่ยามเมื่อพ่อแม่ปัดพรากมาเป็นทุกข์ลำบากโดยกรรมด่าทุกข์โดยกรรมว่าบุบตีอันเปิ้นมาค่ำคาราเวอยู่ใจใจอานาติโตก็
บ่มีที่จักโปนไปใดก็เพราะจาติธรรมโมนั้นใส่ฮือเกิดเป็นมาจริงใดมาเป็นทุกข์ขาดลำบากนั่นแลอาหัมปิโขแม่นบาดตวงแห่งเฮาก็เป็นดังนี้แต่จะแลอาหัมปิโขแม่นตัวแห่งเฮาและต้านจลาติธรรมโมมีสภาวะอันเกิดแล้วก็ฮือเท่าคำจันดามีหน้าตาอันหิวซ้ำหนังก็มาญาณตาก็มาฟังมัวมืดลมขึ้นจืดสันหลังจีนบางสั่งก็โหดหูยามเมื่อปากฟู่ก็บ่ปุ่นดีฟังมือก็มาถือไม้เต้าเนี่ยมาย่างกลมเก่าหลังโกสังมาเป็นตุกโขเมื่อยามแก่เท้าจากลูกนั่งก็เต้าสวยใสตุกขังมาบ่หายเหือดแห้งมาเป็นตุกแต่งตั้งธรรมอานาติโตโหบ่มีเวลาอันจะข้ามล่วงพ้นไปได้จราติธรรมโมมีสภาวะอันเกิดมาแล้วก็เท่าจรานั้นก็มีจริงแลอาหัมปิโขแม่นตัวของเฮาและตัวของต้านต่างหลายพญาธิธรรมโมมีสภาวะอันเกิดมาแล้วก็เป็นพญาธิจนะบุตรที่มี96ประการคือว่ามาเป็นลมสาและฝีมาอากมาเป็นขี้ขากและขี้ลากลายหูเป็นลมบ้าหมูและมองคอเป็นตาต้อและหัวเมามาเป็นลมขึ้นเสาลงเสาและลมสะอื่นมาเป็นลมปีกฟืนไข่สันตั้งตัวอาปาโถมีหลายหลากบางพ้องก็มาเป็นเปียที่ร้ายราดราวีอานาติโตโอกู้ตนตัวคนเฮานี่นาบ่มีไผ่ล่วงโป้นไปได้พญาที่ธรรมโมนานไซมีสภาวะอันเกิดมาแล้วก็เป็นเปียที่นั่นแต่จริงแลอาหัมปิแม่นตัวของเฮาและต้านมรณะธรรมโมมีสภาวะอันเกิดมาแล้วและตายไปมีมวลมากตามกรรมแห่งสัตว์ตั้งหลายหากได้กระทำมาบางพ้องก็ตายด้วยโรคาเปียที่พ้องก็ตายด้วยต้านฆ่าฟาดฟันแต่งพ้องไปแอวสะแวงหาซอกินในป่าเสือร้ายล่าคบตนพ้องก็มาเกิดกังวลโอนตาร้ายบ่เหือดบางพ้องก็มาตายกลิ้งเกลือกตกวังพ้องก็ตายเพราะด้านเอาคางใส่คอกไว้ออกมาบอดใดลวดเลยตายพ้องก็ตายที่หิมตังและในป่าตายที่ยอมยาและจอมปลวกดอยดินแห่งกาลงกินยะยาบตามกรรมวิบากแห่งภัยมันอันตนได้กระทำมา
ในชาติก่อนย่อมได้ติดทำตัวตามตนอนาติโตบ่มีอันจากล่วงโพ้นไปได้แลมรณะธรรมโมมีสภาวะอันเกิดมาแล้วก็ตายไปนั้นแต่จริงแลอาหัมปีแม่นตัวแห่งเราและตัวแห่งต้านทุกโคทุกโคธรรมโมก็จักมีสภาวะอันเป็นทุกยิ่งทุกค่อนขิงหลายสารเมื่ออยู่เป็นคนก็ทุกหลายอย่างหลายต่างมีต่างนานากันว่าตายไกลกามวยบางลางเตื้อก็ได้เกิดเป็นสัตว์บางเตื้อกำจัดหือตกต่ำไตไฟนรกไม่เหิงนานล้างเตื้อก็ได้เป็นคนตุกพลานและได้เกิดในกำเนิดเป็นเพศเพราะเหตุว่ามีจิตให้ยามเมื่อจักตายดับคานตุกมาตันเมื่อเสียงเขตจริงกลายเป็ดไปเกิดเป็นเพศและผีได้ตกอเวจีแล้วมาเกิดในกำเนิดเป็นเพศหลอกและได้เกิดมาเป็นสัตว์วิบากมากำจัดและแต่งบ่ฮือหูดีแห่งต่างงามบางพ้องบุญกรรมติดตามโดยไตก็ได้ไปเกิดเป็นสุขลำเลิศในที่ประเสริฐเป็นอินพรหมได้เป็นเทวบุตรเทวดาโตนวิเศษเพราะเหตุว่าอำนาจบุญกรรมเขตที่ใดกระทำมาอายุสังขาราก็ยืนมากกวางบอกมีที่อ่างต่างทุกมีแต่ความสุขหาประมาณบ่ได้อานาติโตบ่มีไผล่วงพ้นไปได้ทุกตัวคนแม่นแต่จริงแลตัดสมาเพราะเหตุดังอันแม่นว่าตัวแห่งเฮาและตัวแห่งต้านตั้งหลายการละญาติดังก็ควรรีบกระทำกรรมอันดีงามคือว่าฮือตานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาไปใจกาเยนะโดยกายวาจาญะโดยปากมนาสาโดยใจแม่นคนที่ตายไปและดับขันฝูงคนอันอยู่ไปหลังก็บอกวันให้หาปริเวทนาอื่นอ่อนบอกกวนเป็นทุกย้อนโดยต่างตายบอกวันเสียได้โดยคาบเน่าบอกวันโศกเศร้าโดยมัจจุราชจะทำว่ำวายการให้หาคนตายนี่นาบ่เป็นภาระนาบุญสักอย่าเต้าเป็นทุกข์ลำบากแก่ผู้ให้ควันเดร่ำเปิงไปมาใจเพราะเหตุว่าเฮาร้องไห้มันก็บอกคืนมากาญากาตาแม่นตัวของเฮาก็ยังจากตายไปบ่จาก็ยังจากได้วายหน้าเข้าสู่มาจุลาจะทำความดีถือเอาเป็นกรรมฐานภาวนาไปใจฮือปากันได้พ้นจากห้อง
ได้ขายแห่งสงสารจุงปากันได้ปันติบัตตามคำสอนแห่งพระบวรสอนสั่งเบือนดังน้ำตกหลังรินคามเทวตุโอตาฮือปากันจำเริญไว้จุวันวานอย่าได้ปากันอยู่ยำบอดได้ปางเป่าฮือได้กึดเล่ายังโตนมีใจเวโวนสอนใจต่างที่บอดีไปต้านก็มาสอนบอกฮือแจ้งจอดในใจเมื่อชีวิตเป็นไปและตั้งอยู่ฮือได้สอนใจกูกับตนตัวอย่านับได้ใครหัวว่าตัวเฮายังหนุ่มนาจุ่มมีวานยามมัจจุราชมาตานเมื่อหนุ่มบาปเข้าซุ่มยามตายจักบ่สบายเพราะวิบากอันมาจักลากนำไปอย่าได้เกิดใจว่าตัวเฮายังหนุ่มเมื่อยามเท่าก้อยกะก้อยกระตำบุญร้อนว่าความตายมาสูญเมื่ออายุหนุ่มนั้นก็จักมรณะไปบ่มีอันใดจักเอาไปตัวใดมีแต่บุญกับบาปกรรมที่เฮาได้กระทำไว้ย่อมติดตามไปแลนะชายาอิวะเหมือนดังเงาเตรียมตนฮือได้สะเวยผลเป็นสุขและทุกข์กู้ตามกรรมสงสารอันนี้นอมัจจุราชธรรมนี่นอมันตึงบ่อโปนได้สักอันแหละมันบ่ยอมเว้นแว่แก่คนได้อปิเยหิวิปัญโยโคทุกโคปิเยหิบางพ่องหักกันจังกันจักตายเบื่อหน่ายก็พรากจากกันไปเพราะกรรมเว้นเป็นสายใหญ่ทุกเห็นใจบ่ใจหน่อยเป็นทุกขคอยแห่งเวรานุเวนปิเยหิวิปัญโยโคทุกโคหากกันแป่งกันบอดใดไปอยู่ด้วยกันต่างอยู่ไกลกันต่างห้องไกลเต้ต้องแห่งต่างเตียวมีดงเขียวและปูดอยมาขอบข้านแสนที่หักนั้นก็บ่ได้ไปถึงมีแต่ใจคือเติงหาเต้าเจ็บป่วยนั้นก็บ่ได้ไปจูฝูงปุถุจัดนางบางพ่องก็อ้างว่าจักกระทำบุญลวดบ่ได้กระทำแต่มัจจุราชมาข่มแป้ขับตายบุญบ่มาติดต่อมีแต่ปากอ้างล้อว่าจะกระทำบุญลวดหายสูญปังเป่าเนินนายกำปากเล่าว่าได้ลวดตายไปด้วยกินแหน่งบาปกรรมแฝงติดต่อตกนรกก่อกรรมเวรเป็นตุกเห็นในนรกฮือไฟมกหมาดไม่ปาการร้องไห้เวทนาปาหูจะนาจุงฟังราจำชื่อฮือทีเพื่อฮือหูดีนักและเบาอย่านึกว่าตัวเฮา
ยังหนุ่มตาใสจุ้มไปตั้งวันอายุขันทังก็แก่วันและเวลาก็แผ่ไปถึงวันปีเดือนวันปั่นหือเท่าแก่บ่เว้นแว่แก่คนใดสักคนปุถุชนเฮาทุกหมู่จุผู้กู้ยิงใจกวนปากันคงควายกระทำบุญหือตานรักษาศีลเมตตาเจริญภาวนาไปใจใจจะได้อยู่นอนใจจงปากันจำศีลกินทานไปอย่าขาดอย่าได้ประมาทบุญกรรมการว่ากระทำบุญไปทีละเล็กละน้อยก็มีจิตเจตห้อยตั้งบุญเต็มว่าใดตันน้อยก็จุงมีจิตเจตห้อยในบุญญาเขตก็จักเป็นเหตุให้มีกุศลหลายอุปมาเหมือนไฟนิดเดียวบ่ได้เผาป่าก็ยังลูกไม่กว่าลำลายอย่ากระทำบาปหมายผิดแผกตัวเฮาจักได้เบาบาปตายโดยอุปมาเหมือนคนขี้โคยมาป้ออย่าได้ก่อบาปแม้แต่นิดเดียวมันจากโลกเป็นเปรตทางโลกไม่หลังลายลาปากันได้ตั้งจิตใจหมายติดต่อให้มันก่อการกุศลช่วยกันหนุนติดต่อให้ได้รักษาศีลก่อหัดใจมันภาวนาไปอย่าขาดตังเส้นนี้หากงามดีนรกอเวจีบ่หันได้ไกลสะเวยสุขได้ตามใจมีความสวัสดีไปบ่หูท่าเอามีอายุยืนเตียงเต้านอตีคามคือว่านิพพานาเวียงแก้วอันเป็นที่แล้วคือยอดนิพพานาก็มีโดยประกาศดังกล่าวมานี้แหละนะนิธิตังขีญาสังวันนาอันกล่าวเทศนายังเทวทูตตั้งหาก็บังโกมสมเรศเดชญาติโยมศรัทธานาบุญตันสาธุชนทั้งหลายวันนี้ตุเจ้าได้นำเอาธรรมเทศนาสอนจิตสอนใจเตือนจิตเตือนใจญาติโยมตันสาธุชนทั้งหลายคือเรื่องเทวทูตทั้งห้าหรือว่าทูตของเทวดาที่ได้มาปกเกล่าวเป่าสารเตือนญาติโยมศรัทธาบ่ให้ได้มัวเมาประมาทในชีวิตในความเป็นอยู่จะไปเกิดบ่ตัวหนุ่มกำนำไม้กำลังวังชายังแข็งแรงอยู่บัดถึงเวลาที่จะต้องตายง่ายเตื้อมัจจุราชยังมาถึงเติงง่ายเตื้ออันนั้นเป็นการเกิดที่ผิดเนอะเพราะว่าความตายมันบ่พึงเบนใบแก่ภัยผู้ใดกรรมมาถึงมัจจุราชมาเติงตันย่อมจะต้องปัดต้องพรากต้องตายจากกันไปบ่เลือกหนุ่มบ่เลือกแก่บ่เลือกเท่าชะแลแก่ชราเพราะฉะนั้นเฮาเกิดมาแล้วก็ต้องมันสร้างคุณงามความดีเมื่อเจ้าเฮาตื่นมาพบเฮายังมีลมหายใจอยู่นั่นก็แสดงว่าเฮายังจะต้องอยู่ผจญในโลกนี้กับสิ่งหลายๆอย่างที่เปิ้นว่าโลกกระทำ8ที่ครอบง
ในตนในตัวเฮาถึงวันบางวันก็ดีใจบางวันก็ทุกข์ใจบางวันก็สุขบางวันก็ทุกข์บางวันก็ได้รับเสียงสรรเสริญเยินยอบางวันก็ได้รับเสียงติฉินนินทาสิ่งเหล่านี้ที่มันครอบงำจิตใจครอบงำสัตว์โลกอยู่ถึงวันและจะต้องเป็นไปตามกรรมได้ยศพ่องเสื่อมยศพ่องได้ลาภเสื่อมลาภพ่องเนี่ยมันบ่แน่นอนเสมอไปคระเคล้ากันไปที่สำคัญแล้วเฮาจะต้องมีจิตใจคือเป็นบุญเป็นกุศลจิตใจเป็นสมาธิใจสติปัญญาพินิจพิจารณาอันไหนดีก็ปฏิบัติไปอันไหนที่มันบดีก็เลิกละไปจะไปเป็นปัญหาสังคมลูกหลานก็เช่นเดียวกันต้องเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่เป็นลูกหัวแก้วหัวแหวนช่วยเหลือและที่สำคัญนั่นดีบดีดูที่ความกตัญญูกตเวทิตาธรรมลูกเต้าคนไหนดีบดีพอที่มีความกตัญญูฮู้คุณพ่อฮู้คุณแม่เข้าตามน้ำเนาะช่วยเหลือเพื่อแผ่สงเคราะห์อนุเคราะห์คือพ่อแม่ได้ทุกอกทุกใจคือพ่อแม่ได้เจ็บกรรมละกรรมใจคือพ่อแม่ได้ต้องมันละเวเหหนเป็นทุกขบนกับตนกับตัวเนี่ยคือพ่อแม่บำรุงพ่อแม่ด้วยอาหารกายด้วยอาหารใจอาหารกายนั่นก็คือข้าวตำน้ำเนาะเลี้ยงดูปูเสื้อผ้าอาภรณ์ผลหมากหลากไม้อันไหนที่หันบ่าควรแก่การที่จะนำไปคือพ่อคือแม่ผู้มีพระคุณก็นำไปแต่จะไปรอบางพ่องนี่โอ้พ่อแม่บ่เคยอย่างยุกผลไม้บะเดียวตามฤดูกาลพ่องนอกฤดูกาลพ่องพ่อแม่บางคนบ่ได้กินเอาไปฮื้อเปิ้นกินเอาไปส่งฮื้อเมื่อเปิ้นมีใจยังดังสาบนี่เปิ้นว่ายามเจ็บไข้ได้ป่วยกินหยังบ่ได้เอาไปเนาะเต็มมันพ่อกินนิดหน่อยเนาะแม่กินนิดหน่อยเนาะกินก็บ่ได้คือกินเมื่อยามเปิ้นอยู่สุขสบายนี่ที่สำคัญเนี่ยมันนึงคืออาหารใจจะไปเนี่ยอย่างคือพ่อคือแม่ได้ทุกอกทุกใจจะไปสร้างความลำกำลำบากคือพ่อคือแม่ได้น้ำตาตกอันนี้เป็นสิ่งสำคัญและที่สำคัญเนี่ยมันนั่นก็คือเฮาฮู้วันเกิดแต่เฮาบ่ฮู้วันตายวันเกิดมาปุ๊บส่วนเสเฮฮากินเหล้ากินเบียร์เต้นห้องเพลงกันบุญวะบุญวายม่วนแต่วันตายเฮาบ่ฮู้จะตายที่แห่งโหนตำบลใดตายด้วยอาการจะได้เฮาก็บ่สามารถที่จะฮู้ได้ดังนั้นเตวทูตทั้ง5ได้มาเตือนสติเฮาท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทในความเป็นอยู่ในชีวิตเร่งรีบสร้างกุศลคุณงามความดีตายแล้วบุญกับบาปตานะที่จะติดตามตนตัวเฮาไปเพราะลูกหลานก็ตึมไปตัวเฮาฮักกันปานใดก็จ้างเขาก็ตึมไปตัวยกศพขึ้นกองฟอนจิบพาเผาคนก็ไปส่วนคนผีก็ไปส่วนผีอันนี้เป็นสัจธรรมที่เฮาฮู้เฮาหันกันปัจจุบันนี้รถรางบ้านจองหอเฮือนเลือกสวนไร่นากามเขตที่เฮามีเมื่อยังมีชีวิตอยู่อันนี้ของกูอันยังก็ของกูของข้าตายแล้วไม่ได้เป็นของกูของข้าซักอย่างเป็นของคนอื่นไปหมดบางเตื้อห่วงไว้เฮือลูกเฮือหลานบ่กินบ่ใจบ่ขายสุดท้ายมาเฮาตายละลูกหลานขายไปหมดอันนี้เป็นสิ่งที่เฮาฮู้เฮาหันในปัจจุบันนี้ก็ขอฝากฝังไว้เน้อกับปออกไม่ออกศรัทธานาบุญพุทธศาสนิกชนเฮาเต้าข้าทั้งหลายนำไปคิดพิจารณาแล้วก็นำไปสอนตนสอนตัวสอนลูกสอนหลานเอาไปประพฤติปฏิบัติกันขอความสุขสวัสดีบังเกิดมีกับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขจุ่มเนื้อเย็นใจขอให้มีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง120 ขวบเข้าพรรษาได้อยู่กินอยู่ตานปรารถนาได้สมความปรารถนาเหมือนกันจุตนจุองค์จุผู้จุคนเนอจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
บสานตำนานโบราณกาลนานมีวัดวังสิงห์คำอำเภอเมืองเชียงใหม่แห่งนี้และนาญาติโยมน้อง วันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุโขพุทธานะมุปปาโทสุขาสัทธมเทศนาสุขาสังคัสสะสามัคคีสมัคคานังตะโปสุโขตินั่งคัดสมาธิญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลายวันนี้วันวิสาขบูชาวิสาขบูชานี้เป็นวันคล้ายกับวันประสูติวันตรัสรู้และวันปรินิพพานของพระพุทธเจ้าคือวันทั้งสามพระพุทธเจ้าประสูติคือเกิดก็เกิดเดือน6 เพ็ญตรัสรู้ก็ตรัสรู้เดือน6 เพ็ญได้เป็นพระเจ้าเดือน6 เพ็ญคล้ายกับวันนี้แล้วได้ปรินิพพานสุดตายก็ตรงกับวันนี้ดังนั้นวันนี้จึงจะว่าเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเมื่อถึงวันนี้เราระลึกถึงพระคุณของท่านของพระพุทธเจ้าแล้วก็พากันตอบแทนคือบูชาท่านทำไมเราจึงระลึกถึงพระคุณของท่านเพราะพระองค์มีพระเมตตาคุณคือสงสารเราท่านทั้งหลายมีสนองกันนั้นเยอะแยะไม่อดไม่อยากไม่ทุกข์ไม่ยากแต่พระองค์เห็นประโยชน์ของสรรพสัตว์ทั้งหลายจะได้ช่วยโปรดมนุษย์ให้ประกันพ้นจากกิเลสและกองทุกข์เข้าสู่มรรคผลนิพพานพระองค์จะยอมเสียสละทุกอย่างตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์ก็เสียสละมามากต่อมากยอมควักลูกตาท่านออกให้เป็นทานยอมสละชีวิตของท่านออกให้เป็นทานเพื่อปรารถนาโพธิญาณเป็นพระเจ้าและจะมาช่วยเราท่านทั้งหลายให้ได้รับความสุขให้พ้นจากกิเลสและกองทุกข์เพราะฉะนั้นพระองค์จึงมีบุญคุณต่อสัตว์โลกเฉพาะยิ่งพวกเรานี่มากที่สุดเพราะเมตตาเพราะกรุณาคือความสงสารสรรพสัตว์ทั่วโลกดังนั้นพระองค์จึงได้เสด็จออกทรงผนวดแสวงหาธรรมะกว่าจะได้ตรัสรู้ก็ลำบากไม่ใช่น้อยพระธรรมที่เราได้รับฟังพระธรรมที่เราได้ศึกษาเราเรียนวิปัสสนาที่เราได้ปฏิบัติก็เพราะพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกผู้ที่ปฏิบัติจริงๆก็ได้รับความสุขจริงๆท่านจึงตรัสไว้ว่าสุขโขพุทธานามุปปาโถพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกให้เกิดความสุขสนามหลวงก็เต็มสมเด็จพระเทพมาเป็นประธานปิดประชุมวันนี้หลวงพ่อได้บรรยายวันหนึ่งวันที่18จัดนั่งกรรมฐานทั้งหมดเต็มสนามหลวงวันนี้ยังมีคนมาพูดแม่วันนั้นดีเหลือเกินออกไปพบอยู่สนามยังว่าอยู่เพราะนั่งกรรมฐานแล้ววันนี้ก็ไปสอนกรรมฐานที่วัดปทุมคาสมเด็จนั่งตลอดญาติโยมก็มีบ้างแต่ไม่มากพระมากเต็มโบสถ์จึงกลับมาไม่นานนักที่วิทยาลัยศิลปากรพวกนักศึกษาก็ปฏิบัติกันดังนั้นเราท่านทั้งหลายได้รับความสุขแม้ถึงจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยพออยู่ในเกณฑ์ว่าดีนี้ก็เพราะความเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า
สุขทั้งหลายแหล่มีอยู่7ประการหนึ่งมนุษย์สุขขังสุขของมนุษย์ถ้ามนุษย์ทุกคนอาศัยพระธรรมของพระเจ้าสบายเช่นผู้ชายอยู่ครองเรือนพระเจ้าตรัสไว้ว่าต้องมีขันติถ้าสองคนผัวเมียอยู่ด้วยกันอดทนต่อกันจะไม่ทะเลาะกันเลยถ้ามีธรรมะนี่เขาเรียกขันติสองสัจจะซื่อสัตย์ต่อกันแต่งงานกันวันนั้นไปที่กองทัพบกมี35คู่แต่งงานพร้อมกันถ้าทุกคนรักกันปรองดองกันเห็นใจกันว่าเราที่จะเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันแล้วพอทุกคนซื่อสัตย์ต่อกันผู้ชายก็มีภรรยาคนเดียวผู้หญิงก็มีแฟนคนเดียวไม่มากในกรรมคุณเขาก็ปกครองกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขถ้ามีธรรมะในใจขันติอดทนสัจจะซื่อสัตย์ธรรมะมีอะไรเกิดขึ้นนิดหน่อยก็ตามมากก็ตามข่มจิตข่มใจของตัวเองไว้พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียพันตำลึงพูดไปมันทะเลาะกันกระทบกันก็อย่าพูดอดไว้ข่มใจไว้นี่ถ้ามีธรรมะเขาเรียกธรรมะจาคะสละสิ่งที่ควรเสียสละผู้ชายก็จะไปดื่มเหล้ามาสุรากลับมาบ้านทะเลาะกับลูกกับเมียทะเลาะกับแม่บางคนโน้ยไปเห็นมาด้วยตาได้ยินมาด้วยหูพอเมาเหล้ามาแล้วจะไล่แทงแม่เนี่ยไม่ได้คิดเลยเอาท้องแม่นอนมาเท่าไหร่ถ้ารู้ว่าไม่ดีอย่างนี้แม่หักคอทิ้งซะจนในท้องมันก็จะเป็นยังไงไปเนี่ยไม่ได้คิดถึงเลยถ้าเมาเหล้ามาแล้วผู้ชายเหมือนกันมีเมียเมาแล้วก็ต่อยตีเตะถีบเมียก็มีบางทีขว้างจานในบ้านในช่องมีคนหนึ่งมาเข้ามาถามเล่าให้ฟังเขาโกรธไปแล้วจานชามขว้างแตกหมดในบ้านอย่างนี้ก็ไม่ดีแต่ถ้ามีธรรมะจะเป็นไงบ้างหนึ่งขันติอดทนต่อกันสองสัจจะซื่อสัตย์ต่อกันสามธรรมะรู้จักข่มใจตัวเองฝึกตัวเองสี่จาคะเสียสละนะถ้าอย่างนี้อยู่ที่นั้นก็มีความสุขนี่คือพระเจ้าเกิดขึ้นในโลกเรานับถือนับด้วยถือด้วยก็มีความสุขในขั้นต้นต้องการสุขทิพย์สุขเทวดาก็มันไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมเหมือนท่านทำอยู่นี้ทำอยู่ที่นี่อย่างใดไปทั้งบ้านก็ให้เป็นอย่างนี้อย่าให้เปลี่ยนอย่าให้ปฏิวัติจิตไปเป็นอย่างอื่นทรงความดีของตัวอย่างนี้เหมือนเกลือรักษาความเค็มเราก็มีความสุขถ้าจะได้สุขในฌานก็มั่นเจริญกรรมฐานสมถะอยากจะได้สุขในวิปัสสนาก็นั่งกรรมฐานเหมือนอย่างนี้อยากจะได้สุขในมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งก็ให้ปฏิบัติอย่างนี้ถ้าทุกคนมีธรรมะประจำนี้ก็สุขนี่แหละสุขโขพุทธานามุปปาโทพระเจ้าเกิดให้ลูกให้เกิดความสุขแค่สนามหลวงเนี่ยเพราะบารมีพระพุทธเจ้าพระเจ้าแผ่นดินก็เอาพระบรมธาตุมาคนกราบคนไหว้เมื่อเราถึงพระธาตุของพระพุทธเจ้าเราก็มีความสุขนั่งเต็มสนามหญ้ากลางคืนพอนั่งภาวนากรรมฐานโอ้ทุกคนก็สบายนี่ก็เพราะพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกสุขาสังคัสสะสามัคคีพร้อมเพรียงกันทั้งชาวบ้านชาววัดมาปฏิบัติกรรมฐานมาฟังเทศน์ฟังธรรมในพระนามหลวงเต็มเราก็มีความสุขแล้วนี่ก็เพราะขามัคคีข้อที่สามสุขาสัทธรรมเทศนาแสดงพระสัทธรรมพระธรรมเทศปัญญานันทะบ้างพระครูพนาเมืองสิงห์บ้างอาจารย์สดทั้งกับทานบ้างพระเทพศิษโมนีบ้างต่างก็ไปช่วยกันบรรยายธรรมะโยมฟังธรรมะก็เกิดความสุขแม้จะไม่มากเท่าที่ออกปากมาว่าดีก็สบายใจแล้วนี่ก็เพราะพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกนอกจากนั้นสมัคคานังตะโปสุโขตบะคือการบำเพ็ญเพียรเผาบาปเช่นท่านทั้งหลายนั่งอยู่เดี๋ยวนี้อย่างนี้เรียกว่าตะบะตะปะธาตุแปลว่าเผาบาปได้ยินน้องนี่เผาโลภะโทสะโมหะนี่เขาเรียกตะบะหรือตะแปลว่าความเพียรเผาบาปได้ยินน้องนี่บาปของท่านตายไป7 ชาติได้ยินน้องนี่มันตายไป7 ชาติความเพียรของคนผู้เป็นหมู่อย่างนี้เรียกว่าสมัคคานังตะโปสุโขความเพียรเผาบาปรวมกันเป็นหมู่ให้เกิดความสุขมีเหตุให้เกิดความสุข
พระพุทธเจ้าสรรเสริญไว้ทีนี้เราเข้ามาวัดต้องการอยากได้ความสุขดังนั้นวันนี้คล้ายกับวันประสูติตรัสรู้นิพพานของพระพุทธเจ้าเราก็ระลึกถึงพระคุณของท่านที่ท่านได้ให้ธรรมะไว้เป็นพระไตรปิฎกแม่อาตมายกมาก็มาจากพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าเทศไปแล้วอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่25ก็เอามาเทศให้โยมฟังเพราะเป็นสาวกฟังจากพระโอษฐ์ฟังจากพระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้าก็ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์นั้นแหละจำไว้ก็มาเทศให้โยมฟังก็ชื่อว่าเราท่านทั้งหลายได้ฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าเทศไปแล้ววันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้นิพพานเราควรจะปฏิบัติอย่างไรจึงจะสมควรแก่พระคุณของท่านเราก็ควรบูชาท่านบูชาด้วยอะไรหนึ่งบูชาด้วยอามิสสองบูชาด้วยการปฏิบัติบูชาด้วยอามิสคือดอกไม้ธูปเทียนมาลาดอกไม้จัดใส่แจกันจัดใส่พุ่มไว้สวยสดงดงามตามที่หาได้คันทะของหอมทีปะแสงสว่างเทียนโทปะทูปหอมอาภรณะบูชาด้วยอาภรณ์คือผ้าเช่นผ้าห่มต้นโพห่มมูทูปก็ได้จตุปัจจัยสี่เช่นอย่างเราจะสร้างโรงพยาบาลเพื่อถวายใจสงฆ์อุทิศต่อพระพุทธธรรมสงฆ์อย่างนี้ก็เรียกว่าอาเสนาสนะให้ที่อยู่ที่อาศัยเป็นทานและให้อยู่จาแก้ไขเป็นทานถวายอาหารบริบาตก็ใช่อันนี้บูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนถือว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าเป็นอามิสเรียกว่าอามิสบูชาก็มีอานิสงส์มากอยู่พระพุทธเจ้าสรรเสริญไว้ในพระไตรปิฎกแค่นางโกษาตะกีเอาดอกบัวขม4 ดอกจากพิมพ์บัวมุ่งจะไปบูชาพระธาตุพระพุทธเจ้ายังไม่ถึงถูกโคไม่ได้อ่อนผิดตายก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่อานิสงส์อามิสบูชานายสุมาณะมาลาการเอาดอกมะลิ8 กำ 8 ทนานไปถวายพระเจ้าโกศลหรือพระเจ้าพิมพิสารแต่วันนั้นเห็นพระพุทธเจ้าไม่ถวายพระเจ้าแผ่นดินถวายพระพุทธเจ้าเลยตายเป็นตายจะเนรเทศก็ยอมจะตัดคอก็ยอมผลที่สุดพระเจ้าแผ่นดินทราบสาธุอนุโมทนาด้วยยกสิ่งของให้อย่างละ4หรืออย่างละ4ช้างม้าวัวควายเข้าของเงินทองบ้านทองเรือนชานให้เยอะจนมั่งคั่งสมบูรณ์นี่เพราะอานิสงส์ปัจจุบันทันตาในสมณการบูชาด้วยดอกไม้ดอกมะลิ8 กำยังจะได้เป็นพระปัจเจกอีกชื่อว่าสุมาณะชื่อว่าสุมาณะปัจเจกกับพระพุทธเจ้าพระนามสุมาณะในภพต่อไปเพราะเหตุไรเพราะสละชีวิตบูชาพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นอานิสงส์พระสุทธาปิญญาเถระเอาดินปูนขาวอีก2 แผ่นก่อพระธาตุบูชาพระพุทธเจ้าตั้งแต่ชาตินั้นไม่เคยตกนรกเลยสุดท้ายก็ได้เป็นพระอรหันต์ชื่อว่าสุทธาปิญญาเถระพระเถระก้อนปูนขาวอานิสงส์ด้วยปูนขาวบูชาพระธาตุพระพุทธเจ้านี่เป็นอามิสก็พอจะเข้าใจแล้วส่วนการปฏิบัติเช่นท่านประกันรักษาศีลประกันฟังธรรมเจริญสมถะวิปัสสนานี้เป็นการบูชาด้วยการปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็สรรเสริญเช่นอัตตทัฏฐเถระพระเถระองค์หนึ่งพระพุทธเจ้าประชุมสงฆ์ว่าอีก4 เดือนเราจะนิพพานท่านก็ไม่พูดกับใครตั้งใจปฏิบัติจนได้สำเร็จมรรคผลนิพพานพระก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าหาว่าไม่มาสู่ที่เฝ้าพระพุทธเจ้ารับสั่งเรียกประชุมกันประมาณ700 รูปถามว่าทำไมเธอจึงไม่มาสู่ที่เฝ้ากราบทูลว่าข้าพระองค์ตั้งใจปฏิบัติเพื่อให้ได้มรรคผลนิพพานก่อนสมเด็จพ่อนิพพานพระพุทธเจ้าข้าพระเจ้าประทานสาธุการสาธุสาธุดีละดีแล้วดีละดีแล้วภิกษุทั้งหลายผู้ใดมีความจงรักภักดีในเราผู้นั้นจงเจริญวิปัสสนาเหมือนกับพระอัตตทัฏฐะนี่เถิดเจ้าดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาเรายังไม่เชื่อได้บูชาเราเลยนี่ก็เป็นตัวอย่างในแง่ปฏิบัติแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันเช่นนี้เราจะปฏิบัติอย่างไรเราจะบูชาโดยอามิสก็ได้แต่บูชาโดยอามิสดอกไม้ธูปเทียนไปเดินเวียนเทียนเดินเวียนเทียนก็ระลึกถึง
สวดอิติปิโสสวะโตลุยไปอานิสงส์ส่วนนี้ไปสวรรค์ปรารถนาให้ได้มรรคผลนิพพานก็เป็นปัจจัยได้นั่นวิธีหนึ่งแต่ถ้าอยู่บ้านมีลูกมีหลานจะมาลำบากอย่ามาแล้วมารองเท้าหายมาแล้วก็รถหายมาแล้วก็โจรปล้นบ้านหรือโจรไปงัดบ้านมาแล้วเกิดไฟไหม้บ้านอย่างนี้ไม่ดีแล้วอย่ามาทำให้ปลอดภัยแล้วจะทำอย่างไรล่ะแต่ถ้ามาแล้วก็ควรมาดีโยเพราะเป็นการได้ฟังพระสวดได้ฟังพระเทศน์ตาก็เห็นหูก็ได้ยินตัวก็ได้กราบไหว้เคารพบูชาเป็นปัจจัยโยดีกว่าไม่มาแต่ถ้ามาแล้วเดือดร้อนอย่ามาเอาบุญที่บ้านทำอย่างไรมีสมมติโยมอยู่บ้านทำมาแล้วยกไว้คนละอย่างโยมก็พาลูกพาแฟนทำความสะอาดโต๊ะบูชาจัดดอกไม้ใส่แจกกันได้เวลาก็ทานข้าวปลาอาหารทำไมถึงศีลแปดหรือถือก็ตามพากันบูชาพระพุทธธรรมสงฆ์เสร็จแล้วก็นั่งกรรมฐานนั่นแหละยอดที่สุดวันนี้เอาจะเที่ยงคืนแล้วเอาตลอดลุ่งเลยวันนี้ค่อยนอนวันนี้นั่งอธิษฐานจิตไม่หลับไม่นอนง่วงก็ลุกขึ้นเดินโยกมนั่งกรรมฐานอยู่อย่างนี้นี่แหละสำคัญที่สุดได้บุญมากกว่าการเอาดอกไม้ทูบเทียนมาบูชาด้วยแล้วก็ไม่ต้องเดินให้เสียเวลาด้วยนี่ถ้าเข้าใจถูกมันเป็นอย่างนี้ได้บุญมากก็มาเดินเวียนเทียนเท้าก็เปิดเปื้อนดำปีถ้าสวมรองเท้าเดินต่อหน้าพระพุทธรูปมันก็ไม่งามเดี๋ยวเกิดต่อไปถูกเฉือนเท้าก็ไม่ดีแล้วนั้นถ้ามาอย่างนี้เป็นอย่างนี้โยมบ้านของเราดีได้บุญได้กุศลไหว้พระสวดมนต์เสร็จบุญแผ่ส่วนบุญแล้วก็พาลูกพาเมียรับไปด้วยบุญด้วยกุศลอย่างนี้ก็ดีอยู่ถ้ามาแล้วเดือดร้อนไฟไหม้บ้านอื่นไหม้บ้านเราสิอย่างนี้ก็ไม่ดีโดนไปคอยงัดแงะเอาสิ่งเอาของไปกลับไปเกลี้ยงอย่างนี้ก็ไม่ดีมาแล้วรองเท้าหายเดือดร้อนอีกแล้วอย่างนี้ก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาเอาบุญที่บ้านได้แต่กลางวันไม่เป็นไรนี่พูดถึงอยู่บ้านทีนี้มาวัดแล้วทำไมมีโอกาสไปเดินเวียนเทียนซะเดินเวียนเสร็จก็เข้าไปในโบสถ์ฟังเทศน์พระท่านสวดมนต์เราก็สวดมนต์แล้วก็ฟังเทศน์เวลาสอนกรรมฐานก็นั่งกรรมฐานฟังเราคงรู้ไม่อยากฟังปฏิบัติกรรมฐานเลยจะอยู่เฉยๆอย่าไปคุยกันเมื่อพระท่านเทศน์เอาละจะไม่เอาบุญแค่นี้จะเอาบุญไปนิพพานกับกำหนดได้ยินเนาะของเราไปเลยเราเข้าใจฟังเอาบุญก็ได้ฟังเอาครูก็ได้ฟังปฏิบัติก็ได้แล้วแต่ความฉลาดของเราเพราะเราเรียนแล้วต้องฉลาดฟังเทศในโบสถ์ฟังเอาครูก็แค่นั้นแหละดีโยไม่ใช่ไม่ดีแต่มันเป็นบุญแค่ไปสวรรค์นี่กิเลสมันไม่ขาดให้เราอยากจะให้กิเลสขาดจะไปนิพพานชาตินี้มาถึงชาติต่อไปถึงก็กำหนดที่หูได้ยินเนาะเสียงคนหนวกหูก็ยินเนาะเหมือนกันหรือจะเอาพองน้อยยุ่งน้อก็ได้เอาไม่ได้ก็นั่งน้อถูกน้อหาบุญเกิดให้ได้บุญเกิดได้ทุกคนทุกแห่งมันไม่ยากถ้าคนเข้าใจเอาแต่ได้ยินเสียงก็ได้ยินน้อนะอย่าไปมันหนวกหูไม่ได้หนวกโทสะถ้าเพราะเราฟังโลภะเฉยโมหะต้องเอาบุญให้ได้อยู่ที่ไหนก็เอาได้บุญเกิดได้ทุกคนทุกแห่งแม้ในกองอุจจาระถ่ายอยู่ในส้วมก็เกิดได้เป็นถ่ายก็ถ่ายน้อมีแต่ศีลสัมปชัญญะเกิดพุทธเจ้าเทศไปเลยอุจจาระปัสสาวะคัมมีสัมปชานาการีหติเมื่อถ่ายก็กำหนดถ่ายน้อทั้งศีลสัมปชัญญะเกิดสามารถจะสำเร็จมรรคผลนิพพานก็ได้เช่นผู้หญิงคนหนึ่งไปส้วมนอนมาแย่งกินอุจจาระนางก็ภาวนาปุโรกังนอนปั๊บเดียวสำเร็จปฐมฌานเกิดพรหมโลกนู่นนะพระเถระองค์หนึ่งเห็นกองอุจจาระแมลงวันหัวเขียวตอมหนึ่งอยู่ปนมมือใส่เสร็จแล้วเพื่อนบอกเฮ้ยท่านมาปนมมือใส่กองอุจจาระเขาทำไมไม่ใช่ผมนึกถึงพระพุทธเจ้าชักศพนางปุณณธาสีเท่านี้ละท่านขนลุกขนลุกน้อปั๊บสำเร็จเป็นโสดาเอาอีกสกิทาเอาอีกเป็นพระนาคาชักเอาผ้าบางสกุลผืนนั้นไปฟอกไปย้อมเย็บเป็นผ้าสังฆติผ้าบาปฏิบัติพิจารณาเป็นพระอรหันต์เลยนี่บุญมันเกิดได้ทุกคนทุกแห่งแล้วแต่ความฉลาดของผู้ปฏิบัติดังนั้นท่านอยู่ที่ไหนก็ตามท่านนึกถึงกรรมฐานได้ทำได้เลยฟังเทศดูพระท่านเทศเพราะจังไม่เคยฟังเลยจะจำก็จำไม่เป็นไรได้บุญอยู่แต่จะเจริญวิปัสสนา
ให้กิเลสมันสิ้นไปก็กำหนดได้ยินเนาะยินเนาะยินเนาะเอาไว้ที่หัวไปคอยใครนานก็ยิ่งนึกว่านานได้กำไรต้องนั่งกรรมฐานของเราไปด้วยถ้าทางมันไกลขึ้นภูเขามันสูงบันไดหลายขั้นก็ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายหรือก้าวเนาะก็นหรือขวาย่างเนาะสารพัดคือมันก็ถึงมันไม่ช้าถ้าเราเข้าใจได้หมดบุญกุศลไม่ยากดังนั้นเมื่อถึงวันนี้เราจะบูชาพระพุทธเจ้าถ้าผู้ที่อยู่ที่กุฏินี้เคยปฏิบัติแล้วไม่ต้องไปก็ได้นั่งกรรมฐานเดินโยกมบูชาพระพุทธเจ้าเอาคืนยั่งลงเลยวันนี้อธิษฐานจิตของตัวเองปีหนึ่งมันมีหนเดียวแล้วถ้ามันง่วงพวกนี้ค่อยนอนได้แต่ถ้าทนมาแล้วจริงง่วงก็นอนตื่นเพื่อมาทำต่อใหม่ก็ไม่เป็นไรนี่เราควรจะบูชาพระพุทธเจ้าถือธุดงค์ไม่นอนตลอดคืนยั่งลงเพราะปีหนึ่งมีหนเดียวแต่ทำอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการบูชาอย่างสูงที่สุดเป็นการบูชาอย่างสูงที่สุดในพระศาสนาการบูชาพระพุทธเจ้าจะด้วยการปฏิบัติก็ตามด้วยดอกไม้ธูปเทียนก็ตามท่านกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกว่าติทันเตนิพุเตจาติติทันเตเมื่อพระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ก็ดีนิพุเตจะถึงแม้จะนิพพานแล้วก็ดีสเมจิตเตเมื่อจิตของเราสม่ำเสมอสมังพลังผลก็ให้ผลเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ถวายด้วยดอกไม้ธูปเทียนก็เหมือนกับถวายเมื่อพระพุทธเจ้าทรงอยู่เจริญวิปัสสนาก็ได้ผลเหมือนกับเมื่อพระเจ้าทรงพระชนอยู่นี่บาลีท่านกล่าวไว้อย่างนี้เพราะเหตุไรเจโตปณิธิเหตุเจโตปณิเหตุเหตุสัตตาขัดขันติทุกขติงก็สัตว์ทั้งหลายคนทั้งหลายพากันไปเกิดไปสู่ทุกขติก็เพราะใจที่ตั้งไม่ถูกต้องอย่างนี้นอกจากนั้นท่านจะกล่าวไว้อีกพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายงั้นถ้าท่านผู้ใดพากันบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการบูชาด้วยดอกไม้โดยปฏิบัติสัตตาคัดขันติสุคติสัตว์นั้นก็สามารถจะไปถึงสุคติได้ณสักกาปุญญังสักกาตุงกาตุงไม่มีใครสามารถจะนับได้ว่าบุญที่ปฏิบัติอย่างนี้ได้มากน้อยแค่ไหนคือมันมากนับไม่ถ้วนนับไปไหนเกิดบุญเกิดกุศลแล้วปูชาระปูชาระหิปูชยันโตเราบูชาพระพุทธเจ้าผู้ที่ควรแก่การบูชาบูชาสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ที่ควรแก่การบูชาพระชื่อว่าเป็นเนื้อนาบุญของเราแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาวัดเราต้องบูชาโดยอามิตรคือดอกไม้ถูกเทียนก็ได้เช่นเวียนเทียนบูชาด้วยการปฏิบัติคือสมาทานศีลฟังเทศน์เจริญโสถวิปัสสนานี่เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องที่สุดในพระพุทธศาสนาท่านสาธุชนเพื่อนสัตธรรมิกผู้ใจบุญหายวันนี้เป็นวันพระเราจะต้องบูชาพระพุทธเจ้าทั้งสองประการทั้งอามิตรและการปฏิบัติก็ขอให้ทุกท่านขณะนี้ตีละครั้งแล้วประเดี๋ยว2 ทุ่มก็จะต้องเดินเวียนเทียน3 ทุ่มก็ไหว้พระสวดมนต์ในโบสถ์มหาธาตุ3 ทุ่มเสร็จหรือ3 ทุ่มครึ่งเกิน4 ทุ่มพระก็ขึ้นนมาศให้ศีลแล้วก็แสดงพระธรรมเทศนาตอนนั้นก็ดูจะมาสวดมนต์แล้วก็มีพระเนรสวดสรพัญญะสลับกันไปก็มีเทศปุจฉาวิสัชนาตลอดคืนยั่งลงเรียกว่าวิสาขบูชาบูชาพระพุทธเจ้าในเดือนเพ็ญด้วยการปฏิบัติดังกล่าวมาอามิตรบ้างการปฏิบัติบูชาบ้างไหว้พระสวดมนต์เดินกรมแล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ความฉลาดแล้วแต่สติปัญญาของเราจะเอาได้จะเอาชนิดไหนก็เลิกเอาให้เต็มที่เราอยากจะไปมนุษย์ก็รักษาศีลให้ดีคืนนี้เราอยากจะไปสวรรค์ก็มันไหว้พระสวดมนต์เราอยากจะไปพรหมโลกก็เจริญสมถะอยากจะไปนิพพานก็เจริญวิปัสสนาไปไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้ก็อย่านึกว่าไม่ดีประเดี๋ยวไม่ชาติใดชาติหนึ่งไม่วันใดวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเราแน่บุญต้องถูกที่ตัวของเราให้ประกันตั้งจิตตั้งใจไว้อย่างนี้ในวันนี้กิเลสจะให้มันเกิดอย่าไปเกิดโกรธอย่าไปเกิดโทสะใครทำอะไรไม่ถูกหูถูกตาก็เฉยนะเห็นหนอได้ยินหนอไปนะอย่าเอากิเลสเข้ามาให้เกิดขึ้นในตัวของเราวันนี้อะไรจะตกอะไรจะแตกอะไรไม่ดีทำจิตใจให้มันสม่ำเสมอสบาย
รองเท้าหายกรรมของเราเคยรักของเขาว่าอย่างนั้นเสียจะไปแช่งชักกระดูกเขาบาปมันเกิดทางใจเกิดทางปากของเราได้เพราะเรามาเอาบุญเอาให้ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยในวันนี้ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายบัดนี้การแสดงพระธรรมเทศนาสิ่งละอันพละน้อยมาให้เสียเวลาที่เราเคยฟังเทศเคยปฏิบัติก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ตอนนี้จะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวพากันลงไปสู่โบสถ์สำหรับผู้ที่ต้องการจะไปเวียนเทียนสำหรับผู้ที่ต้องการจะเข้าไปโบสถ์คนมากแทบจะไม่มีที่เดินแต่กลางคืนจะมากน้อยเท่าไรไม่ทราบโรงเรียนก็เต็มในโบสถ์ก็เต็มท่านทั้งหลายจะไปเดินโยกมก็ไปได้ไม่อยากไปนั่งกรรมฐานเดินโยกมที่คณะห้านี้ตลอดคืนยังรุ่งก็ได้อนุญาตให้เดินในทั้งนั้นแหละแสดงพระธรรมเทศนาสมควรแก่การเวลาแล้วบุญกุศลอันใดที่เราทำไว้ก็ดีด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยก็ดีขอจงมาเป็นพลวะปัจจัยปกป้องรักษาทุกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสันสมบัติตลอดการเป็นนิจด้วยกันทุกท่านเทินแพทย์เขาห้ามไม่เทศแต่เราก็เทศเรื่อยเราก็นึกว่าเราสบายอยู่แต่แพทย์เขาบอกความดันขึ้น190ข้างบนข้างล่าง120ท่านจะไปเทศระหว่างนั้นให้เราก็เห็นว่ามันสบายก็เพราะว่าไปเรื่อยๆพรุ่งนี้ไปเช็คอีกครั้งหนึ่งแต่มันมากอยู่ก็จะพักผ่อนนิดหน่อยวัดนี้จบแล้วนะรับพรยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเกตนังอุปกัปปติวิชิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปะจันโทปนรโสยะถามะมิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินัสสโตมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่พายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังพุทธาปัจจายโนจัตตารุธรรมาวัฏฐันติอายุวันโนสุขังภะลังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวายเมเทวะปุริโสยาวะอัตถัสสะนิพพทาตินั่งคัดสมาธิญาติโยมภิกษุสามเณรผู้ใจบุญทั้งหลายวันนี้เราทำหน้าที่ก่อนเวลานิดหน่อยเพราะว่าเป็นวันอัฐมีวันอัฐมีนี้วัดอื่นเขาไม่ค่อยมีแต่วัดมหาธาตุที่ทำเป็นประจำตลอดปีเหมือนกับวิสาขบูชาให้กำหนดที่หูหลับตาภาวนาได้ยินหนอนะฟังอย่างนี้เราฟังปฏิบัติได้บุญมากกว่าฟังธรรมดาถ้าฟังธรรมดาเขาเรียกฟังเทศเอาบุญอันนั้นได้บุญอยู่กิเลสไม่ขาดฟังอันนี้เรียกว่ากำหนดวิปัสสนาให้กำหนดที่หูของตัวเองเพราะเสียงหลวงพ่อเทศมันไปเข้าหูโยมเข้าหูพระหูเนรขันธ์ห้ามันเกิดที่ตรงนั้นขันธ์ห้าเกิดทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจตากับสีเป็นรูปเห็นเป็นนามมีขันธ์ห้าเกิดตรงนี้ทุกขสัจอริยสัจสี่เกิดตรงนี้หนทางไปนิพพานก็อยู่ตรงนี้หูกับเสียงเป็นรูปเป็นยินเป็นนามขันธ์ห้าเกิดตรงทางนี้อีกปฏิบัติทางนี้ศีลสมาธิปัญญาเกิดเป็นหนทางไปนิพพานตาหูจมูกได้กลิ่นหอมเหม็นกลิ่นกับจมูกเป็นรูปได้กลิ่นเป็นนามเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาอนิจจังทุกขังตาเกิดตรงนี้ลิ้นกับรสเป็นรูปรู้รสเป็นนามขันธ์ห้าเกิดตรงนี้อริยสัจสี่เกิดตรงนี้ศีลสมาธิปัญญาเกิดในตรงนี้ทางไปนิพพานก็อยู่ตรงนี้กายของท่านทั้งหมดตั้งแต่ผมถึงเล็บเป็นรูปใจของท่านเป็นนามร่างทั้งหมดเป็นรูปใจเป็นนามอันนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนากำหนดได้ทางนั้นถ้าเราเข้าใจแล้วอยู่ที่ไหนก็กำหนดได้อารมณ์ของวิปัสสนาคือขันธ์ทั้งห้าได้แก่กายกับใจอันนี้เป็นส่วนใหญ่
เวลาท่านนั่งท่านภาวนาว่านั่งเนาะนั่งเนาะก็ถูกกรรมฐานแล้วถูกวิปัสสนาแล้วมันถูกตรงไหนตัวของท่านทั้งหมดตาตั้งผมถึงเล็บเป็นโรคใจเป็นนามนี่คือทุกขสัจจะของจริงคือก้อนทุกข์ก้อนทุกข์ก้อนนี้พระพุทธเจ้าสอนให้กำหนดรู้นั่งเนาะนั่งเนาะกำหนดรู้ทุกข์ใครเป็นคนกำหนดมรรคแปดเป็นคนกำหนดนี่แหละทางสายกลางเมื่อนั่งเนาะกิเลสก็ขาดไปจิตชาติชื่อว่าเดินทางไปสู่นิพพานอันนี้อิริยาบถใหญ่มันกว้างไปเอาย่อยลงมาอีกท้องพองยุบทำให้มีเทศนั่นก็เป็นอิริยาบถย่อยก็มีค่าเท่ากันกำหนดนั่งหนอจะเรียกอิริยาบถย่อยย่อยก็คือเอาจากใหญ่เช่นตัวของท่านเนี่ยมันหมดทั้งตัวนี่เป็นก้อนทุกข์นี้ท่านเอามาก้อนเดียวเอาเฉพาะหนังท้องของท่านมันก็เหมือนกันที่เหลือเหมือนกันหมดแต่หนังท้องของท่านเป็นทุกข์เป็นอนิจจังทุกขังตาตัวของท่านทั้งหมดมันก็เป็นเหมือนกันทีนี้เสียงกับหูเป็นอนิจจังทุกขังตาหมดทั้งตัวท่านก็เป็นเหมือนกันอย่างนี้แต่ว่าเห็นกายในกายกายเยกายานุปัสสีวิหติเห็นซึ่งกายในกายเช่นกำหนดท้องพองยุบก็เห็นท้องพองยุบเรียกว่ากายเยกายานุปัสสีเห็นซึ่งกายคือเห็นท้องพองยุบกายเยแต่มันอยู่ในร่างใหญ่ๆนี้ทั้งหูเหมือนกันได้ยินเนาะยินเนาะนี่ว่ากายเยกายานุปัสสีเห็นส่วนหนึ่งที่หูของท่านประสาทหูของท่านและอันนี้เป็นอนิจจังทุกขังตาได้หมดทั้งตัวเท่าก็เป็นได้เหมือนกันเห็นอันหนึ่งก็เท่าเห็นหมดไม่ใช่เพียงเท่านี้อัจฉตังวากายเยกายุสีเห็นกายในกายเป็นภายในเธอเห็นหูของท่านมันเป็นส่วนหนึ่งแต่มันอยู่ในกายทั้งหมดนี้นั่นเป็นภายในเห็นกายในกายเป็นภายนอกหมายถึงของคนหนึ่งตัวของท่านเป็นอนิจจังทุกขังนันตาชั้นใดที่นั่งอยู่ด้วยกันทั้งหมดก็เป็นเหมือนกันหมดอย่าว่าแต่ที่นั่งทั้งหมดนี่เลยทั่วประเทศไทยอย่าว่าทั่วประเทศไทยหมดทั้งโลกเหมือนกันอย่างนี้ไม่มีผิดเลยนี่เราเห็นอันหนึ่งก็กระจ่างแจ้งไปหมดทั่วสากลโลกนี่ก็เห็นกายในกายเป็นภายนอกฉะนั้นจึงให้กำหนดที่หูเวลาเทศเสียงมันดังกำหนดพองยุบก็ได้แต่ประเดี๋ยวเสียงทางหูมันมากระทบก่อนให้กำหนดตรงนี้โดยภาวนาว่าได้ยินน้อได้ยินน้อยินน้อยินน้อเร็วก็ได้อยู่ที่หูของท่านนั่นแหละบุญเกิดได้ที่ตรงนี้ดังนั้นจึงให้กำหนดที่หูเวลาเทศเรียกว่าฟังเพื่อปฏิบัติฟังอย่างนี้ฟังอย่างนี้ถูกหมดถูกทั้งศีลสมาธิปัญญาถูกทั้งมรรคแปดถูกทั้งพระไตรปิฎกฟังน้อยแต่ได้ประโยชน์เยอะโยจะอัปปังปิสุตตวานะธรรมังกายเยนะปัสสติก็บุคคลใดฟังธรรมน้อยนิดเดียวสองคำได้ยินน้อยินน้อสองคำแต่ว่าเห็นอริยสัจสี่ชื่อว่าทรงพระไตรปิฎกตรงไหนเป็นอริยสัจสี่สัมมาทิฏฐิเห็นชอบเห็นอริยสัจสี่ได้ยินหนอหูกับเสียงเป็นรูปได้ยินเป็นนามนี่แหละทุกขอริยสัจเป็นอริยสัจสี่ข้อที่หนักปัญหาก่อนๆที่ให้ได้ยินเป็นสมุทัยอริยสัจสติเท่านู้ได้ยินหนอยินหนอเป็นมรรคอริยสัจขณะที่ได้ยินหนอกิเลสขาดไปจิตชาติเป็นนิโรธอริยสัจนี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิเห็นชอบสัมมาสังกัปปะกำหนดชอบได้ยินเนาะนี่ออกจากกิเลสขาดไปจิตชาติเป็นสัมมาสังกัปปะสองข้อนี้เป็นปัญญาสัมมาวาจาวาจาชอบไม่ใช่พูดอย่างนี้ผู้ที่พูดอยู่นี้เป็นกุศลกรรมบท10ไม่ใช่มรรคแปดโยมพระเนรที่กำหนดได้ยินเนาะยินเนาะยินเนาะนั้นไม่มีใครพูดเท็จไม่มีใครพูดขยาบไม่มีใครพูดส่อเสียดไม่มีใครพูดเพ้อเจ้อนี่เขาเรียกวิรติสัมมาวาจาเป็นมรรคแปดท่านพูดก็ตามไม่พูดก็ตามแต่ท่านงดเว้นเด็ดขาดจากวจีทุจริตสี่นี่คือสัมมาวาจาอย่างที่พูดอยู่นี้ไม่ใช่มรรคแปดเป็นกุศลกรรมบท10ผลคนละอย่างกิเลสไม่ขาดเพราะท่านกำหนดได้ยินเนาะยินเนาะในสัมมาวาจาในมรรคแปดหมายว่าอย่างนั้นสัมมากัมมันโตการงานชอบนี่เรียกว่าวิรติสัมมากัมมันโตพูดหรือไม่พูดพอท่านกำหนดได้ยินเนาะเนาะกายทุจริต3ท่านเว้นเด็ดขาดเลยขณะนี้นี่เลยคือสัมมากัมมันโตในมรรคแปดสัมมาชีวเป็นบุรุษชอบไม่ใช่เลี้ยงชีพชอบเลี้ยงชีพชอบก็ไปชนาไปค้าขายอันนี้เป็นอยู่ชอบ
ญาติโยมพระเถรเนนชีที่เป็นอยู่นี้เป็นอยู่ด้วยศีลสมาธิปัญญาเขาเรียกสัมมาอาชีวะเป็นอยู่ชอบได้แก่วิรติสัมมาอาชีวะงดเว้นเด็ดขาดจากกายทุจริตสามวจีทุจริตสี่ท่านกำหนดได้ยินเนาะยินเนาะกายทุจริตสามก็ไม่มีวจีทุจริตสี่ก็มีนี่คือสัมมาอาชีวะในมรรคแปด2-3 ข้อนี้เป็นศีล2 ข้อต้นเป็นสมาธิสัมมาญาวโมเพียรชอบคือเพียรในที่4 สถาน 1-2 วรประทานเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดานเมื่อท่านกำหนดได้ยินเนาะยินเนาะยินเนาะโลภะโทสะนั่นคือบาปเกิดไม่ได้เลยเพราะสติท่านอยู่ที่หูนี่เรียก2 วรประทานเพียรระวังไม่ให้บาปมันเกิด2 ปหานประทานเพียรละบาปที่เกิดแล้วให้เสื่อมไปบาปตัวไหนท่านไปยิงกบยิงเขียดฆ่าปลาฆ่านกมาแล้วละได้หรือไม่ได้บาปตัวไหนอนุสัยกิเลสที่ติดมาจากพวกก่อนชาติก่อนพอได้ยินเนาะขาดไปจิตชาติละตัวนี้ภาวนาประทานว่าบ่อยๆได้ยินเนาะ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 ศีลสมาธิปัญญาเกิดทุกขณะที่ท่านว่าอนุรักษณาประทานรักษาจิตของท่านให้มันอยู่ที่ได้ยินเนาะยินเนาะนี่เห็นไหมนี่แหละมรรคแปดสัมมาวายามะระลึกชอบระลึกสัมมาสายามะเพียรชอบเพียรในที่4 สถานสัมมาสติระลึกชอบระลึกในสติปัฏฐาน4ในยินเนาะยินเนาะนี่กายานุปัสสนาท่านรู้สึกเฉยนี่เวทนานุปัสสนาใจท่านจออยู่ที่หูนี่จิตตานุปัสสนาเสียงกับหูเป็นรูปได้ยินนามนี้ธรรมานุปัสสนาเนี่ยหมดแล้วเห็นไหมสติปัฏฐาน4สัมมาสติสัมมาสมาธิตั้งใจชอบคือเจริญฌานทั้ง2ได้ยินเนาะยินเนาะเขาเรียกลักขณูปนิชฌานฌาน2สมถะวิปัสสนาอันนี้เป็นวิปัสสนาเรียกว่าลักขณูปนิชฌานเพ่งพระไตรลักษณ์มรรค8ครบหมดทั้ง8ข้อแล้วพอได้ยินเนาะมันครบหมดทั้ง8แต่ย่อก็เหลือ3ศีลสมาธิปัญญากำหนดได้ยินเนาะยินเนาะกายกรรมวจีกรรมของท่านบริสุทธิ์เป็นศีลในมรรค8ได้ยินเนาะยินเนาะจิตของท่านอยู่ที่หูไม่เผลอเป็นสมาธิในมรรค8รู้ทุกขณะเป็นปัญญาย่อที่สุดเหลือข้อเดียวคือสติได้ยินเนาะยินเนาะยินเนาะนี่เลยคือมรรค8มันเหลือเท่านี้ผู้ที่ปฏิบัติเท่านี้จะว่าถูกมัดเมื่อพระพุทธเจ้าจะนิพพานวิสาขบูชาเป็นวันปรินิพพานวันนี้เป็นวันเผาศพพระพุทธเจ้าพระองค์เทศคำเดียวเทศย่อๆว่าหันทธามิภิกขเวอามันตยามิโววยธรรมาสังขาระอัปปมาเทนะสัมปาเทถาภิกษุทั้งหลายเราขอเตือนพวกเธอว่าสังขารคือรูปกับนามนี้มีความแตกดับเป็นธรรมดาเธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเสร็จแล้วพระองค์ก็เข้าปฐมฌานทุติตติจนถึงเรียกว่าอัตนุบุพวิหาร9จนถึงสัญญาเวทยิจานิโรธทรงอยู่หน่อยหนึ่งพระอานนท์ก็ถามพระอนุรุทธะว่าพระพุทธเจ้านิพพานแล้วอย่างบอกยังเสร็จแล้วพระองค์ย้อนกลับจากสัญญาเวทยิจานิโรธมาสู่ปฐมฌานเข้าปฐมฌานทุติยานตายานถึงจตุตถฌานนิพพานเลยไม่ตัดอีกเลยนี่เรียกว่าสรุปคำสอนทั้งหมด 84,000 พระกรรมฐานลงสู่จุดเดียวคือความไม่ประมาทได้จะมีสติคนมีสติก็คือคนเจริญสติปัฏฐาน4ดังที่ท่านทำอยู่เดี๋ยวนี้ในยินน้อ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 นี้แหละเรียกว่าไม่ประมาทแท้ในพระไตรปิฎกเพราะกิเลสมันขาดยินน้อกิเลสขาดไป7 ชาติพระองค์หมายเอาอย่างนี้ไม่ใช่บวชแล้วไม่ประมาทแล้วไม่ใช่ไม่ใช่บวชเป็นชีแล้วไม่ประมาทแล้วไม่ใช่ต้องปฏิบัติอย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทแท้ในที่นี้วันนี้เป็นวันอัฐมีวันถวายพระเพลิงของพระพุทธเจ้าคือเผาศพเมื่อเผาศพแล้วก็แจกพระธาตุเรียกทาตุวิภัตทาตุวิภัตวิภัตแปลจำแนกแจกพระบรมสารีริกธาตุพระองค์ไปนิพพานเมืองกุสินารายณ์ก็เกิดกับประหารกันเจ้าของเมืองกุสินารายณ์ก็จะไม่ให้เมืองอื่นก็ส่งทูตมาขออัฐิกระดูกของพระพุทธเจ้าเกิดทะเลาะวิวาทกันจะฆ่ากันลันแทงโทนพราหมณ์ยืนขึ้นพูดในที่ประชุมโทนพราหมณ์เป็นพระอนาคามีแล้วแต่เป็นฆราวาสสุนันตุคนโตรู้ก่อนท่านทั้งหลาย
จงฟังวาจาอีกของข้าพเจ้าซึ่งทุกคนต้องปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่น้องของเราพระพุทธเจ้าเต็มเปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาคุณพระเมตตาคุณพระบริสุทธิ์ผลไม่ใช่เกิดมาเพื่อให้เราทะเลาะกันเรามาแบ่งพระธาตุกันไปไว้เมืองต่างๆจะเป็นเมืองพี่เมืองน้องจะได้ไปมาหาสู่กราบไหว้บูชากันอย่ามาทะเลาะกันเลยตกลงก็เงียบมอบให้ธนพานเป็นผู้จัดการเอาธนานทองตวงให้8 เมืองผลที่สุดมาไม่ทัน2 เมืองปิดพลีวันมาไม่ทันก็เอาพระอังคารไปโทนพามก็เดือดตุมพระธนานทองไปก็เบ็ดเสร็จหมดเป็น10 หัวเมืองด้วยกันเอาพระบรมธาตุของพระเจ้าไปบรรจุไว้แต่ละเมืองก็ประกันเฉลิมฉลองบูชาเป็นการใหญ่ถ้าไม่ทะเลาะวิวาทกันได้นั่นเขาเรียกธาตุวิภัตติจำแนกแจกพระธาตุออกไปแล้วตามหัวเมืองต่างๆจนกระทั่งกระเซ็นกระสายมาถึงเมืองไทยพระบรมธาตุพระธาตุชยาพระธาตุนครปฐมเป็นต้นพระธาตุนครพนมอีกด้วยนั่นแหละเรียกว่าธาตุพนมธาตุหัวอกของพระพุทธเจ้าแพร่ไปเมืองต่างๆพระธาตุเหล่านี้เมื่อศาสนาจะหมดพระองค์อธิษฐานไว้ก็จะเสด็จไปรวมกันหมดที่ต้นศรีมหาโพธิ์เมื่อถึงพศ 4999 ปี 11 เดือน 12 วันพระอธิษฐานเหล่านี้พระองค์อธิษฐานไว้ก่อนปรินิพพานด้วยอำนาจอภิญญาจะเป็นองค์พระเจ้าเหมือนทุกกระเบียดนิ้วเทศสอนเทวดาอยู่มนุษย์ไม่ได้ฟังศาสนาหมดแล้วไฟฟ้ามันจะไหม้แผ่นดินหมดแล้วคนมนุษย์ตายแล้วเหลือแต่เทวดาก็จะได้ฟังเทศตอนนั้นสำเร็จมรรคผลนิพพาน 84,000 องค์นี่เราย่อๆดังนั้นวันนี้เป็นวันระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้มีพระคุณต่อพวกเราทั้งที่เราก็ไม่เห็นแต่เราพบธรรมะเหล่านี้พระองค์ค้นพบดังนั้นเราได้ปฏิบัติเพราะพระองค์ชี้บอกไว้เราระลึกถึงพระคุณของท่านเราก็แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีด้วยการปฏิบัติธรรมะวันนี้มีโอกาส2 ทุ่มเดินเวียนเทียนตีละครั้งแล้วผู้ประสงค์จะไปเดินเวียนเทียนก็ได้3 รอบแล้วเข้าไปในโบสถ์ไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ดูตลอดในคืนวันนี้เวียนเทียนก็เป็นอามิสบูชาทางสายนั้นไปสวรรค์สูงที่สุดไปแค่สวรรค์ปฏิโยแต่ถ้ามุ่งที่จะปฏิบัติจริงๆบูชาแท้ๆอยู่ที่คณะ5ปฏิบัติเต็มที่เดินโยกมนั่งกรรมฐานนั่นแหละได้บุญมากกิเลสก็ขาดด้วยถ้าไปเดินเท้าก็ไปเหยียบทูบเหยียบเทียนเขาไฟไหม้เท้าเขาเดือดร้อนอีกก็ไม่ดีนะแต่จะเกิดโทษอีกแล้วแต่ถ้าเห็นว่าไปเดินดีไปได้เลยใครอยากจะไปไม่ได้ห้ามปฏิบัติอยู่ก็ไปได้ถ้ามุ่งจะปฏิบัติบูชาอะไรก็ไม่ต้องไปปฏิบัติที่นี่ที่ฐานจิตเอาจริงๆจังๆก็ได้บุญมากโบเป็นบุญคนละขั้นเดินเวียนเทียนเป็นบุญขั้นมหากุศลตายด้วยจิตนั้นไปสวรรค์เป็นอย่างสูงพรหมโลกไปไม่ได้นิพพานไปไม่ได้แต่เป็นบุญปฏิบัติที่คณะ5กำหนดขันธ์5อันนี้เป็นหนทางไปนิพพานเลิกเอาได้ตามอัธยาศัยเฉพาะวันนี้ในหัวข้อเทศว่าวาจะมีเทวะปุริโสยาวะอัตถสันนิปทาเกิดมาเป็นลูกผู้ชายลูกผู้หญิงต้องพยายามอย่างเด็ดเดียวจนกว่าประโยชน์จะสำเร็จคนทำอะไรสำเร็จเพราะเหตุ5 ประการที่1ต้องมีความใฝ่ฝันคือต้องการอยากจะทำท่านปฏิบัติกรรมฐานท่านอยากปฏิบัติท่านจะเวียนเทียนท่านอยากไปเวียนต้องมีความใฝ่ฝันจึงจะทำอะไรสำเร็จได้นี่ข้อ 1เมื่อท่านมีความใฝ่ฝันอยากทำแล้วไม่พอข้อที่2ต้องมีเป้าหมายว่าเราทำไปเพื่ออะไรเวียนเทียนนี้จุดสูงสุดไปไหนสวรรค์เราต้องการแค่สวรรค์ไปเจริญวิปัสสนาต้องการไหนไปนิพพานเจริญวิปัสสนาต้องการไปนิพพานจะเอาไหนเอาเขาต้องมีเป้าหมายบวชต้องการอะไรต้องการนิพพานไม่ใช่ต้องการไปสวรรค์ถ้าผู้ใดบวชต้องการไปสวรรค์หีนพรหมจรรย์เลวพรหมจรรย์นี้ไม่สูงเพราะไม่บวชเขาก็ไปสวรรค์กันได้อันนี้คือเป้าหมายญี่ปุ่นเขาทำอะไรเขามีเป้าหมายเล่นฟุตบอลเขาก็หมายเอาชนะนักมวยต่อยกันก็หมายเอาชนะญี่ปุ่นพัฒนาให้คนญี่ปุ่นไม่เตี้ยให้เป็นฝรั่ง
อันนี้เขาเรียกเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์เพราะฉะนั้นคนจะทำอะไรสำเร็จต้องมีเหตุหลายประการประการที่หนึ่งต้องมีความใฝ่ฝันสูงคือต้องรักการที่จะทำสองต้องมีเป้าหมายว่าเราจะเดินไปถึงไหนเช่นเรียนจะเอา9 ประโยคหรือ6 ประโยคหรือเอาปริญญาเอกก็ต้องมีเป้าหมายคนทำอะไรไม่มีเป้าหมายทะเลถลายแฉแล้วเชือนแล้วแชร์แล้วช่วยแล้วไม่เรียบร้อยข้อที่3ต้องมีความริเริ่มคิดต้องทำประการที่4ต้องเชื่อมั่นว่าเราสามารถทำได้อย่าคิดว่าทำไม่ได้ต้องเชื่อมั่นตัวเองว่าเราสามารถทำได้ข้อที่5ต้องอดทนมีสำคัญมากข้อที่6ต้องมีปัญญาข้อที่7ต้องมีศีลหมายความว่ามีระเบียบมีวินัยข้อที่8ไม่ท้อถอยถ้าอย่างนี้แล้วสำเร็จทุกอย่างคนทำไรทางโลกและทางธรรมเหมือนกันหมดพระเจ้าจึงตรัสว่าวิริยนะทุกขมัตติติคนพ้นทุกข์ได้ก็เพราะความเพียรจะมีความเพียรมีความตั้งใจที่ไหนสำเร็จที่นั้นดังนั้นวันนี้เป็นวันอัฐมีดีถีที่8เป็นวันพระราชทานเพลิงศพพระพุทธเจ้าคล้ายกันกับวันนี้แล้วก็แบ่งพระธาตุธาตุมี4 1ธาตุเจดีย์หมายถึงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระเจ้าเรียกว่าพระธาตุเจดีย์ธาตุนครปฐมพระบรมธาตุธาตุก็มีธาตุนครพนมก็มีธาตุเมืองอินเดียก็มีเขาเรียกธาตุเจดีย์บรรจุอัฐิคือกระดูกของพระพุทธเจ้าเรียกว่าธาตุเจดีย์2บริโภคเจดีย์หาพระธาตุไม่ได้เอาอัฐบริขารเอาบาตรก็ได้จีวรก็ได้ธรรมเคารพก็ได้ของน้ำก็ได้รองเท้าก็ได้อาสนะก็ได้ของพระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าปริโภคเจดีย์เอาของใช้ของสอยพระพุทธเจ้าบริโภคกราบไหว้ก็ได้บุญเหมือนกันประการที่3อุเทสิกเจดีย์หาไม่ได้พระสารีริกธาตุก็ไม่มีอัฐบริขารก็ไม่มีผ้าสักชิ้นหนึ่งพระพุทธเจ้าไม่มีรองเท้าสักชิ้นเดียวก็ไม่มีก็เอาพระพุทธรูปเขาเรียกอุเทสกเจดีย์ก็ได้บุญเหมือนกันตีธรรมเจดีย์ไม่ต้องมีอะไรเอาพระธรรมบรรจุเข้าไปพระธรรมมี2ธรรมเจดีย์เป็นวัตถุและเป็นนามวัตถุหมายถึงก่อเป็นพระธาตุขึ้นแล้วเอาคัมภีร์7 คัมภีร์หรือเอาพระไตรปิฎกเข้าไปใส่ไว้อย่างนี้เขาเรียกว่าธรรมเจดีย์ไหว้พระถูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีค่าเท่ากันนอกจากนี้เป็นนามคือธรรมะที่เราปฏิบัตินี่แหละเช่นวันนี้ให้โยมไป5-6 ข้อตอนโยมจะปฏิบัติกรรมฐานสำเร็จในหนึ่งต้องมีความใฝ่ฝันอันสูงอยากจะทำจริงๆรักการปฏิบัติจริงๆ2ต้องมีเป้าหมายทำเพื่อให้ได้มรรคผลนิพพาน3ต้องมีความริเริ่มไม่ใช่คิดเฉยๆลงมือทำเดินจงกรมนั่งกรรมฐานเลย4ต้องเชื่อมั่นตัวเองเราสามารถปฏิบัติได้วันนี้จะเอาทั้งคืนหรือจะเอาเที่ยงคืนก็เอาเชื่อมั่นตัวเองลุกขึ้นเดินนั่งปฏิบัติเรื่อยไปง่วงลุกขึ้นเดินนั่งปฏิบัติเรื่อยไปต้องเชื่อมั่นตัวเองไม่ใช่นึกว่าทำไม่ได้ไปเดี๋ยวปวดเมื่อยไปเดี๋ยวง่วงนอนนั่นแก้ตัวคนดีชอบแก้ไขคนกระเลยชอบแก้ตัวไม่ต้องแก้ตัวสู้เต็มที่ตายเป็นตายประการที่5ต้องอดทนอันนี้สำคัญ5 ข้อเท่านี้ก็พอแล้วถ้าจะเอาจริงๆในวันนี้นะอันนี้งานการทุกอย่างทางโลกและทางธรรมถ้าคนมีอุดมคติอย่างนี้ทำอะไรก็สำเร็จไม่จับไม่จดไม่หยุดหย่อนสำเร็จทุกอย่างเพราะฉะนั้นเหตุให้คนทำงานสำเร็จโดยสรุปแล้วมีเท่านี้5 ประการวันนี้ทุกท่านก็โปรดตั้งใจประพฤติปฏิบัติจริงๆท่านจะอยู่นี้ก็ได้ท่านจะไปเดินเวียนเทียนในโบสถ์ก็ได้สาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายตีละครั้งแล้วเหลือเวลาประมาณ15 นาทีก็จะขอยุติการแสดงพระธรรมเทศนาไว้เท่านี้เพราะผู้ประสงค์จะไปเวียนเทียนก็จะได้ไปร่วมกันบวชพระธาตุจะได้กล่าวคำบูชาที่พระมณฑปแล้วก็เดินเวียนเทียนแล้วเข้าไปจุดธูปเทียนในโบสถ์3 ทุ่มจุดธูปเทียนบูชาแล้วพระสงฆ์ก็ไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วโยมไหว้พระสวดมนต์พระเถระผู้ใหญ่ก็ขึ้นธรรมเทศใครจะเทศก็ยังไม่ทราบหลวงพ่อใหญ่จะเทศหรือจะสั่งองค์ใดเทศก็แล้วแต่พระบัญชาของท่านการแสดงพระธรรมเทศนาวันนี้สมควรแก่การเวลาแล้วข
ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศนี้วิทังเมปุญญังนิพพานัสสะปัจจโยโหตุขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้ถึงพระนิพพานวิทังเมปุญญาภาคังสัพพสัตตานังเทมะข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญที่ได้บำเพ็ญมานี้ให้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์ท่านผู้มีพระคุณท่านผู้มีบุญคุณทุกท่านเจ้ากรรมนายเวรเทพยี่ปีศาจทั้งหลายเทพบุตรเทพธิดาทุกองค์ขอจงได้อนุโมทนาในส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมานี้สัตว์ทั้งหลายที่ถึงทุกข์ขอจงพ้นจากทุกข์สัตว์ทั้งหลายที่ถึงสุขขอจงได้รับความสุขยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกท่านเทินอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิวะคาโตภควตาธัมโมนังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิใครจะไปเวียนเทียนก็เชิญนะไปได้ริมฝั่งแม่น้ำนิรันชลาใต้เงามหาขอเรียนเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายร่วมปฏิบัติธรรมบวชชีพรามเนกขมะในโอกาสสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาประจำปี 2569 ระหว่างวันที่29ถึง31 พฤษภาคมนี้ณสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่21ของจังหวัดเชียงใหม่วัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อสาวาตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ติดต่อสอบถามหรือร่วมเป็นเจ้าภาพถวายข้าวต้มอาตารเพน้ำปานะ0819515864 หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย wow. คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
ตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง เทศนาการเขียนการค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ธงชาติและเพลงชาติไทย
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยแค่ล้วนหมายรักษาพันธินไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพระดวงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยวันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุโขพุทธานะมุปปาโทติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องอานิสงส์สร้างพระพุทธรูปให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัทจะได้สดับรับฟังสืบต่อไปเพราะว่ามีโยมขอร้องให้อาตมาได้บรรยายถึงเรื่องนี้อาตมาก็ฉลองศรัทธาเพราะว่าเรานิยมสร้างกันมากที่คณะอาตมาก็มีผู้มาสร้างไว้เรื่อยไม่ขาดวันนี้ก็มีพระครูเจ้าคณะอำเภอน้ำพองเคยเป็นลูกศิษย์อาตมาท่านมาขออยากได้พระพุทธรูปหน้าตักประมาณ30 นิ้วไปไว้ประจำวัดเจ้าคณะอำเภอของท่านเป็นพระที่ดีพระรูปนี้ท่านขยันแล้วก็ตั้งอกตั้งใจเป็นเทศก็เทศดีท่านอยากจะได้อย่างเนี้ยแล้วก็มีคนสร้างพระพุทธรูปก็ขอให้อาตมาได้บรรยายถึงเรื่องอานิสงส์ดังนั้นเทศกันนี้จึงเทศพิเศษเรื่องอานิสงส์สร้างพระพุทธรูปญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลายพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเหตุให้เกิดความสุขมีอยู่ถึง4 อย่าง 1. สุโขพุทธานุมุปปาโทพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกก็ให้เกิดความสุข 2. สุขาสังคัสสามัคคีความพร้อมเพรียงของคนผู้เป็นหมู่ก็ให้เกิดความสุข 3. สมัคคานังตะโปสุโขตบะคือความเพียรของคนผู้เป็นหมู่กันเช่นเดินจงกรมร่วมกันเป็นหมู่กันฟังเทศน์ร่วมกันถวายทานร่วมกันตบะเหล่านี้ท่านเรียกว่าความเพียรของบุคคลผู้เป็นหมู่กันก็ให้เกิดความสุข 4. สุขาสัทธรรมเทศนาการแสดงพระสัทธรรมก็ให้เกิดความสุขนี้จะเอาเฉพาะพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกให้เกิดความสุขเราลองนึกดูเถิดให้ความสุขทั้งหลายมีอยู่7 ประการ 1. มนุษย์สุขขังสุขของมนุษย์พระพุทธเจ้าโกทรงแสดงไว้ให้อุทยพามฟังกับพราหมณ์อีกคนหนึ่งไปทูลถามว่าอยากจะได้ความสุขในโลกมนุษย์และโลกหน้าทำอย่างไรจึงจะได้พระองค์ก็เทศประโยชน์โลกนี้เทศประโยชน์โลกหน้าให้ฟังแล้วความสุขทิพย์สุขเทวดาพระองค์ก็เทศไว้ความสุขในฌานพระองค์ก็เทศไว้สุขในวิปัสสนาพระองค์ก็เทศไว้สุขในมรรคสุขในผลสุขนิพพานก็เทศไว้หมดเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกให้คนได้รับความสุขถึง7 ประการสุขเมืองมนุษย์สุขทิพย์สุขในฌานสุขในมรรคสุขในผลสุขในนิพพาน
สร้างพระพุทธรูปจะมีอานิสงส์เป็นประการใดก็ต้องการความสุขดังกล่าวดังนั้นจึงจะเทศถึงเรื่องนี้เทศถึงอานิสงส์สร้างพระพุทธรูปเพื่อให้เข้าใจง่ายจะได้ถามตอบเป็นข้อๆไปถามว่าคำว่าอานิสงส์แปลและหมายความว่าอย่างไรบ้างตอบคำว่าอานิสงส์แปลและหมายความได้3อย่างคือ 1. อานิสงส์แปลว่าชมเชยหมายความว่าความดีต่างๆที่บุคคลได้ทำไว้เช่นความดีชั้นกามาพจรคือความดีขั้นมนุษย์ความดีขั้นสวรรค์6ชั้นถ้าผู้ใดได้ทำไว้ผู้นั้นจะได้ชมเชยก่อนใครทั้งสิ้นเคยได้รับผลแห่งความดีด้วยตนเองก่อนใครทั้งหมดส่วนคนอื่นเมื่อได้เห็นผู้นั้นได้รับความสุขก็จะยกย่องสรรเสริญและชมเชยว่าผู้นั้นมีบุญมีศรัทธาใจบุญมีลูกด้วยดีมีภรรยาก็ดีมีสมบัติอะไรก็ดีล้วนแต่ดีๆทั้งนั้น 2. อานิสงส์แปลว่าเบียดเบียนหมายความว่าเบียดเบียนความชั่วคือเบียดเบียนบาปกำจัดบาปต่างๆออกทิ้งและป้องกันบุคคลผู้ทำความดีนั้นไว้ไม่ให้ตกไปในที่ชั่วมีอบายภูมิเป็นต้นเช่นแม่ไก่ฟังธรรมตายแล้วได้ไปเกิดเป็นเจ้าฟ้าหญิงกบฟังธรรมตายแล้วได้ไปเกิดเป็นในสวรรค์ข้างข่าวฟังพระสูตรอภิธรรมตายแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ยายจันทานพบพระพุทธเจ้าพระอานนท์ก็ตายก็ไปเกิดในสวรรค์นายสุมาละมาลาการในถวายดอกมะลิได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านี่เป็นต้น 3. อานิสงส์แปลว่าไหลออกเป็นนิดหรือไหลออกยิ่งหมายความว่าผลของความดีที่บุคคลได้ทำไว้นั้นจะอำนวยผลให้แก่ผู้ทำเป็นอย่างดียิ่งจะยกมาพอเป็นตัวอย่างคือทานกุศลเช่นบุคคลที่ได้ทำทานกุศลไว้ย่อมจะเป็นที่รักใคร่ชอบใจของคนเป็นอันมากคนทั้งหลายก็คบหาสมาคมกับผู้นั้นก็มีความองอาจแกล้วกล้าในที่ประชุมมีชื่อเสียงพุ่งกระจรไปทั้งตามลมและทวนลมเมื่อแตกตายทำลายขันธ์ก็มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าข้อนี้มีธรรมิกะอุบาสกและพระนางวิสาขามหาวสิกาเป็นตัวอย่างเรื่องธรรมิกะอุบาสกเป็นคนมีใจเลื่อมใสในพระรัตนตรัยและเป็นคนมีศีลมีกัลยาณธรรมนำหมู่นำบริวารนำลูกนำหลานทำทานเป็นนิจยังไม่ดับจิตก็ได้รับแต่ความสุขครั้นแตกตายทำลายขันธ์แล้วก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์องค์สมเด็จพระจอมทันจึงได้ตรัสเตือนพุทธบริษัทไว้ว่าอามะภิกขเวอัปปมัตตาหิคหัตถาวาปปิจิตาวาสัพพธโมทันติเยวะดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลายขอรับรองว่าถ้าบุคคลใดไม่ประมาทแล้วจะเป็นคฤหัสถ์ก็ตามจะเป็นบรรพชิตก็ตามย่อมจะเพลิดเพลินในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อดังนี้แล้วพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนาต่อไปอีกว่ายิทะโมทติเปจโมทติกตะปุญโยอุปยทาโมทติโสโมทติโสปโมทติทิสวากรรมวิสุทธิมัตตโนผู้ที่ได้ทำบุญไว้ย่อมเพลิดเพลินอยู่ในโลกทั้งสองคือเพลิดเพลินในโลกนี้เพลิดเพลินอยู่ในโลกหน้าเมื่อได้เห็นความบริสุทธิ์คือความถึงพร้อมแห่งบุญของตนแล้วย่อมมีความสุขคือความเพลิดเพลินยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณทีเดียวดังนี้ประวัติย่อของพระนางวิสาขานางวิสาขามหาวสิกานั้นเป็นหญิงมีบุญมากนางได้ทำบุญกุศลมีทานเป็นต้นไว้มากทั้งในภพก่อนและภพนี้ในภพนี้นางได้ให้ทานรักษาศีลฟังธรรมสร้างทวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนาก็มากนางได้เจริญสมถะวิปัสสนาตั้งแต่อายุได้7 ขวบได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเวลามีชีวิตอยู่ก็เพลิดเพลินเป็นอย่างยิ่งจนถึงกับพาลูกหลานร้องเพลงวนรอบพระวิหารที่ตนได้สละทรัพย์สร้างถวายพระพุทธเจ้าไว้เมื่อนางแตกตายทำลายขันธ์ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นที่5คือชั้นนิมมานรดีทั้งนี้ก็เพราะผลแห่งทานศีลภาวนาที่นางได้สั่งสมอบรมไว้นั่นเองเป็นภรวะปัจจัยถามว่าพระพุทธรูปหมายความว่าอย่างไรตอบหมายความว่าพระรูปของพระพุทธเจ้าการสร้างพระพุทธรูปจะมีอานิสงส์อย่างไรบ้างตอบว่าการสร้างพระพุทธรูปมีอานิสงส์มากมายหลายประการเหลือที่จะนับจะประมาณได้ขอสาธกยกมาแสดงไว้ในที่นี้แต่พอเป็นตัวอย่างหรือพอเป็นแนวทางของผู้สนใจเท่านั้น
หนึ่งผู้สร้างพระพุทธรูปชื่อว่าได้บำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุถึง10 ประการคือ 1. ทานใหม่บุญสำเร็จด้วยการให้ทานหมายความว่าผู้สร้างต้องนำพระพุทธรูปไปถวายพระสงฆ์ไว้ในวัดใดวัดหนึ่งเพื่อให้พระภิกษุสามเณรหรืออุบาสกอุบาสิกาได้กราบไหว้สักการบูชาและก่อนที่จะได้ถวายผู้สร้างก็ต้องบริจาคเงินสร้างหรือเช่ามาแล้วนี้เป็นทานใหม่เป็นกุศลขั้นต้นต่อมาก็มีการเฉลิมฉลองอีกเจ้าภาพก็ต้องบริจาคจตุปัจจัยทายทานถวายพระได้ทำบุญอีกเป็นขั้นที่2นี้ก็จัดเป็นทานใหม่กุศลขั้นที่2ถึงแม้ว่าจะสร้างไปไว้ที่บ้านเพื่อสักการบูชาก็ต้องปฏิบัติโดยทำนองเดียวกันนี้ดังนั้นผู้สร้างพระพุทธรูปจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญทานใหม่กุศลคือบุญที่สำเร็จด้วยการให้ทานไปด้วย 2. ศีลใหม่บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลหมายความว่าก่อนแต่จะทำการถวายทานหรือถวายพระพุทธรูปเจ้าภาพก็ต้องสมาทานศีลเสียก่อนศีลที่สมาทานคราวนี้เกิดขึ้นเพราะการสร้างพระพุทธรูปเป็นปัจจัยดังนั้นผู้สร้างพระพุทธรูปจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญศีลใหม่กุศลคือบุญที่สำเร็จโดยการรักษาศีลไปด้วย 3. ภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาคำว่าภาวนานั้นมีอยู่2 อย่างคือสมถะภาวนา1วิปัสสนาภาวนา1การได้เห็นพระพุทธรูปด้วยตาได้กราบไหว้ด้วยกายได้เปล่งวาจาระลึกถึงพระพุทธคุณใจก็น้อมนึกไปตามชื่อว่าผู้นั้นได้เจริญพุทธานุสติกรรมฐานจัดเป็นสมถกรรมฐานเป็นมหากุศลด้วยจิตดวงนี้ถ้าตายไปอย่างต่ำก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างกลางก็สามารถไปสวรรค์ได้ไปสู่พรหมโลกได้อย่างสูงก็เป็นปัจจัยให้ไปถึงพระนิพพานได้ดังพระปีติมลเถระเป็นตัวอย่างคือพระปีติมลเถระนั้นท่านได้กวาดลานวัดแต่เช้าตรู่เขาได้เห็นพระรูปของพระพุทธเจ้าซึ่งเทวดาหรือมารเนรมิตขึ้นพอท่านได้เห็นก็เกิดปิติโสมนัสดีใจแล้วยกปีติขึ้นมาพิจารณาเจริญวิปัสสนากรรมฐานจนได้บรรลุมรรคผลนิพพานดังนั้นผู้สร้างพระพุทธรูปจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญภาวนากุศลไปด้วยแม้ตัวเองระลึกถึงเมื่อไรก็เป็นพุทธานุสติจาคานุสติ 4. อัปปจายนะใหม่บุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อท่านผู้เจริญโดยวัยโดยคุณโดยชาติการกราบไหว้พระพุทธรูปไหว้พระสงฆ์หรือไหว้ผู้แก่กว่าชื่อว่าได้ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อท่านผู้เจริญโดยคุณโดยวัยจัดเป็นบุญกิริยาวัตถุมีอานิสงส์ให้เกิดในตระกูลสงฆ์ดังนั้นผู้สร้างพระพุทธรูปจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญอัปปจายนะใหม่กุศลไปด้วย 5. วิยาวัจจะใหม่บุญสำเร็จด้วยการช่วยขนขวายในกิจที่ชอบหมายความว่าในการสร้างพระพุทธรูปนั้นจะต้องอาศัยคนเป็นจำนวนมากการวิ่งเต้นช่วยกันในการกร่อพระในงานฉลองพระในงานนำพระไปถวายเป็นต้นชื่อว่าเป็นมหากุศลมีผลไม่น้อยเช่นพระเจ้าจันทประโชติพระวิยาวัจเถระเป็นตัวอย่างดังนี้คือก็พระเจ้าจันทประโชติได้ช่วยนายไปรับบาตรพระมาใส่อาหารและนำกลับไปถวายพระปรารถนาเป็นพระเจ้าแผ่นดินและปรารถนาให้มียานพาหนะดีๆเดินทางได้วันละหลายโยชน์ปรารถนาให้ตนมีอำนาจมากครั้นตายแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดินมีนามว่าพระเจ้าจันทประโชติสมกับความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการขอพระวิยาวัจเถระในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามวิปัสสีท่านได้เป็นผู้ช่วยเหลือในกิจการของวัดและได้ช่วยเหลือในงานทำบุญต่างๆตายจากชาตินั้นได้ไปเกิดในสวรรค์จุติมาเกิดเป็นพระราชาได้ออกบวชเจริญวิปัสสนากรรมฐานสำเร็จเป็นพระอรหันต์แต่ฉันในปฏิสัมภิทาทั้ง4ได้วิโมกข์8และอภิญญา6ดังนั้นผู้สร้างพระพุทธรูปจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญวิยาวัจจะใหม่กุศลไปด้วย 6. ปฏิทานใหม่บุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญหมายความว่าผู้ที่สร้างพระพุทธรูปนั้นจำเป็นอยู่เองที่จะต้องบอกญาติสนิทมิตรสหายให้ทราบเพื่อร่วมอนุโมทนาในการหล่อการฉลองการถวายเป็นต้นนอกจากนั้นยังจะต้องอุทิศส่วนกุศลให้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายายท่านผู้มีพระคุณท่านผู้มีบุญคุณทุกท่านตลอดเทพบุตรเทพธิดาเป็นต้นอีกดังนั้นผู้สร้างพระพุทธรูปจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญปฏิทานใหม่กุศลไปด้วย 7.
ปัตตานุโมทนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญหมายความว่าเมื่อผู้สร้างพระพุทธรูปได้บอกบุญแจ้งข่าวแก่ญาติมิตรแล้วญาติมิตรผู้ใจบุญเหล่านั้นก็จะต้องพากันอนุโมทนาต้อนรับเป็นอย่างดีเมื่อมาร่วมอนุโมทนาท่านเจ้าภาพก็พลอยปลื้มปีติอนุโมทนาสาธุการตอบอีกการปฏิบัติอย่างนี้จัดเป็นบุญเป็นกุศลด้วยกันทั้งสองฝ่ายดังนั้นผู้สร้างพระพุทธรูปจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญปัตตานุโมทนาไมยกุศลไปด้วย8ธรรมสวนามัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมหมายความว่าในการสร้างพระพุทธรูปนั้นเจ้าภาพก็ได้นิมนต์พระไปสวดชยันโตหรือเจริญพระพุทธมนต์แสดงธรรมเจ้าภาพบางคนก็ได้พิมพ์หนังสือทำแจกเป็นวิทยาทานแจกเป็นธรรมทานในงานหล่อพระงานฉลองพระนั้นอีกด้วยการปฏิบัติเช่นนี้ชื่อว่าเจ้าภาพได้ให้ธรรมะเป็นฐานพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญไว้ในพระไตรปิฎกว่าสัพพทานังธรรมทานังขินาติให้ทำเป็นทานชนะการให้ทุกอย่างสัพพรสังธรรมรโสขินาติรสพระธรรมชนะรสทุกอย่างสัพพรติงธรรมรติขินาติความยินดีในธรรมชนะความยินดีทุกอย่างดังนี้ทั้งตัวเองและผู้มาร่วมงานก็ได้มีโอกาสฟังธรรมไปด้วยการฟังธรรมพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นมงคลนั้นสูงสุดประการหนึ่งดังพระบาลีในมงคลสูตรว่ากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมังการฟังธรรมตามการเป็นมงคลนั้นสูงสุดดังนี้ดังนั้นผู้สร้างพระพุทธรูปจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญธรรมสวนามัยกุศลไปด้วย9ธรรมเทศนามัยบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมหมายความว่าการที่พระสงฆ์ได้มาเจริญพระพุทธมนต์ก็ดีได้มาสวดชยันโตก็ดีได้มาแสดงธรรมก็ดีทั้งนี้ก็เพราะเจ้าภาพเป็นผู้อาราธนานี้ก็ชื่อว่าเจ้าภาพได้บุญอันสำเร็จจากการแสดงธรรมแล้วดังนั้นผู้สร้างพระพุทธรูปจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญธรรมเทศนามัยกุศลไปด้วยทิฏฐุชุกรรมการทำความเห็นให้ตรงหมายความว่ากุศลนั้นมีอยู่4ขั้นคือกุศลขั้นกามพจรได้แก่มหากุศลต่างๆมีการสร้างพระพุทธรูปถวายทานสร้างสาราการประเรียนฟังธรรมแสดงธรรมสร้างโบสถ์สร้างวิหารเป็นต้นทางสายนี้เป็นทางไปสวรรค์ทางไปสวรรค์นั้นได้แก่มหากุศล8การสร้างพระพุทธรูปเป็นต้นเป็นมหากุศลตายด้วยจิตมหากุศลมีผลให้ไปเกิดในสวรรค์6ชั้นมีชั้นจตุมชั้นดาวดึงส์เป็นต้น2กุศลขั้นรูปาวจรได้แก่การเจริญสมถกรรมฐานเช่นพุทธานุสติระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าโดยเอาพระพุทธรูปมาเป็นอารมณ์เป็นตัวอย่าง3กุศลขั้นรูปาวจรได้แก่การเจริญอรูปกรรมฐาน4มีอากาสานิจายตนะเป็นต้น4กุศลขั้นโลกุตระได้แก่การเจริญวิปัสสนากรรมฐานมีภาวนาว่าพองหนอยุบหนอเป็นต้นการที่ผู้สร้างพระพุทธรูปได้เกิดศรัทธาจนถึงกับได้สละเงินเป็นจำนวนมากออกมาสร้างพระพุทธรูปได้และสละออกมาทำทานในงานฉลองพระพุทธรูปได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นตรงเห็นถูกต้องเห็นถูกแท้เพราะเป็นบุญของตนเองไม่ใช่บุญของใครเลยท่านได้เจริญสมถะวิปัสสนาเพิ่มขึ้นไปอีกก็ยิ่งเป็นความเห็นที่ถูกที่ตรงตามพุทธประสงค์เต็ม 100% ทีเดียวดังนั้นผู้สร้างพระพุทธรูปจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญทิฏฐุชุกรรมกุศลไปด้วย2ผู้สร้างพระพุทธรูปชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทต่อมหากุศล3ชื่อว่าได้เป็นผู้เตรียมตัวก่อนตาย4ชื่อว่าเป็นผู้ได้บูชาพระพุทธเจ้าด้วยอามิสบูชาและปฏิปฏิบูชา5ชื่อว่าได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป6ชื่อว่าได้สร้างมงคลชีวิตให้แก่ตนเอง7ชื่อว่าได้สร้างที่พึ่งอันเกษมให้แก่ตนทั้งภพนี้และภพหน้า8ชื่อว่าได้สร้างตัวอย่างอันดีงามไว้ให้แก่อนุชนรุ่นหลัง9ชื่อว่าได้รักษาวัฒนธรรมอารยธรรมของชาวพุทธไว้เป็นอย่างดี10ชื่อว่าเป็นผู้มาดีไปดีอยู่ดีกินดีเพราะได้สร้างบุญกุศลไว้แล้วบุญเป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้โลกหน้า11ชื่อว่าได้เป็นผู้อยู่ใกล้พระรัตนตรัยและเข้าถึงพระรัตนตรัยโดยแท้12ชื่อว่าไม่เสียทีที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเพราะได้มีศรัทธาเลื่อมใส13การสร้างพระพุทธรูปชื่อว่าเป็นบุญนี้แหละจะให้สมบัติทุกอย่างและเป็นที่พึ่งขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงตั้งหลักฐานต่อไปนี้1อัจฉริยะ
บุญนี้ใครจะมาแย่งเอาไปไม่ได้สองอนุคามินีบุญนี้จะติดตามผู้ทำไปทุกฝีก้าวดุจจะเงาตามตนฉะนั้นสามเอตังอาทายคัจจติเมื่อละร่างนี้ไปแล้วบุญยังสามารถติดตามตนไปได้ทุกหนทุกแห่งสี่อาสาธารมันเยสังบุญนี้ไม่ทั่วไปแก่คนใครแก่คนอื่นใครทำใครได้ตุจอาหารใครกินใครอิ่มฉะนั้นห้าอโจระหรโนนิธิบุญนี้เป็นขุมทรัพย์อันถาวรโจรลักไปไม่ได้ไปก็เผาไม่ได้น้ำก็ท่วมไม่ได้ใครก็จี้ไม่ได้โศกสัพพกามะทโทนิธิบุญนี้เป็นขุมทรัพย์อำนวยสมบัติที่เราต้องการในทุกอย่างเจตยังเทวาภิปัฏฐินติเทวดาและมนุษย์ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นตามปรารถนาก็เพราะบุญแปดสุวรรณตามีผิวพรรณงามก็เพราะบุญเก้าสุสรตามีเสียงไพเราะก็เพราะบุญสิบสุสันธานังมีสวดทรงงามก็เพราะบุญ11สรูปตามีรูปสวยก็เพราะบุญ12อาทิปัจจังได้เป็นใหญ่ก็เพราะบุญ13ปริวาโรมีบริวารซื่อสัตย์จงรักภักดีก็เพราะบุญ14ประเทศรัชชังได้เป็นพระราชาในประเทศหนึ่งก็เพราะบุญ15อิสริยังได้อิสริยศก็เพราะบุญ16จักรวรรดิสุขังปิยังได้รับความสุขของพระเจ้าจักรพรรดิอย่างเลิศก็เพราะบุญ17เทวรัชชัมปิได้เป็นพระราชาในเทวดาก็เพราะบุญ12มานุสิกาจะสัมปติได้สมบัติมนุษย์สมบัติก็เพราะบุญ19ยาเทวโลเกจะยารติได้สวรรค์สมบัติก็เพราะบุญ20นิพพานสัมปติได้นิพพานสมบัติก็เพราะบุญ11มิตรสัมปตมาคมะได้เพื่อนดีมิตรดีก็เพราะบุญ22วิชาวิมุตติวสีภาวได้ความชำนาญในวิชาและวิมุตติก็เพราะบุญ23ปฏิสัมภิทาแตกฉันในปฏิสัมภิทา4ก็เพราะบุญ4วิโมกขาได้วิโมก3วิโมก8ก็เพราะบุญ5สาวกปรมีได้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็เพราะบุญ26ปัจเจกโพธิได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เพราะบุญ27พุทธภูมิได้เป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะบุญ28สุขานังนิทานังบุญเป็นต้นเหตุของความสุขทั้ง7ประการ29สัมปตินังมูลังบุญเป็นรากเหง้าของสมบัติทั้งปวง30โภคนังปฏิฐานบุญเป็นที่ตั้งอาศัยของโภคะทั้งปวง31วิสมะคตัสสตานังเลนังบุญเป็นเครื่องป้องกันของบุคคลผู้เดินทางในวัฏสงสาร32ทานะสติโสอวัสโยที่พึ่งอาศัยเช่นกับบุญอันเกิดจากทานไม่มี33สีหาสนะสติสังบุญเป็นเหมือนที่อยู่ของพระยาราชสี34มหาปฐวีสติสังบุญเป็นเช่นกับพื้นแผ่นดินใหญ่เพราะเป็นที่พึ่งพาอาศัย35รัตถุสติสังบุญเป็นเช่นกับเชือกเพราะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของใจ36นาวาสติสังบุญเป็นเช่นกับเรือเพราะพาข้ามโอคสงสาร37สังฆามสุโรบุญเป็นเช่นกับบุคคลผู้แกล้วกล้าในสงคราม38สุสังคตะนครังบุญเป็นเช่นกับพระนครที่บุคคลตกแต่งดีแล้ว39ปฐุมสติสังบุญเป็นเช่นกับดอกปฐุมเพราะหอมและไม่เปื้อนด้วยของสกปรก40อคิสติสังบุญเป็นเช่นกับไฟเพราะเผาบาปให้หมดไป41อาสีวิสติสังบุญเป็นเช่นกับอสรพิษเพราะกัดเอาบาปออกทิ้ง42สีหสติสังบุญเป็นเช่นกับพระยาราชสีเพราะทำให้บุคคลองอาจแกล้วกล้า43เสตวสภสติสังบุญเป็นเช่นกับโคอุสุภราชเพราะเป็นของประเสริฐวิเศษสุด44หัตถีสติสังบุญเป็นเช่นกับพระยาช้างเพราะมีกำลังมาก45วลาหะอัศราชสติสังบุญเป็นเช่นกับม้าวลา6ตัวประเสริฐเพราะพาบุคคลข้ามวัฏสงสารได้อย่างปลอดภัย46คัตตมัคคังบุญเป็นหนทางที่นักปราชญ์มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นได้ดำเนินไปแล้ว47พุทธวังสังบุญเป็นวงของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์
48มังคลังบุญเป็นมงคลอันสูงสุดของชาวพุทธเพราะให้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ49อานิสงส์สร้างพระพุทธรูปที่ตนได้สละทรัพย์ออกมาก่อสร้างไว้ในพระพุทธศาสนาสำหรับสักการะบูชากราบไหว้จะได้เป็นเครื่องเตือนใจแก่ผู้สัญจรไปมาแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยจะได้มีความดีใจปีติโสมนัสแล้วจะได้ประพฤติปฏิบัติตามพระบรมพุทโธว่าตัดขาดจากการคบหาสมาคมกับคนพาลสันดานหยาบกลับเป็นผู้ตั้งตนไว้ในทางที่ชอบคือละมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดเสียจะกลับตนตั้งตัวใหม่ไว้ในสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้องตามทำนองครองธรรมประพฤติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนมีการให้ทานรักษาศีลฟังธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญสมถะวิปัสสนากรรมฐานตามสมควรแก่ภาวะของตนเป็นฆราวาสครอบครองเย้าเรือนก็ตั้งตนไว้ในศีลธรรมอันเป็นวินัยของคฤหัสถ์และให้ทานตามสมควรแก่โภคทรัพย์ของตนถ้ามีความรู้สึกซาบซึ้งในใจเลื่อมใสจนสละราคารวาสวิสัยออกสู่เนกขมะบรรพชาอุปสมบทก็พึงตั้งตนไว้ในศีลาจารวัตของบรรพชิตคือตั้งจิตรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมศึกษาธรรมวินัยให้เข้าใจตั้งใจเจริญสมถะวิปัสสนาอย่าให้ขาดจะได้เป็นผู้ช่วยส่งเสริมค้ำชูพระพุทธศาสนาให้ยืดยาวออกไปตราบเท่า 5,000 ประวัติศาสตร์การสร้างพระพุทธรูปมีประโยชน์หลายสถานสามารถอำนวยผลให้แก่ผู้สร้างและผู้ได้ทัศนาในปัจจุบันภพนี้และภพหน้าดังพระเถระรูปหนึ่งบำเพ็ญกรรมฐานอยู่ณประเทศลาวป่าวันหนึ่งได้เห็นพระพุทธรูปเกิดปิติโสมนัสระลึกถึงพระพุทธคุณแล้วบำเพ็ญเพียรเจริญวิปัสสนากรรมฐานจนได้บรรลุพระอรหัตตมรรคอรหัตตผลพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ในวันนั้นเองเพราะฉะนั้นการเห็นพระพุทธรูปจึงจัดเป็นทัศนานุตตริยะแปลว่าการเห็นอย่างประเสริฐให้เกิดบุญกุศลตั้งแต่ขั้นต่ำจนกระทั่งถึงพระนิพพานทำให้ผู้ใดเห็นตื่นจากบาปอกุศลไม่หลงงมงายเหล่าเทพยดาและมนุษย์จะระลึกถึงพระพุทธคุณว่าอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้นก็ต้องได้เห็นพระพุทธเจ้าหรือพระรูปของพระพุทธเจ้าคือพระพุทธรูปโดยทางใดทางหนึ่งเสียก่อนเพราะเหตุนั้นท่านจึงพรรณนาอานิสงส์สร้างพระพุทธรูปไว้นาประการดังต่อไปนี้คือ 1. บุคคลผู้ใดได้สละทรัพย์สร้างพระพุทธรูปเมื่อแตกตายทำลายขันธ์จะได้เกิดเป็นเศรษฐีมีทรัพย์มาก 2. ผู้ใดได้สร้างพระพุทธรูปโดยดีบุกครั้นแตกตายแล้วผู้นั้นจะได้เป็นเทวดามีฤทธานุภาพมาก 3. ผู้ใดได้สร้างพระพุทธรูปด้วยเงินผู้นั้นจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชในปรภพเบื้องหน้า 4. ผู้ใดได้สร้างพระพุทธรูปด้วยทองเหลืองหรือทองสำริดผู้นั้นจะได้เป็นบรมกษัตราธิราช 5. ผู้ใดได้สร้างพระพุทธรูปด้วยศิลาหรือดอกไม้ป่นเจือกันขึ้นเป็นองค์พระผู้นั้นจะได้เป็นท้าวสักกเทวราชเป็นใหญ่กว่าทวยเทพในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 6. ผู้ใดได้สร้างพระพุทธรูปด้วยแก่นจันทร์ผู้นั้นจะได้เป็นใหญ่ในประเทศราชประกอบไปด้วยจาตุรงคเสนา 7. ผู้ใดได้สร้างพระพุทธฉายาใส่แผ่นผ้าหรือโลหะต่างๆผู้นั้นจะได้เป็นพระมหาพรหม 8. ผู้ใดได้สร้างพระพุทธรูปด้วยทองคำมาธรรมชาติผู้นั้นจะปรารถนาเป็นพุทธภูมิปัจเจกภูมิสาวกภูมิอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะสำเร็จดังความปรารถนาในปรภพเบื้องหน้าโดยแท้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ขวนขวายสร้างพระพุทธปฏิมากรหรือพระพุทธรูปโดยนาวัตถุดังที่ได้พรรณนามาแล้วนั้นเพื่ออุทิศบูชาพระรัตนตรัยจะได้เป็นที่สักการะกราบไหว้เคารพบูชาแก่เทวดา
และมนุษย์นิกรย่อมเป็นบุญล้ำเลิศประเสริฐหนักหนาสมดังพระพุทธภาษิตว่าบุญญาณิปรโลกัสสมิงปฏิทาโหนติปานินังบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้าดังนี้แม้ในอัตภาพนี้เมื่อระลึกถึงกุศลขึ้นมาคราวใดก็มีใจปีติปราโมทย์มีความสุขกายสบายใจในคราวนั้นครั้นแตกตายทำลายขันธ์ละโลกนี้ไปแล้วย่อมมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าเอวังมหัตถิกาเอสายะทิทังปุญญสัมปทาบุญดีและมีประโยชน์อันยิ่งใหญ่ไพศาลดังบรรยายมาชนี้ตัสมาธิราปสังสันติปันดิตากตปุญญตังเพราะฉะนั้นคนมีปัญญาทั้งหลายจึงพากันยกย่องสรรเสริญบุคคลผู้ที่ได้ทำบุญไว้แล้วว่าเป็นผู้ไม่ประมาทการสร้างพระพุทธรูปก็ได้ชื่อว่าสร้างมหากุศลคือสร้างบุญเมื่อมีบุญแล้วก็จะได้รับประโยชน์โสธิผลอันเป็นส่วนอานิสงส์ทั้งภพนี้และภพหน้าดังวิสัชนามาด้วยประการฉะนี้ให้ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายอานิสงส์สร้างพระพุทธรูปที่อาตมาได้แสดงมานี้ก็พอสมควรเจเวลาทีนี้เมื่อเราสร้างพระพุทธรูปแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรจึงจะได้บุญขั้นเป็นขั้นไปเราสร้างพระพุทธรูปนี่เป็นบุญขั้นหนึ่งเรียกว่ากามวจรกุศลถ้าสร้างพระพุทธรูปเฉยๆมีความดีใจปลื้มใจมันก็อยู่ในขั้นทานกุศลขั้นทานกุศลก็มีผลให้เกิดในสวรรค์ก็ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ได้ดังนั้นผู้สร้างพระพุทธรูปจึงชื่อว่ามีส่วนหรือมีสิทธิมีอานิสงส์ที่จะให้เกิดเป็นคนก็ได้เป็นอย่างต่ำเป็นเทวดาก็ได้เป็นอย่างสูงทีนี้เมื่อเราสร้างพระพุทธรูปแล้วถ้าเราจะให้ได้ผลสูงขึ้นไปให้ไปเกิดพรหมโลกหรือให้ไปนิพพานเราก็ต้องเอาพระพุทธรูปนั่นแหละสมมติโยมสร้างพระพุทธรูปแล้วโยมนึกถึงฐานที่โยมสร้างมีหลายประการถ้าพระพุทธรูปนั้นโยมสร้างแล้วโยมจะเอาพระพุทธรูปเป็นอารมณ์ก็ได้ถ้าเอาพระพุทธรูปเป็นอารมณ์โยมต้องนั่งขัดสมาธิมือขวาทับมือซ้ายขาขวาทับขาซ้ายแล้วก็ดูพระเกศดูพระเศียรดูพระพักตร์ดูพระหัตถ์ดูหมดทั้งองค์และหลับตาโยมก็ภาวนาพุทโธพุทโธเอาใจไว้ที่พระเกศสัก100 ครั้งแล้วก็เลื่อนลงมาพระเศียรว่าพุทโธสัก100 ครั้งแล้วเลื่อนลงมาที่พระพักตร์ว่าพุทโธพุทโธสัก100 ครั้งเสร็จแล้วโยมก็เลื่อนไปที่พระหัตถ์ซ้ายพระหัตถ์ขวาแขนซ้ายแขนขวาก็ภาวนาพุทโธพุทโธสัก100 ครั้งเสร็จแล้วไปมุดทั้งองค์พระภาวนาพุทโธพุทโธสัก100 ครั้งเสร็จแล้วเชิญท่านมานั่งฝ่ามือข้างขวาที่จริงท่านไม่มานะเอาแต่พระคุณมาแต่ใจโยมต้องปักจี้ลงไปตรงกลางฝ่ามือข้างขวาภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วโยมเอาใจมาไว้ที่บ่าข้างขวาภาวนาพุทโธพุทโธ100 ครั้งเอาไว้กลางศีรษะภาวนาพุทโธพุทโธ100 ครั้งแล้วไปให้อยู่เหนือสะดือโยมประมาณ2 นิ้วภาวนาพุทโธพุทโธ100 ครั้งเสร็จแล้วโยมก็ต่อวิปัสสนาพองหนอยุบหนอไปเลยเนี่ยที่เจริญอย่างนี้เรียกว่าเอาพุทธรูปเอาพระพุทธรูปมาเป็นบาตรเจริญสมถะให้ได้ใจเป็นสมาธิเพราะเราชอบเรายึดอยู่ตรงนี้เราพอใจตรงนี้เสร็จแล้วโยมก็ต่อวิปัสสนาพองหนอยุบหนอเลยอย่างนี้เรียกว่าเอาสมถะเป็นบาตรจะได้ต่อวิปัสสนานี่อานิสงส์สร้างพระรูปเอามาเป็นเรือนใจอย่างนี้ได้อันนี้ก็เรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐานแล้วก็เป็นปัจจัยเพื่อจะให้ต่อเอาวิปัสสนากรรมฐานได้ทำอย่างนี้ก็เป็นประโยชน์กว่าดีโยสร้างพระพุทธรูปแล้วเอาประโยชน์เยอะเนื้อโยมจะไม่ทำอย่างนั้นนะจะไม่ต้องว่าอย่างนี้ก็ได้โยมสร้างพระพุทธรูปแล้วโยมนึกถึงทานโยมบริจาคไป30,000หรือ40,000หรือกี่พันก็แล้วแต่พระพุทธรูปองค์นี้โยมก็นึกถึงทานที่โยมบริจาคสิทีนี้นั่งขัดสมาธิกว่าทานังเมปริสุทธังทานังเมปริสุทธังทานของข้าพเจ้าบริสุทธิ์ดีแล้วเนาะทานของข้าพเจ้าบริสุทธิ์ดีเนาะนี้เรียกว่าจาคานุสติกรรมฐานเราลึกถึงทานที่โยมได้บริจาคแล้วเป็นทางที่จะไปพรหมโลกไงสูงขึ้นไปจากนั้นไปอีกโยถ้าได้ฌานถ้าไม่ได้ฌานก็มาสวรรค์ทีนี้ถ้าเจริญพระพุทธรูปเนี่ยไม่ได้ฌาน
เพราะพระพุทธรูปนี่ฌานไม่เกิดได้แค่อุปจารสมาธิตามหลักเท่านั้นอารมณ์ที่ไม่ถึงฌานมันก็มีอยู่10อย่าง1พุทธานุสติ2ธรรมานุสติ3สังขานุสติ4ศีลานุสติ5จาคานุสติ6เทวตานุสติ7อุปสมานุสติ8มรณานุสติ9อาหาเรปฏิกูลสัญญา10จตุธาตุวัฏฐานกำหนดธาตุ4ธรรมฐาน40อย่าง10อย่างนี้เจริญจนตายก็ไม่ได้ฌานแต่ว่าได้แค่อุปจารสมาธิที่นี่สมมุติว่าเราอยากจะให้ได้ฌานเจริญพุทธคุณธรรมคุณไม่ได้ฌานเมื่อไม่ได้ฌานก็ต่อวิปัสสนาขั้นสูงไม่ได้เอาเป็นบาตไม่ได้นี่เราจะทำไงก็อธิษฐานจิตสมมติเจริญพุทโธเห็นพระพุทธรูปชัดแล้วเราก็อธิษฐานให้ท่านลงน้ำหายวับลงไปเราก็เพ่งอาโปกสินแล้วก็จะได้ฌานก็เอาฌานเป็นบาตต่อวิปัสสนาได้อย่างนี้เรียกว่าเอาพระพุทธรูปที่เราสร้างนั่นแหละมาเป็นอารมณ์ของพระกรรมฐานก่อนอย่างนี้เราหาผลประโยชน์อันเกิดจากการสร้างพระพุทธรูปให้ได้ให้เป็นทานกุศลก็ได้ให้เป็นศีลกุศลก็ได้ให้เป็นภาวนากุศลก็ได้ให้เป็นบุญขั้นกามาวจรก็ได้ขั้นรูปาวจรกุศลก็ได้หรือขั้นอรูปาวจรก็ได้หรือจะไปขั้นโลกุตระก็ได้ขึ้นอยู่กับความเข้าใจขึ้นอยู่กับความชำนาญของผู้สร้างญาติโยมท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายอาตมาภาพได้แสดงอานิสงส์สร้างพระพุทธรูปมาในวันนี้ก็ยังไม่บริบูรณ์นี้นักแต่เห็นสมควรแก่การเวลาดังนั้นท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายธรรมะที่ได้บรรยายไว้มีหลายเรื่องที่ท่านพระครูปนัดประตมมหาสุภาพบันทึกไว้คือคุณค่าของคนก็มีและก็อานิสงส์การเจริญวิปัสสนาก็มีพิสูจน์นรกพิสูจน์สวรรค์พิสูจน์นิพพานเรื่องบ่อยๆคนเราตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนทำบุญอย่างไรจึงจะได้พบพระศรีอริยเมตไตรแก่นแท้ของพุทธศาสนาอานิสงส์ทอดกฐินและอริยสัจสี่เพชรในดวงใจข่าอะไรจึงจะอยู่เป็นสุขพุทธพยาบาลเตรียมพร้อมขนตายใครกังวลพุทธบูชาบารมี30ทัศปฏิจจสมุปบาท12เทศสนนาแล้วก็วิปัสสนาเบื้องต้นทางชีวิตเราจะไปทางไหนพิสูจน์สวรรค์พิสูจน์โลกหน้าพิสูจน์โลกก่อนทางไปนิพพานนำดีตามดีทำอย่างไรจึงจะได้จับชายจีวรของพระพุทธองค์มันไม่มีบารมีไม่แก่หลักธรรมสำคัญของคนครองเรือนเมตตาบารมีอานิสงส์ทอดผ้าป่าคนเราจะเป็นพระโสดาบันได้อย่างไรวิธีบรรเทาทุกข์ในปัจจุบันนี้ท่อบุญวงตกสายกรรมไขหนอข้อของใจธรรมจักรกบวัตนสูตรเทศกันแรกในโลกคุณค่าของการปฏิบัติธรรมและก็อานิสงส์สร้างพระพุทธรูปนี่แหละเป็น39กันนี้นั้นเจ้าหน้าที่ได้บันทึกไว้มีเทปเล็กๆใครต้องการก็ติดต่อพระครูประหลัดพนมหรือมหาสุภาพได้เพื่อจะได้ฟังให้เบาๆสมองบ้างอยากจะได้ผ่อนอารมณ์ให้จิตใจสบายอย่าอยู่เฉยๆเราเปิดทิ้งไว้เราก็ทำงานไปฟังไปก็ได้แต่ใจของเราอยู่กับบุญกับกุศลเป็นวันไปดีอยู่บางคนไถนาเขาก็เปิดวิทยุฟังไปบางคนทอดกล้วยแขกเขาก็เปิดฟังไปก็ได้เราฟังเอาบุญหูได้ยินบ้างเพราะการฟังธรรมนี่มันมีหลายอย่าง1ฟังเอาบุญ2ฟังเอาความรู้3ฟังพอเป็นอุปนิสัย4ฟังเพื่อปฏิบัติและ5ฟังผู้ทิศส่วนบุญอันนี้เรียกว่าฟังธรรมฟังเอาบุญหมายความว่าฟังแล้วได้บุญตรงไหนเราต้องเข้าใจคำว่าบุญซะก่อนบุญแปลว่าชำระเป็นนามไม่มีตัวไม่มีตนชำระกายวาจาใจของเราให้สะอาดนั่นแหละมันเหมือนกันกับแฟบนี่มันชำระมันฟอกผ้าให้สะอาดบุญก็เหมือนกันแฟบเป็นรูปต้องฟอกเสื้อผ้าซึ่งเป็นรูปด้วยกันส่วนบุญนี่เป็นนามใจของเราเป็นนามก็ต้องเอานามต่อนามชำระล้างกันจึงจะได้บาปก็เป็นนามนั้นบุญจึงแปลว่าชำระกายวาจาใจให้สะอาดเมื่อเราฟังธรรมนี้ได้บุญตรงไหนเราลองนึกขณะที่ฟังพระท่านเทศกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ของเราบริสุทธิ์นั่นแหละบุญเกิดทางกายโยมแล้วอันนี้เรียกว่าฟังเอาบุญทัดตายด้วยจิตอย่างนี้ต่ำก็เกิดเป็นคนสูงก็เกิดสวรรค์ได้มีเยอะแยะตัวอย่าง2ฟังเอาความรู้อันนี้ต้องจำถ้าไม่จำก็ไม่ได้ความรู้หรอกจำฟังแล้วมันก็ลืมก็ไม่ได้ความรู้โบราณเราต้องเขียนไว้ด้วยนะจึงจำเป็นต้องเขียน
อันนั้นโยมฟังแล้วก็ลืมก็เอาเทปไปเปิดฟังได้ม้วนหนึ่งก็ประมาณ40 บาทพระท่านอัดไว้แล้วเราก็มาจองจากท่านก็อัดให้คุณโยมไขสีหรือใครมาสั่งไว้5 ม้วนคุณแพทย์หญิงฤดีอะไรสั่งไว้5 ม้วนติดต่อมาทางคุณกนกเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเอาไปเป็นเพื่อนเวลาไม่สบายอันนี้ก็จะได้ฟังเพลินไปดีโยให้ใจอยู่กับบุญกับกุศลแม้เวลาจะตายจิตของเรายึดมันอยู่นี้เราก็ไม่หลงไม่ลืมเป็นบุญเป็นกุศลดีโยนี่เราฟังเอาคงรู้นี่ต้องจดต้องจำโบราณท่านว่าเห็นแล้วจดไว้ทำให้แม่นยำเหมือนทราบแล้วจำไว้ได้ทั้งมวลเมื่อหลงลืมไปจะได้สอบสวนคงไม่แปรปรวนจากที่จดตรงฟังแล้วก็ต่อจะจำได้ก็ต้องเขียนต้องจดต้องบันทึกเทปฟังนี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้เขามีสบายพวกนักศึกษานักเรียนนี่มีเทปเปิดครูสอนไว้สอนก็เปิดฟังได้มันก็สะดวกสบายดีโยวิทยาศาสตร์เจริญ3ฟังพอเป็นอุปนิสัยปัจจัยอันนี้หมายความว่าเมื่อฟังได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างชัดบ้างไม่ชัดบ้างรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ยังเป็นอุปนิสัยปัจจัยได้นี่ก็ไม่ได้ฟังหลายเท่านะก็ดูงูเหลือมฟังอายตนะกถาไม่รู้เรื่องตายด้วยใจที่ฟังธรรมะนี่แหละงูก็ยังได้ไปเกิดในสุคติได้ผลสุดท้ายก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ได้ออกบวชฟังเรื่องอายตนะกถาจากพระเถระองค์หนึ่งเลื่อมใสจนถึงยอมบวชเจริญกรรมฐานสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้นี่มันเป็นอานิสงส์อย่างนี้อานิสงส์ของการฟังธรรมเป็นปัจจัยพระพุทธเจ้าท่านเทศไว้ว่าจัตตารโรมีภิกขเวกาลาสัมมาภาวิยมนาดูก่อนภิกษุทั้งหลายการทั้ง4ให้บุคคลให้เป็นไปอยู่โดยชอบการทั้ง4นั้นเป็นไฉนการทั้ง4นั้นคือการฟังธรรมหนึ่งการสนทนาธรรมหนึ่งการเจริญสมถะหนึ่งการเจริญวิปัสสนาหนึ่งถ้าให้เป็นไปโดยชอบย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพานอุปมาเหมือนน้ำฝนที่ตกลงมาจากท้องฟ้าสู่พื้นสุธาทานยังลูกขาระดาวันที่เราปลูกไว้ให้แตกผลิกิ่งก้านสาขาผลิดอกออกผลเป็นที่พึ่งของวิหกนกทั้งหลายตลอดคนด้วยน้ำนั้นก็จะไหลไปสู่ห้วยน้องคลองบึงตลอดจนถึงทะเลหลวงน้ำก็จะมากขึ้นเรือแพนาวาหงมัจฉาปลาทั้งหลายก็แหวกว่ายไปมาสบายคนก็ทำมาค้าขายติดต่อประเทศโน้นประเทศนี้ก็เพราะอาศัยน้ำนี่คือเกิดมาจากฝนดังนั้นผู้ที่ปฏิบัติธรรมะฟังธรรมะก็เป็นปัจจัยให้ไหลลอยละลิ้วไปจนกระทั่งถึงมรรคผลนิพพานเช่นเดียวกันข้อสำคัญไม่ติดฝั่งนี้ไม่ติดฝั่งโน้นไม่จมในท่ามกลางไม่ติดค้างอยู่บนบกแล้วก็จะต้องลอยไปจนถึงทะเลหลวงเราไม่ติดอยู่ฝั่งนี้ฝั่งโน้นในฝ่ายกิเลสตัณหาไม่ติดฝั่งนี้กับทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจไม่ติดฝั่งโน้นรูปเสียงเป็นรสโผฏฐัพพะไม่จมลงในท่ามกลางก็ไม่มีโลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นไม่ติดค้างอยู่บนบกก็ไม่มีทิฏฐิมานะไม่ถูกมนุษย์ลากขึ้นฝั่งก็ไม่ไปตามคนที่ชวนไปในทางชั่วไม่ถูกอมนุษย์ลากขึ้นฝั่งก็ไม่ปรารถนาแค่สวรรค์เท่านั้นปรารถนาให้ถึงนิพพานโน้นไม่ถูกน้ำวนดูดลงไปก็เพราะไม่ถูกกรรมคุณทั้ง5มันดูดลงไปไม่ผูกข้างในคือรักษาศีลให้ดีเสียเราก็จะไหลไปถึงมรรคผลนิพพานเช่นเดียวกันท่านสาธุชนใจบุญทั้งหลายอัตมภาพแสดงอานิสงส์สร้างพระพุทธรูปและปจินกะสิ่งละอันพละน้อยก็สมควรแก่การเวลาแล้ววันนี้เทศเดียวเทศอานิสงส์สร้างพระพุทธรูปในที่สุดนี้โดยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยติไสยบุญญาเขตและกุศลสมบัติอนวัชกิจธรรมามิตรสักการะบูชาญาติโยมทั้งหลายในบำเพ็ญกองกุศลให้เป็นไปขอจงเป็นธรรมิกาวิถีปกป้องรักษาท่านทั้งหลายให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยจะเดินในลาภยศอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณและธนาสารสมบัติตลอดการเป็นนิจสถิตมั่นอยู่ในกุศลนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูรณ์กล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านเทอญยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะยิโตตินัง
เปตนังอุปกัปปติจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่ข้ายุโกภวาอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฒาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏฏันติอายุวันโนสุขังภะลังริมฝั่งแม่น้ำนิรันชนาใต้เงามาขอเรียนเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายร่วมปฏิบัติธรรมบวชชีพรามเนคขมะในโอกาสสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาประจำปี 2569 ระหว่างวันที่29ถึง31 พฤษภาคมนี้ณสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่21ของจังหวัดเชียงใหม่วัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อสาวาตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ติดต่อสอบถามหรือร่วมเป็นเจ้าภาพถวายข้าวต้มอาตารเพน้ำปานะ0819515864 0819515864 หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพทานังธัมมะทานังชินาติสัพพะสังธัมมรโสชินาติสัพพะติงธัมมรติชินาติตัณหคโยสัตตุขังขินาติติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องอานิสงส์สร้างพระไตรปิฎกให้ท่านสาธุชนได้สดับรับฟังสืบต่อไปเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ตามปกติได้เทศน์ปุจฉาวิสัชนา2 ธรรมาสน์แต่วันนี้ท่านพระครูประพนมไม่สบายเนื่องจากไปถอนฟันเลยเทศไม่ได้อาตมาก็เลยเทศองค์เดียวและเรื่องที่จะเทศนั้นก็มีผู้ขอร้องให้เทศถึงเรื่องอานิสงส์สร้างพระไตรปิฎกเพราะมีโยมญาติโยมไปสร้างพระไตรปิฎกไว้หลายคนถ้าอยากจะทราบอานิสงส์ดังนั้นจึงขอร้องให้เทศวันนี้ก็จะเทศถึงเรื่องอานิสงส์สร้างพระไตรปิฎกท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายศาสนาคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นเมื่อจะรวบรวมหรือกล่าวโดยสรุปย่อๆแล้วพระพุทธเจ้าของเราพระชนมายุ80 ปีออกบวชเมื่ออายุ29 ปีแสวงหาธรรมะที่จะเป็นพระไตรปิฎกนี่6 ปีก็รวมเป็น35 ปีแล้วหลังจากได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเทศนาสั่งสอนพุทธบริษัทอยู่อีก45 ปีก็รวมเป็น80 ปีพอดีทีนี้คำสั่งสอนที่เทศไปนั้นเมื่อพิมพ์เป็นหนังสือได้45 เล่มเท่ากับปีละเล่มรวม45 เล่มเรียกว่าพระไตรปิฎกแบ่งเป็นพระวินัยปิฎกหมวดหนึ่งมี8 เล่มพระสุตตันตปิฎกอีกหมวดหนึ่งมี25 เล่มพระอภิธรรมปิฎกอีกหมวดหนึ่งมี12 เล่มทีนี้อานิสงส์สร้างพระไตรปิฎกนะจะเป็นยังไงญาติโยมก็คงอยากจะรู้จึงขอร้องมาว่าจะแสดงองค์เดียวแต่ว่า2 ธรรมะถามตอบเพื่อให้เข้าใจง่ายคำว่าอานิสงส์แปลและหมายความว่าอย่างไรตอบแปลและหมายความได้หลายอย่างเช่น1อานิสงส์แปลว่าชมเชยหมายความว่าความดีต่างๆที่บุคคลได้ทำไว้เช่นความดีขั้นกามวจรคือความดีขั้นมนุษย์ความดีขั้นเทวดา6 ชั้นถ้าใครทำไว้ผู้นั้นจะได้ชมเชยคือได้รับผลแห่งความดีด้วยตนเองก่อนคือได้รับก่อนใครทั้งหมดส่วนคนอื่นเมื่อได้เห็นผู้นั้นได้รับความสุขก็จะยกย่องสรรเสริญและชมเชยว่าผู้นั้นมีบุญมีลูกก็ดีมีภรรยาก็ดีมีสมบัติอะไรๆก็ล้วนแต่ดีๆดังนี้เป็นต้น
2. อานิสงส์แปลว่าเบียดเบียนหมายความว่าผลของความดีที่บุคคลได้ทำไว้นั้นจะเบียดเบียนความชั่วคือเบียดเบียนบาปกำจัดบาปต่างๆออกทิ้งและป้องกันบุคคลผู้ทำความดีไว้นั้นไม่ให้ตกไปในที่ชั่วมีอบาย4เป็นต้นเช่นแม่ไก่ฟังธรรมกบฟังธรรมข้างคาวได้ฟังพระสวดอภิธรรมเป็นต้น 3. อานิสงส์แปลว่าไหลออกยิ่งหมายความว่าผลของความดีที่บุคคลได้ทำไว้นั้นจะอำนวยวิบากให้แก่ผู้ทำเป็นอย่างดียิ่งจะยกมาพอเป็นตัวอย่างคือทานกุศลเช่นบุคคลที่ได้ทำทานกุศลไว้ย่อมจะเป็นที่รักใคร่ชอบใจของคนเป็นอันมากคนทั้งหลายก็คบหาสมาคมกับผู้นั้นก็แกล้วกล้าในที่ประชุมมีชื่อเสียงฟุ้งขจรไปทั้งตามลมและทวนลมเมื่อแตกตายทำลายขันก็จะมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าข้อนี้มีธรรมิกะอุบาสกและพระนางวิสาขามหาวสิกาเป็นตัวอย่างคือธรรมิกะอุบาสกเป็นคนมีใจเลื่อมใสในพระรัตนตรัยและเป็นคนมีศีลมีกัลยาณธรรมนำหมู่นำบริวารทำทานเป็นนิจยังไม่ดับจิตก็ได้รับแต่ความสุขครั้นแตกตายทำลายขันแล้วก็ได้ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์องค์สมเด็จพระจอมทันได้ตรัสเตือนพุทธบริษัทไว้ว่าอามาภิกขเวอัปปมัตตาหิคหัตถาวาปภคิตาวาสัพพัทธโมทันติเยวะดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลายขอรับรองว่าถ้าบุคคลไม่ประมาทแล้วจะเป็นคฤหัสถ์ก็ตามจะเป็นบรรพชิตก็ตามย่อมจะเพลิดเพลินในที่ทุกแห่งทีเดียวดังนี้แล้วพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนาต่อไปอีกว่าอิทะโมทติเปตจโมทติกตปุญโยอุปยัตถโมทติโสโมทติโสปโมทติทิสวากรรมวิสุทธิมัตตโนผู้ที่ได้ทำบุญไว้ย่อมเพลิดเพลินอยู่ในโลกทั้งสองคือเพลิดเพลินอยู่ในโลกนี้เพลิดเพลินอยู่ในโลกหน้าเมื่อได้เห็นความบริสุทธิ์คือความถึงพร้อมแห่งบุญกรรมของตนแล้วย่อมมีความสุขมีความเพลิดเพลินเป็นทวีคูณทีเดียวส่วนพระนางวิสาขามหาวาสิกานั้นนางได้ทำทานไม่มากและได้เจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานจนได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเวลามีชีวิตอยู่ก็เพลิดเพลินเป็นอย่างยิ่งจนถึงกับพาหลานร้องเพลงวนรอบพระวิหารที่ตนได้สร้างถวายพระพุทธเจ้าไว้เมื่อแตกลายทำลายขันก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นที่5คือชั้นนิมมานรดีทั้งนี้ก็เพราะผลแห่งทานศีลภาวนาที่ตนได้สั่งสมบรมไว้เป็นภวะปัจจัยถามว่าพระไตรปิฎกหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าปิฎก3คือพระวินัยปิฎก1พระสุตตันตปิฎก1พระอภิธรรมปิฎก1ปิฎกทั้ง3นี้ว่าด้วยเรื่องอะไรว่าด้วยเรื่องคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าอย่างไรบ้างสอนไว้มากถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ถ้าจะย่อให้สั้นๆก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญาย่อลงมาให้เหลือ1ก็ได้แก่ความไม่ประมาททำไมจึงเหลือเพียง3เท่านั้นเพราะกิเลสของสรรพสัตว์ในโลกนี้เมื่อจะกล่าวโดยส่วนใหญ่แล้วมี3เท่านั้นคือกิเลสหยาบกิเลสกลางกิเลสละเอียดเมื่อฟังดูตามนี้แล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันกับศีลสมาธิปัญญาเลยถ้าฟังอย่างไม่ใช่ปัญญายังไม่ใช้ปัญญาคือถ้าฟังอย่างไม่ใช้ปัญญาก็น่าจะเห็นเป็นอย่างนั้นได้แต่ถ้าฟังอย่างคนมีปัญญาแล้วจำเป็นมากและเกี่ยวข้องกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทีเดียวเกี่ยวข้องกันอย่างไรเกี่ยวข้องกันอย่างนี้คือกิเลสหยาบล่วงออกมาทางกายทางวาจาต้องปราบด้วยศีลกิเลสกลางล่วงออกมาทางใจต้องปราบด้วยสมาธิกิเลสละเอียดคืออนุสัยนอนดองอยู่ในขันธสันดานเหมือนจิตตกรอยู่ก้นตุ่มต้องปราบด้วยปัญญาปัญญามีกี่ขั้นคือขั้นไหนบ้างมี3ขั้นคือ1สุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการฟังเกิดจากการศึกษาเราเรียน2จินตามยปัญญาปัญญาเกิดจากการคิดการเจริญสมถะ3ภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการเจริญวิปัสสนาปัญญาที่ปราบอนุสัยกิเลสนั้นใช้ปัญญาขั้นไหนใช้ปัญญาขั้นที่3คือภาวนามยปัญญาการสร้างพระไตรปิฎกจะได้อานิสงส์เป็นประการใดบ้างได้อานิสงส์มากมายเหลือที่จะนับจะประมาณได้จะยกตัวอย่างและยกมาพอเป็นตัวอย่างดังต่อไปนี้
หนึ่งผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าได้ให้ธรรมะเป็นทานการให้ธรรมะเป็นทานพระพุทธเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญว่าเป็นการให้ทานที่ประเสริฐที่สุดเพราะชนะการให้ทุกอย่างดังพระบาลีว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทุกอย่างท่านกล่าวอธิบายไว้ในอัตถกถาว่าถ้าบุคคลพึงถวายผ้าไตรจีวรมีสีดุจตองกล้วยอ่อนแก่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันต์ผู้นั่งติดกันจนจดพรหมโลกก็สู้อานิสงส์ของการให้ทำเป็นทานไม่ได้การอนุโมทนาที่พระพุทธเจ้าทรงกระทำด้วยคาถาเพียง4 บาทในสมาคมนั้นประเสริฐกว่าอามิสทานอามิสทานนั้นไม่ถึงเสี้ยวที่16ของคาถานั้นเลยการแสดงธรรมก็ดีการกล่าวสอนธรรมะก็ดีการฟังธรรมก็ดีเป็นของมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาลอย่างนี้ถ้าบุคคลใดได้จัดให้มีการฟังธรรมหรือมีการถวายพระธรรมสร้างพระไตรปิฎกอานิสงส์เป็นอันมากย่อมมีแก่บุคคลผู้นั้นเป็นแน่แท้ธรรมทานที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงในเวลาอนุโมทนาเพียง4 บาทนั้นแหละประเสริฐที่สุดคือประเสริฐกว่าทานที่ทายกบรรจุบาตรให้เต็มด้วยบิณฑบาตอันประณีตแล้วถวายแก่พุทธบริษัทเห็นปานนั้นและประเสริฐกว่าเภสัชทานที่ทายกบรรจุบาตรให้เต็มด้วยเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้นแล้วถวายพระประเสริฐกว่าเสนาสนทานที่ทายกได้สร้างวิหารเช่นกับมหาวิหารได้สร้างปราสาทเช่นกับโลหะปราสาทตั้งหลายแสนแล้วถวายประเสริฐกว่าอนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นต้นปรารภวิหารแล้วถวายทานเพราะเหตุว่าเมื่อชนทั้งหลายจะทำบุญเห็นปานนั้นได้ต่อเมื่อได้ฟังธรรมแล้วจึงทำได้ถ้าไม่ได้ฟังธรรมก็จะไม่เกิดจิตคิดทำบุญหมายความว่าหากว่าคนทั้งหลายไม่ได้ยินไม่ได้ฟังธรรมะมาก่อนเพียงข้าวยาคูกระบุยหนึ่งข้าวสวยทัพทีหนึ่งก็ถวายไม่ได้เพราะฉะนั้นธรรมทานจึงประเสริฐที่สุดกว่าทานทุกชนิดพระสาวกทั้งหลายมีพระสารีบุตรเป็นต้นเป็นผู้มีปัญญามากสามารถนับหยาดน้ำฝนได้ในเมื่อฝนตกตลอดกับทั้งสิ้นถึงกระนั้นก็ยังไม่สามารถจะบรรลุโสดาปัตติผลได้ตามธรรมดาของตนต่อเมื่อได้ฟังธรรมที่พระอัสสชิเถระแสดงแล้วจึงทำให้แจ้งโสดาปัตติผลได้ในฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาจึงทำให้แจ้งสาวกบารมีญาณได้เพราะฉะนั้นพระธรรมทานจึงประเสริฐกว่าทานทุกชนิด2ผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าได้ให้รสอันประเสริฐสดเป็นทานสมดังพระพุทธบัญหารว่าสัพพรสังธรรมรโสขินาติรสพระธรรมชนรสทุกอย่างดังนี้ข้อนี้หมายความว่ารสอันเกิดแต่ลำต้นทุกชนิดตลอดจนรสสุทาโพธของเทวดาทั้งหมดย่อมเป็นปัจจัยแห่งการทำสรรพสัตว์ให้ตกไปในสังสารวัฏย่อมจะได้รับทุกข์ตลอดกาลนานส่วนรสพระธรรมคือโพธิปัจจยธรรม37ประการและโลกุตตรธรรม9ประเสริฐกว่ารสทั้งหลายเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่ารสพระธรรมชนะรสทุกอย่าง3ผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าได้ให้ความยินดีอันประเสริฐสุดเป็นฐานสมดังพระพุทธบัญหารว่าสัพพรติงธรรมรติชินาติความยินดีในธรรมชนะความยินดีทุกอย่างดังนี้ข้อนี้หมายความว่าความยินดีในบุตรธิดาทรัพย์สตรีความยินดีในการฟ้อนการขับการประโคมเป็นต้นย่อมเป็นปัจจัยยังสรรพสัตว์ให้ตกไปในวัฏสงสารแล้วเสวยทุกสิ้นกาลนานส่วนความอิ่มใจซึ่งเกิดขึ้นในภายในของผู้แสดงธรรมก็ดีของผู้ฟังธรรมก็ดีของผู้กล่าวสอนธรรมก็ดีของผู้ถวายธรรมะเช่นสร้างพระไตรปิฎกก็ดีย่อมให้เกิดความเบิกบานใจให้น้ำตาไหลให้เกิดขนชูชันความอิ่มใจนั้นย่อมทำที่สุดแห่งสังสารวัฏมีพระอรหันต์เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นความยินดีในพระธรรมจึงประเสริฐสุดกว่าความยินดีทุกอย่าง4ผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าได้ปลูกต้นปัญญาไว้แล้วในตนเองและในพระพุทธศาสนาเพราะตนเองก็จะมีปัญญาเฉลียวฉลาดทั้งภพนี้และภพหน้าหมายความว่าถ้าเราสร้างไว้แล้วเราพยายามอ่านให้จบทั้ง
45 เล่มหรือ80 เล่มเราจะมีความรู้เพิ่มขึ้นอีกเป็น100 เท่าพันทวีจะไปทางไหนก็จะมีต้นปัญญาติดตัวไปทุกฝีก้าวถ้ายิ่งได้นำมาประพฤติปฏิบัติตามก็ยิ่งจะประเสริฐแท้สามารถจะนำผู้นั้นไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติได้เป็นแน่นอนมีหลักฐานรับรองไว้ว่าเยธัมมังปฏิฐาเป็นติปิตกังพุทธเทสิตังโรเป็นติเตมหารุกขังปัญญาภละปวัตตกังแปลว่าชนเหล่าใดได้สร้างพระธรรมเจดีย์คือพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้แล้วชนเหล่านั้นชื่อว่าได้ปลูกต้นไม้ใหญ่อันจะให้เกิดผลคือปัญญาตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป 5. ผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าได้ปลูกต้นกัลปพฤกษ์ซึ่งสมบูรณ์ด้วยวัตถุต่างๆไว้อย่างพร้อมมูลบริบูรณ์แล้วสมด้วยหลักฐานรับรองไว้ว่าเยธัมมังปฏิฐาเป็นติปีตกังพุทธเทสิตังโรเป็นติเตกับปรุขังนานาวัตถุหิสัมปันนังแปลว่าชนเหล่าใดได้สร้างพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้แล้วชนเหล่านั้นชื่อว่าได้ปลูกต้นกัลปพฤกษ์อันบริบูรณ์ไปด้วยวัตถุต่างๆไว้แล้วหมายความว่าพระไตรปิฎกนี้เราสร้างไปไว้ที่วัดไหนพระภิกษุสามเณรในวัดนั้นจะได้นำไปอ่านนำไปเทศนำไปสอนพระสอนเณรสอนอุบาสกอุบาสิกาต่อไปผู้สร้างก็ชื่อว่ามีส่วนบุญร่วมอยู่ทุกกระเบียดนิ้วและพระสงฆ์ก็จะได้รับการบูชาด้วยปัจจัย 4จากญาติโยมเพิ่มขึ้นอีกโสดหนึ่งชื่อว่าผู้สร้างได้ถวายปัจจัย 4แก่ภิกษุสามเณรอีกด้วยพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าญาติสังวปเตพีชังตาภิสังลปเตพลังบุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นดังนี้ผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าได้ทำให้พระสงฆ์บริบูรณ์ด้วยปัจจัย 4ตัวเองก็จะต้องบริบูรณ์ด้วยปัจจัย 4เช่นเดียวกันดุจจะต้นไม้ที่เราปลูกไว้ในดินดีย่อมจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยดอกผลกิ่งก้านสาขาเป็นที่พึ่งของคนและวิหกนกทั้งหลายฉะนั้น 6. ผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าได้ให้ดวงตาเป็นฐานเพราะได้ให้ปัญญาจักษุดวงตาคือปัญญาเป็นฐานแสงสว่างต่างๆบรรดามีในโลกก็สู้แสงสว่างของปัญญาไม่ได้สมดังพระพุทธภาษิตที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรตรัสไว้ว่านัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีดังนี้เกตผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าได้ให้ความสุขเป็นฐานเพราะว่าพระภิกษุสามเณรอ่านพระไตรปิฎกที่เจ้าภาพถวายไว้นั้นท่านจะเกิดปัญญารู้พระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมท่านจะได้รับความสุขความเจริญงอกงามไพบูรณ์ในพระธรรมวินัยเป็นเนืองนิดเมื่อเจ้าภาพให้สุขแก่ท่านสุขนั้นก็จะมาถึงตนสมดังพุทธนิพนธ์ว่าสุขโขปัญญาปฏิลาโภความได้ปัญญานำมาแต่ความสุขดังนี้ 8. ผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าได้ให้แก้วสารพัดนึกเป็นฐานเพราะว่าผู้ที่มีความรู้จากพระไตรปิฎกดีแล้วจะแสดงธรรมะสอนประชาชนก็ดีจะน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติตามทั้งขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงก็ดีสามารถจะพบแก้วสารพัดนึกได้เป็นอย่างดียิ่งสมดังพระพุทธภาษิตที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าปัญญานรานังรัตนังปัญญาเป็นรัตนะคือเป็นแก้วของนรชนดังนี้ 9. ผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าได้ให้ความบริสุทธิ์เป็นฐานเพราะว่าเมื่อภิกษุสามเณรอ่านดูรู้แล้วนำไปสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติตามก็ดีตนเองลงมือปฏิบัติตามก็ดีสามารถจะได้รับความบริสุทธิ์หมดจดทางกายวาจาใจเป็นแน่แท้ทั้งนี้ก็เพราะปัญญาเป็นต้นเหตุสมดังพระพุทธภาษิตว่าปัญญายะบริสุทธิ์ติคนย่อมบริสุทธิ์ได้เพราะปัญญา 10. ผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าได้ให้ทรัพย์อันประเสริฐเป็นฐานสมดังพระพุทธบัญหารว่าชีวิตเตวาปิสัพปัญโยอภิวัตวิตตปริคยาปัญญายะจะอลาเพนะวิตวาปินชีวติถึงสิ้นทรัพย์ผู้มีปัญญาก็ยังเป็นอยู่ได้แต่เพราะไม่ได้ปัญญาแม้มีทรัพย์ก็เป็นอยู่ไม่ได้ดังนี้ 11. ผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าได้ให้เกียรติและชื่อเสียงเป็นฐานสมดังพระพุทธบัญหารว่า
ปัญญาจิตติสิโลกวัฏนีปัญญาเป็นเครื่องเพิ่มพูนจิตติคุณและชื่อเสียงดังนี้12ผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าเป็นผู้อิ่มเป็นผู้ไม่เดือดร้อนเป็นผู้ไม่อยู่ในอำนาจของตัณหาสมดังพระพุทธภาษิตว่าปัญญายะติตินังนะโสกาเมหิตัปปติปัญญายะติตังปุริสังตัณหานกุรเตวสังบรรดาความอิ่มทั้งหลายความอิ่มด้วยปัญญาประเสริฐผู้อิ่มด้วยปัญญานั้นย่อมไม่เดือดร้อนด้วยกามตัณหาย่อมทำคนผู้อิ่มด้วยปัญญาไว้ในอำนาจไม่ได้13ผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าได้บำเพ็ญปัญญาบารมีและบารมีที่เหลือทั้ง9ร่วมกันไปด้วยจะปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติก็จะสำเร็จได้มีพระพุทธเจ้าของเราเป็นตัวอย่างคือในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปุราณโคดมพระองค์เป็นอมาตย์ได้สร้างพระไตรปิฎกยกไว้สืบอายุพระพุทธศาสนาได้ตั้งความปรารถนาไว้ว่าพุทโธโหมิอนาคเตโดยอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้ถวายพระไตรปิฎกนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการดังนี้เพราะอานิสงส์นั้นแหละเป็นเหตุพระพุทธองค์จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า14ผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าได้ต่ออายุพระพุทธศาสนาให้เจริญวัฒนาสถาพรยิ่งขึ้นไปจนตราบเท่าได้ 5,000 ประวัติศาสตร์15ผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าได้บำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุทั้ง10ประการร่วมไปด้วยคือ1ทานนามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทานหมายความว่าผู้นั้นต้องนำพระไตรปิฎกไปถวายพระสงฆ์ไว้ในวัดใดวัดหนึ่งเพื่อให้พระภิกษุสามเณรหรืออุบาสกอุบาสิกาได้อ่านได้ศึกษาหาวิชาความรู้และก่อนแต่จะได้ถวายตัวเองก็ต้องบริจาคเงินสร้างหรือซื้อมาก่อนแล้วนี้เป็นทานามัยกุศลขั้นต้นต่อมาก็มีการเฉลิมฉลองอีกตัวเองก็ต้องบริจาคจตุปัจจัยเสริฐานถวายพระทำบุญอีกนี้ก็เป็นทานามัยกุศลขั้นที่2ถึงแม้ว่าจะได้สร้างไปไว้ที่บ้านก็จะต้องปฏิบัติโดยทำนองเดียวกันอย่างนี้ดังนั้นผู้สร้างพระไตรปิฎกจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญทานามัยกุศลไปด้วย2ศีลมัยกุศลบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลหมายความว่าก่อนแต่จะทำการถวายหนังสือเจ้าภาพก็ต้องสมาทานศีลซะก่อนศีลที่สมาทานครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะการสร้างพระไตรปิฎกเป็นปัจจัยดังนั้นผู้สร้างพระไตรปิฎกจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญศีลมัยกุศลไปด้วย3ภาวนากุศลบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาคำว่าภาวนานั้นมีอยู่2อย่างคือสมถะภาวนา1วิปัสสนาภาวนา1การได้เห็นหนังสือพระไตรปิฎกด้วยตาการได้เปล่งวาจาระลึกถึงพระพุทธพระธรรมคุณใจก็น้อมนึกไปตามชื่อว่าได้เจริญธรรมานุสติกรรมฐานจัดเป็นสมถกรรมฐานเป็นมหากุศลตายด้วยจิตดวงนี้อย่างต่ำต้องมาเกิดเป็นคนอย่างกลางสามารถจะไปเกิดในสวรรค์อย่างสูงสามารถไปสู่พระนิพพานได้เช่นผู้หญิงนางหนึ่งอยู่ในบ้านกุลภะโกลกันนิให้ลูกน้อยดื่มนมอยู่ได้ทราบว่าพระมหาเถระชื่ออภัยพวกกล่าวทีฆนิกายจะแสดงข้อปฏิบัติเกี่ยวกับวงของพระอริยเจ้าเดินทางไปฟังธรรมะสิ้นหนทางไกล5 โยชน์เข้าไปสู่วิหารในตอนกลางวันทันฟังธรรมพอดีให้ลูกน้อยนอนบนพื้นดินตัวเองยืนฟังธรรมะของพระมหาเถระโดยเคารพท่านแสดงมหาอริยวังสปฏิปทาอันประกอบด้วยความสันโดษในปัจจัย4และแสดงวิปัสสนาภาวนาในตอนสุดท้ายท่านแสดงธรรมนานมากจนอรุณขึ้นเหตุการณ์ทั้ง3คือเหตุการณ์ทั้ง3ได้มีในขณะเดียวกันคือ1อรุณขึ้น2พระเถระแสดงธรรมจบ3การบรรลุโสดาปัตติผลของอุบาสิกานั้นเรื่องนี้ชี้เห็นได้แล้วว่านางได้เอาธรรมะที่เป็นอารมณ์อยู่ตลอดเวลาเพราะธรรมะเป็นปัจจัยเพราะธรรมะเป็นเหตุนางจึงได้บรรลุมรรคผลนิพพานดังกล่าวมานั้นดังนั้นผู้สร้างพระไตรปิฎกจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญภาวนาไมยกุศลไปด้วย4อัปปจายนามัยบุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อท่านผู้เจริญโดยคุณโดยวัยและโดยชาติการไหว้พระธรรมพระสงฆ์หรือไหว้พระประธานไหว้ท่านผู้แก่กว่าชื่อว่าได้ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อท่านผู้เจริญจัดเป็นบุญกิริยาวัตถุ
ดังนั้นผู้สร้างพระไตรปิฎกจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญอัปปจายนามัยกุศลไปด้วย 5. วิยาวัจจะใหม่บุญสำเร็จด้วยการช่วยขนขวายในจิตที่ชอบหมายความว่าการสร้างพระไตรปิฎกนั้นจะต้องอาศัยคนเป็นจำนวนมากการวิ่งเต้นช่วยกันในงานฉลองเป็นต้นถือว่าเป็นมหากุศลมีผลไม่น้อยเช่นพระเจ้าจันทประโชติพระวยาวัจกเถระเป็นตัวอย่างดังต่อไปนี้พระเจ้าจันทประโชติได้ช่วยนายรับบาตรพระมาใส่อาหารแล้วนำกลับไปถวายพระปรารถนาเป็นพระเจ้าแผ่นดินและปรารถนาให้มียานพาหนะดีๆเดินทางไกลได้วันละหลายโยชน์ปรารถนาให้ตนมีอำนาจวาสนามากครั้นตายแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดินมีนามว่าพระเจ้าจันทประโชติสมความปรารถนามีพาหนะเดินไกลได้วันละ120 โยชน์100 โยชน์80 โยชน์60 โยชน์50 โยชน์ดังที่ปรารถนาพระวิยาวัจกเถระในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามวิปัสสีท่านได้เป็นผู้ช่วยเหลือในกิจการของวัดและได้ช่วยเหลือในงานทำบุญต่างๆตายจากชาตินั้นได้ไปเกิดในสวรรค์จุติจากสวรรค์มาเกิดเป็นพระราชาได้ออกบวชเจริญวิปัสสนากรรมฐานสำเร็จเป็นพระอรหันต์แตกฉานในปฏิสัมภิทาทั้ง4ได้วิโมกข์8และอภิญญา6ดังนั้นผู้สร้างพระไตรปิฎกจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญวยาวัจจะไมยกุศลไปด้วย 6. ปฏิทานามัยบามบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญหมายความว่าผู้ที่สร้างพระไตรปิฎกจำเป็นอยู่เองที่จะบอกญาติสนิทมิตรสหายให้ทราบเพื่อร่วมอนุโมทนาในการซื้อบ้างในการฉลองบ้างในการถวายบ้างในการทำบุญบ้างนอกจากนี้ยังจะต้องอุทิศส่วนบุญให้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายายท่านผู้มีพระคุณท่านผู้มีบุญคุณเทพบุตรเทพธิดาเป็นต้นดังนั้นผู้สร้างพระไตรปิฎกจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญปฏิทานามัยกุศลไปด้วย7. ปัตตานุโมทนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญหมายความว่าท่านผู้สร้างพระไตรปิฎกได้บอกบุญแจ้งข่าวแก่ญาติมิตรแล้วญาติมิตรเหล่านั้นก็จะต้องพากันอนุโมทนาต้อนรับเป็นอย่างดีเมื่อผู้อื่นมาอนุโมทนาท่านเจ้าภาพก็พลอยปลื้มปีติอนุโมทนาสาธุการตอบอีกการปฏิบัติอย่างนี้จัดเป็นมหากุศลด้วยกันทั้งสองฝ่ายดังนั้นผู้สร้างพระไตรปิฎกจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญปัตตานุโมทนาไมยกุศลไปด้วย 8. ธรรมัสสวนาไมยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมหมายความว่าในการสร้างพระไตรปิฎกนั้นเจ้าภาพบางคนก็ได้นิมนต์พระไปสวดชยันโตบ้างเจริญพระพุทธมนต์บ้างแสดงพระธรรมเทศนาบ้างและเจ้าภาพบางคนก็ได้พิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทานในงานฉลองบ้างในงานถวายบ้างการปฏิบัติเช่นนี้ชื่อว่าได้ให้ธรรมะเป็นทานอีกด้วยให้พระไตรปิฎกเป็นทานก็เป็นการให้ธรรมะเป็นทานแล้วถูกต้องดีแล้วถ้ายังไม่พอใจตัวอย่างและผู้มาร่วมงานก็ได้ฟังธรรมะไปด้วยดังนั้นผู้สร้างพระไตรปิฎกจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญธรรมัสสวนามัยกุศลไปด้วย 9. ธรรมเทศนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมหมายความว่าการที่พระสงฆ์ได้มาสวดมนต์ก็ดีสวดชยันโตก็ดีแสดงธรรมก็ดีก็เพราะเจ้าภาพเป็นผู้อาราธนานี้ชื่อว่าเจ้าภาพได้บุญอันสำเร็จจากการแสดงธรรมแล้วดังนั้นผู้สร้างพระไตรปิฎกจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญธรรมเทศนาใหม่กุศลไปด้วยหรือพระนำหนังสือของโยมคือพระไตรปิฎกไปเทศจำแล้วไปเทศก็ชื่อว่าพระได้แสดงธรรมโยมก็ชื่อว่าได้ให้ธรรมเทศนาเป็นทานอีกด้วยเสพทิฏฐุชุกรรมการทำความเห็นให้ตรงหมายความว่ากุศลนั้นมีอยู่4ขั้นคือ 1. กุศลขั้นกามวจรได้แก่มหากุศลต่างๆมีการสร้างหนังสือพระไตรปิฎกถวายทานสร้างศาลาฟังธรรมและแสดงธรรมเป็นต้น 2. กุศลขั้นรูปาวจรได้แก่การเจริญสมถกรรมฐานเช่นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติเป็นต้น 3. กุศลขั้นอรูปาวจรได้แก่การเจริญอารูปกรรมฐาน 4. มีอากาสัญจายตนะเป็นต้น 4. กุศลขั้นโลกุตระได้แก่การเจริญวิปัสสนากรรมฐานการที่ผู้สร้างพระไตรปิฎกได้เกิดศรัทธาจนถึงกับสละเงินเป็นจำนวนมากออกมาสร้างพระไตรปิฎกได้สละออกมาทำทานในงานฉลองได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นตรงเห็นถูกแท้เพราะความเห็นนั้นเป็นบุญของตนเองไม่ใช่บุญของใครเลยถ้าได้ลงมือเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานยิ่งเป็นความเห็นที่ถูกที่ตรงตามพระพุทธประสงค์เต็ม 100% ทีเดียว
ดังนั้นผู้สร้างพระไตรปิฎกจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญทิฏฐุยุกรรมไปด้วยนอกจากนี้ยังช่วยให้คนอื่นได้มีความเห็นตรงไปโดยเพราะในพระไตรปิฎกนั้นบอกไว้หมดทางเดินทั้งหลายทางไปนรกได้แก่โทสะท่านก็บอกไว้ทางไปเปรตอสุรกายได้แก่โลภะท่านก็บอกไว้ทางไปเป็นสัตว์เดรัจฉานได้แก่โมหะท่านก็บอกไว้ทางไปมนุษย์ได้แก่ศีลห้ากุศลกรรมบท10ท่านก็บอกไว้ทางไปสวรรค์ได้แก่มหากุศล8ท่านก็บอกไว้ทางไปพรหมโลกได้แก่สมถะกรรมฐานมีอารมณ์40ท่านก็บอกไว้เรียบหมดแล้วทางไปนิพพานได้แก่วิปัสสนากรรมฐานท่านก็ว่าไว้ชัดเจนแจ่มแจ้งหมดในพระไตรปิฎกนั่นแหละเพราะฉะนั้นผู้สร้างพระไตรปิฎกจึงชื่อว่าได้เป็นผู้บำเพ็ญทิฏฐุชุกรรมให้แก่ตัวเองและคนอื่นด้วย16ผู้สร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทต่อมหากุศล17ชื่อว่าเป็นผู้ได้เตรียมตัวก่อนตาย18ชื่อว่าได้เป็นผู้บูชาพระพุทธเจ้าด้วยอามิสบูชาและด้วยปฏิปติบูชา19ชื่อว่าได้ช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญวัฒนาสถาพรสืบไป20ชื่อว่าได้สร้างมงคลแก่ชีวิตให้แก่ตนเอง21ชื่อว่าได้สร้างที่พึ่งอันเกษมให้แก่ตนทั้งภพนี้และภพหน้า22ชื่อว่าได้สร้างตัวอย่างอันดีงามไว้ให้แก่อนุชนรุ่นหลัง23ชื่อว่าได้รักษาสัตธรรมไว้คือปริยัติปฏิบัติปัจเจเวท24ชื่อว่าได้รักษาวัฒนธรรมของชาวพุทธไว้เป็นอย่างดี25ชื่อว่าเป็นผู้มาดีไปดีอยู่ดีกินดีเพราะได้สร้างมหากุศลไว้แล้ว26ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ใกล้พระรัตนตรัยและเข้าถึงพระรัตนตรัย27ชื่อว่าไม่เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาในชาติหนึ่ง28การสร้างพระไตรปิฎกชื่อว่าเป็นบุญนั่นแหละจะให้สมบัติทุกอย่างและเป็นที่พึ่งขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงดังหลักฐานต่อไปนี้1อชัยยะบุญนี้ใครจะมาแย่งเอาไปไม่ได้2อนุคามินีบุญนี้จะติดตามผู้ทำไปทุกฝีก้าวดุจจะเงาตามตนฉะนั้น3เอตังอาทายคัจจติเมื่อละร่างนี้ไปแล้วบุญยังสามารถติดตามตนไปได้ทุกหนทุกแห่ง4อาสาธารณะมันเยสังไม่ทั่วไปแก่คนหนึ่งใครทำใครได้5อโจระหรโนทิธิบุญนี้เป็นขุมทรัพย์อันถาวรโจรลักไปไม่ได้ไฟก็เผาไม่ได้น้ำก็ท่วมไม่ได้6สัพพกามัตโทนิธิบุญนี้เป็นขุมทรัพย์อำนวยสมบัติที่เราต้องการได้ทุกอย่าง7ยังเทวาภิปัฏฐินติเทวดามนุษย์ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นตามปรารถนาก็เพราะบุญ8สุวรรณตามีผิวพรรณงามก็เพราะบุญ9สุสรตามีเสียงไพเราะก็เพราะบุญ10สุรูปตามีรูปสวยก็เพราะบุญ11อาทิปัจจังได้เป็นอธิบดีก็เพราะบุญ12ปริวารโรมีบริวารซื่อสัตย์จงรักภักดีก็เพราะบุญ13ปเทสรัชังได้เป็นพระราชาในประเทศหนึ่งก็เพราะบุญ14อิสริยังได้อิสริยยศก็เพราะบุญ15จักรวติสุขังปิยังได้รับความสุขของพระเจ้าจักรพรรดิอย่างเลิศก็เพราะบุญ16เทวราชชัมปิได้เป็นพระราชาในเทวดาก็เพราะบุญ17มานุสิกาจะสัมปติได้มนุษย์สมบัติก็เพราะบุญ18เทวโลกีจะยารติได้สวรรค์สมบัติก็เพราะบุญ19นิพพานสัมปติได้นิพพานสมบัติก็เพราะบุญ20มิตรสัมปทมาคมะได้เพื่อนดีก็เพราะบุญ21วิชาวิมุตติวสีภาโวได้ความชำนาญในวิชาและวิมุตติก็เพราะบุญ22ปฏิสัมพิทาแตกฉานในปฏิสัมพิทา4ก็เพราะบุญ23วิโมกขาได้วิโมก3วิโมก8ก็เพราะบุญ24สาวกปารมีได้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็เพราะบุญ25ปัจเจกโพธิได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เพราะบุญ26พุทธภูมิได้เป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะบุญ27สุขานังนิธานังบุญเป็นต้นเหตุแห่งความสุขทุกอย่าง28สัมปตินังมูลังบุญเป็นรากเหง้าของสมบัติทั้งปวง29โภคนังปฏิฐาบุญเป็นที่ตั้งอาศัยของโภคะทั้งปวง30วิสมคตัสสตานังบุญเป็นเครื่องป้องกันบุคคลผู้เดินทางในวัฏสงสาร31ทานะสัตถิโสอวัสโยที่พึ่งอาศัยอื่นเช่นกับบุญอันเกิดจากทานไม่มี32สีหาสนสถิสังบุญเป็นเหมือนที่อยู่ของราชสีห์33มหาปฐวีสถิสังบุญเป็นเช่นกับพื้นแผ่นดินเพราะเป็นที่พึ่งของพึ่งพาอาศัย
34รัตถุสัตถิสังบุญเป็นเช่นกับเชือกเพราะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของใจ35นาวาสัตถิสังบุญเป็นเช่นกับเรือเพราะพาข้ามโอคาสงสาร36สังฆามสูโรบุญเป็นเช่นกับบุคคลผู้แกล้วกล้าในสงคราม37สุสังคตนะครังบุญเป็นเช่นกับพระนครที่บุคคลตกแต่งดีแล้ว38ปฐุมสัตถิสังบุญเป็นเช่นกับดอกปฐมเพราะหอมและไม่เปรอะเปื้อนโดยของสกปรก39อัคคิสัตถิสังบุญเป็นเช่นกับไฟเพราะเผาบาปให้หมดไป40อาสีวิสัตถิสังบุญเป็นเช่นกับอสรพิษเพราะกัดเอาบาปออกทิ้ง41สีหสัตถิสังบุญเป็นเช่นกับพระยาราชสีห์เพราะทำให้บุคคลองอาจแกล้วกล้า42เสตวสภะสัตถิสังบุญเป็นเช่นกับด้วยโคอุสุภราชเพราะเป็นของประเสริฐวิเศษสุด43หัตถีสัตถิสังบุญเป็นเช่นกับพระยาช้างเพราะมีกำลังมาก44วลาหะอัศราชสัตถิสังบุญเป็นเช่นกับด้วยม้าวลา6ตัวประเสริฐเพราะพาบุคคลข้ามวัฏสงสารได้อย่างปลอดภัยที่สุด45คัตตมัคคังบุญเป็นหนทางที่นักปราชญ์ได้ดำเนินไปแล้ว46พุทธวังสังบุญเป็นวงของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์47มังคลังบุญเป็นมงคลอันสูงสุดเพราะให้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเอวังมหัตติกาเอสายะทิทังปุญญสัมปทาบุญดีและมีประโยชน์อันยิ่งใหญ่ไพศาลดังบรรยายมาชนี้ตัสมาธิราปสังสันติปันดิตากตปุญญตังเพราะฉะนั้นคนมีปัญญาทั้งหลายจึงพากันยกย่องสรรเสริญบุคคลผู้ที่ได้ทำบุญไว้แล้วว่าเป็นผู้ประเสริฐการสร้างพระไตรปิฎกก็ได้ชื่อว่าสร้างบุญสร้างมหากุศลเมื่อมีบุญแล้วก็จะได้รับประโยชน์โสติผลอันเป็นส่วนพลานิสงส์เป็นอเนกประการทั้งภพนี้และภพหน้าดังที่ได้วิสัชนามานี้แหละและโบราณท่านยกตัวอย่างเล่านิทานไว้ยังมีอยู่อีกก็จะนำมาสาธกสักเล็กน้อยพอสมควรเก็บเวลาคือพอมีความพิสดารว่าเมื่อพระผู้ทรงพระภาคของเราประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหารที่ท่านอนาถบิณกะมหาเศรษฐีสร้างถวายใกล้พระนครสาวัตถีอายตมาสารีปุตตเถโรในสมัยนั้นพระผู้เป็นเจ้านามว่าสารีบุตรมีความใคร่เพื่อจักยังพระพุทธเจ้าให้ทรงแสดงธรรมะประกาศอานิสงส์สร้างพระไตรปิฎกให้ทราบทั่วถึงแก่พุทธบริษัทแล้วจะได้มีศรัทธาประสนักการเลื่อมใสสร้างพระไตรปิฎกอันเป็นรากเหง้าของพระพุทธศาสนาให้ถาวรรุ่งเรืองต่อไปจะได้ประดิษฐานอยู่สิ้นกาลนานยังความสุขเกษมสารสำราญให้เกิดให้มีอยู่กับโลกตลอดไปพระผู้เป็นเจ้าจึงเข้าไปสู่สำนักพระบรมครูพุทธิตวาแล้วก็ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์เยชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าใดมีศรัทธาเลื่อมใสได้สร้างพระไตรปิฎกเพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวออกไปถึง 5,000 วรรษาจะมีอานิสงส์สังสผลเป็นประการใดพระพุทธเจ้าข้าพระขวาอันว่าองค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคเป็นอันงามจึงตรัสพยากรณ์ว่าสารีบุตตะดูก่อนสารีบุตรนรชนทั้งหลายมีใจเปี่ยมด้วยศรัทธาได้สร้างพระไตรปิฎกไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์แก่ปานสัตว์ผู้เป็นอนุชนเกิดในสุดท้ายภายหลังได้อ่านได้สดับตรับฟังอนันตปริมาณังมหานิสังสังลัพพติจะได้อารับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่มโหฬารหาประมาณมิได้สารีปุตตะดูก่อนสารีบุตรอย่าว่าแต่สร้างพระไตรปิฎกพระพุทธวจนะจบตลอดทั้ง3ปิฎกนั่นเลยแม้แต่อักษรตัวหนึ่งหรือคำหนึ่งซึ่งเป็นคำย่อๆพอให้ผู้ใดพบได้เห็นเป็นเครื่องหมายให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยนำมาซึ่งความเลื่อมใสแก่ผู้ใดทัศนาเป็นบ่อเกิดให้ประพฤติคุณงามความดีได้ก็อาจสามารถจะให้ผู้สร้างได้รับได้เสวยความสุขเกษมสิ้นกาลชานานจตุราสีติกัปปะสัตสหัสสานิจักรวติราชาอยากได้เสวยราชสมบัติเป็นบรมจักรพรรดิราชจักรพรรดิราชถึง 84,000 กับใช่แต่เท่านั้นเมื่อเคลื่อนจากความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิมาแล้วจะได้เสวยราชสมบัติเป็นพระราชามีอานุภาพมากอีก9 อสงไขย
ต่อจากนั้นมาก็จะได้เสวยสมบัติในตระกูลต่างๆเป็นลำดับไปคือตระกูลพราหมณ์มหาศาลตระกูลเศรษฐีกฤหบดีเป็นภูมิเทวดาอากาศเทวดาอย่างเก้าอสงไขยต่อจากนั้นก็จะได้ไปเสวยสมบัติในชากามวจรสวรรค์6ชั้นประณีตเป็นลำดับขึ้นไปชั้นละ9อสงไขยเมื่อจุติจากเทวโลกแล้วก็จะกลับมาถือเอากำเนิดในมนุษย์มีกายบริสุทธิ์ผุดพองโสภาเป็นที่ปฏิพัติรักใคร่แก่ผู้ได้ทัศนาทางน้ำใจก็สุจริตปราศจากบาปธรรมอานิสงส์ดังกล่าวมานี้เพราะอำนาจสร้างอักขระตัวเดียวจะปรารถนาสมบัติอย่างไรก็จะได้สำเร็จดังเจตนาทุกประการดูก่อนสารีบุตรเมื่อครั้งเราตถาคตสร้างบารมีอยู่ได้อุบัติขึ้นเป็นอมาตย์ของพุทธบิดาแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปุราณโคดมได้สร้างพระไตรปิฎกยกไว้ให้สืบพระพุทธศาสนาและได้ตั้งปณิธานความปรารถนาว่าขอให้ข้าพระองค์ได้มาตรัสเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคตการโน้นเพราะอานิสงส์นี้เถิดสมเด็จพระปุราณโคดมบรมศาสดาทรงพยากรณ์ว่าอมาตย์ผู้นี้ต่อไปภายภาคหน้าจะได้ตรัสเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระสมณโคดมบัดนี้ก็สมดังพระพุทธฎีกาที่พระปุราณโคดมพุทธเจ้าทรงทำนายตถาคตไปทุกประการก็สุดสิ้นพระกระแสพระสัทธรรมเทศนาที่พระบรมศาสดาหรือพระบรมโลกนาถศาสดาจารย์ทรงแสดงอานิสงส์สร้างพระไตรปิฎกแก่พระสารีบุตรเถระแต่เพียงเท่านี้ก็และท่านทานาธิบดีทั้งหลายจงมนสิการตามกระแสพระพุทธฎีกาแล้วรุ่นเดิมอาถรรพ์ในกองการกุศลที่ได้กระทำมาแล้วนั้นก็จะประสบความสำเร็จดังพระสุคตทรงบำเพ็ญมาแล้วนั้นทุกประการนี่ก็เป็นอานิสงส์พรรณนาให้ฟังย่อๆได้แสดงอานิสงส์ของการสร้างพระไตรปิฎกมาก็นับว่าสมควรแก่การเวลาแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ในที่สุดนี้ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอติไสยบุญญเขตและกุศลสมบัติอนวัชกิจธรรมามิตรสักการะบูชาที่ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยวงศาคณญาติมาถือโอกาสบำเพ็ญสร้างพระไตรปิฎกให้เป็นไปในสมัยเช่นนี้ก็ขอจงเป็นธรรมิกาวิถีรักษาวรณะคุตนโยบายสกัดกั้นกันสันพภัยพิบัติอุปัฏวันตรายทุนนิมิตร้ายทั้งหลายให้นิราชร้างห่างหายจากท่านเจ้าภาพแม้จะปรารถนาสัพพอัตอิทวีบูรณ์มนุญญผลใดๆขอสัพพอัตอิทวีบูรณ์มนุญญผลนั้นจงพลันสำเร็จตามมโนปณิธานทุกประการและขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญโดยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจสถิตมั่นอยู่ในกุศลนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูรณ์กล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านเทินแสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องอานิสงส์สร้างพระไตรปิฎกสิ่งละอันพละน้อยก็น่าสมควรเจตการเวลาก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจันโทปนรโสยถานะนิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพโรโควินัสสตุมาเตปวัตตวันตรายโยสุขีที่ข้ายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสนิจจังมุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง วันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัย
ากรุณาคุณของพระพุทธเจ้าคือว่าอาภิวันทนะเพราะการกราบกันไหว้นั้นมันมีสี่หนึ่งลาภวันทนาไหว้เพราะอยากได้ลาภอย่างนี้ได้บุญน้อยหน่อยแต่ก็ดีโยเป็นอย่าไหว้อยากถูกลอตเตอรี่สองพยวันทนาไหว้เพราะกลัวทำไมไหว้กลัวเขาจะฆ่าหรือกลัวผีจะหักคอเดินผ่านสถานที่พระภูมิเจ้าที่ไหว้โดยความเกรงโดยความกลัวอย่างนี้ก็เป็นการไหว้ก็อยู่ในอัตวบูชาและข้อที่สามจารีตประเพณีเราไหว้ตามจารีตประเพณีเคยไหว้ก็ไหว้กันมาสี่อภิวันทนะไหว้พิเศษหมายความไหว้โดยระลึกถึงพระบริสุทธิคุณพระปัญญาคุณพระมหากรุณาคุณของพระพุทธเจ้านี่เป็นความหมายของคำว่าบูชาหมายความได้สี่อย่างหมายถึงสักการะอันวิเศษที่เราจะนำไปให้ผู้มีพระคุณบุญคุณหนึ่งหมายถึงการทำความเคารพนับถือด้วยกายวาจาใจหนึ่งหมายถึงการนับด้วยถือด้วยหมายถึงการกราบไหว้ด้วยน้ำใจอันบริสุทธิ์ทีนี้ปัญหาข้อที่สองบูชามีกี่อย่างอะไรบ้างตอบการบูชามีสองอย่างคืออามิสบูชาบูชาโดยอามิสมีดอกไม้ถูกเทียนเป็นต้นปฏิบูชาบูชาด้วยการปฏิบัติตามเช่นถึงพระไตรสรณคมสมทานศีล 5 ศีล 8 ศีล 10รักษาปริสุทธิศีล 4หรือศีล 207และเจริญสมถะวิปัสสนาสูงต่ำขึ้นไปตามลำดับข้อที่สามถามว่าใครเป็นผู้ควรแก่การบูชาตอบว่าพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสาวกของพระพุทธเจ้าพระอุปัชฌาย์อาจารย์บิดามารดาครูเป็นต้นเป็นผู้ควรแก่การบูชาถามต่อไปอีกปัญหาข้อที่สี่ของที่ควรบูชาซึ่งจัดเป็นอามิสได้แก่อะไรบ้างของอะไรที่ควรจะเอาไปบูชาเหล่านั้นก็ตอบว่าของที่ควรเอาไปบูชาก็มีสองอย่างคืออามิสกับการปฏิบัติที่เป็นฝ่ายอามิสเช่นมาลาระเบียบดอกไม้ต่างๆเช่นเราจัดโต๊ะหมู่จัดดอกไม้ใส่พานใส่แจกันสวยสดงดงามอันนี้เรียกว่ามาลาก็เป็นของที่ควรเอาไปบูชาได้คันทะของหอมทุกชนิดน้ำอบน้ำหอมถูกหอมวิเลปนะเครื่องรูปไล้ตลอดจนปูนขาวฉาบกุฏิเหล่านี้เป็นต้นปัจจุเวปนะอาภรณะอาภรณ์เครื่องตกแต่งประดับหรือผ้าที่บูชาพระธาตุบูชาพระพุทธรูปบูชาต้นโพสีมหาโพธิ์ทีปะประทีปเทียนซึ่งอุปกรณ์แสงสว่างทั้งหลายไฟฟ้าเหล่านี้เป็นต้นทูปะทูปต่างๆเช่นทูปสีสมนึกทูปหอมทูปหอมมงคลนะแล้วก็ปัจจัยสี่ก็คือเครื่องนุ่งห่มอาหารที่อยู่ที่อาศัยยาแก้ไขอันนี้ก็เป็นของควรที่นำไปบูชาได้ไปบูชาพระรัตนตรัยบูชาพ่อแม่บูชาครูบาอาจารย์ได้ทั้งนั้นนี่เป็นของที่ควรบูชาเป็นฝ่ายอามิสนี่การบูชาด้วยอามิสการบูชานอกจากอามิสก็ได้แก่การบูชาด้วยการปฏิบัติเช่นหนึ่งเราถึงพระไตรสรณคมว่าเป็นที่พึงที่ระลึกตัวอย่างที่เราเปล่งวาจาพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึงที่ระลึกธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึงที่ระลึกสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึงที่ระลึกทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึงที่ระลึกแม้ครั้งที่สองทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึงที่ระลึกแม้ครั้งที่สองทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึงที่ระลึกแม้ครั้งที่สองตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึงที่ระลึกแม้ครั้งที่สามตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึงที่ระลึกแม้ครั้งที่สามตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึงที่ระลึกแม้ครั้งที่สามอย่างนี้ก็เป็นการบูชาผู้ที่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีล 5มีกัลยาณธรรมพระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นผู้ที่มีกลิ่นหอมคือครั้งหนึ่งพระอานนท์ได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าข้ากลิ่นอันเกิดจากราก
กลิ่นหอมเกิดจากรากสมเด็จพ่อก็เทศแล้วกลิ่นหอมที่เกิดจากต้นลำต้นสมเด็จพ่อก็เทศแล้วกลิ่นหอมที่เกิดจากดอกเป็นดอกมะลิสมเด็จพ่อก็เทศแล้วแต่กลิ่นหอมชั้นอะไรเนาะที่ไปได้ตั้งตามลมและทนลมเพราะกลิ่นหอมสามอย่างไปได้เฉพาะตามลมเท่านั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าอานนท์เธออยากจะฟังอะไรพระองค์ก็เทศถึงว่ากลิ่นของคนมีศีลสิอุบาสกอุบาสิกาคนใดอยู่บ้านใดนิคมใดเป็นพูดถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมสงฆ์ว่าเป็นที่พึงที่ระลึกแล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าตั้งมั่นอยู่ในกัลยาณธรรมนั่นแหละที่ว่าเป็นผู้มีกลิ่นหอมหอมทั้งตามลมและทนลมถ้าอุบาสกอุบาสิกาคนใดมีลักษณะอย่างนี้พระอนาคีพราหมณ์ทั้งหลายก็กล่าวสรรเสริญบุคคลนั้นว่าเป็นคนถึงพระรัตนตรัยมีศีลมีธรรมแม้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็สรรเสริญพระองค์จึงตรัสเป็นพระคาถาว่าโยจะศีลวตังคันโทวาติเทเวสุอุตตโมเป็นของคนมีศีลหอมตลบอบอวนไปทั้งตามลมและทนลมหอมไปในหมู่มนุษย์หอมไปในหมู่เทวดาพระมุนาปิปสังสิโตแม้พรหมในหมื่นจักรวาลก็ยกย่องสรรเสริญคนมีศีลมีธรรมดังนี้ดังนั้นการบูชาด้วยการรักษาศีลถึงพระรัตนตรัยก็เป็นการบูชาด้วยการปฏิบัติสองเราสมาทานศีลห้าหรือสมาทานศีลแปดสมาทานศีลสิบรักษาศีล227ก็เป็นการบูชาด้วยการปฏิบัติขั้นต้นสามไหว้พระสวดมนต์เรียนธรรมะเจริญสมถกรรมฐานเช่นภาวนาพุทโธก็ดีสัมมาอรหังก็ดีเจสาโลมานาคาตันตาก็ดีที่ว่าเราได้บูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมสงฆ์ด้วยการปฏิบัติเหมือนกันสี่เจริญวิปัสสนากรรมฐานอันนี้ชื่อว่าได้บูชาด้วยการปฏิบัติบูชาทีนี้การบูชานั้นจะได้ประโยชน์ได้อานิสงส์ประการใดตอนนี้ว่าถึงอานิสงส์เป็นปัญหาข้อที่6ประโยชน์อานิสงส์ของการบูชามีมากคำว่าอานิสงส์ท่านแปลว่าชมเชยอานิสงส์ท่านแปลว่าเบียดเบียนอานิสงส์ท่านแปลว่าไหลออกทีนี้การบูชาโดยอามิตรก็ดีด้วยการปฏิบัติก็ดีจะได้อานิสงส์เป็นประการใดบ้างก็เป็นปัญหาในวันนี้อานิสงส์แปลว่าชมเชยหมายของว่าตัวผู้ที่บูชานั้นก็ได้ชมบุญของตัวเองว่าเป็นโชคดีเนาะที่เราได้โอกาสมาบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมสงฆ์อันนี้เราก็ชมเชยบุญของเราแม้คนอื่นมาเห็นเราได้ทำการบูชาเขาก็กล่าวสรรเสริญว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีศรัทธาได้นำดอกไม้ถูกเทียนได้ปฏิบัติธรรมะเป็นพุทธบูชาบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพคาวโหบูชาพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีเดชบูชาพระธรรมเป็นผู้ที่มีปัญญาบูชาพระสงฆ์ก็เป็นผู้ที่มีลาภนี่แหละเรียกว่าเราได้บูชาพระรัตนตรัยแล้วทีนี้ปัญหาต่อไปเราจะดูบูชาแล้วจะได้ประโยชน์ได้อานิสงส์เป็นประการใดอานิสงส์แปลว่าชมเชยอานิสงส์แปลว่าเบียดเบียนคือเบียดเบียนกิเลสความโลภความโกรธความหลงอานิสงส์แปลว่าไหลออกผลจะไหลออกเป็นนิจเช่นพระพุทธเจ้าของเราครั้งเป็นสุสีมมานพได้เอาไปบูชาพระธาตุของลูกชายไปเป็นพระปัจเจกเนี่ยแล้วก็ตามหาลูกชายไปเห็นแต่พระธาตุตายซะแล้วก็ได้เอาลักจันทร์ไปเอาน้ำไปประพรมพระเจดีย์แล้วก็เอาผ้าเขามาเป็นธงผูกเป็นธงแล้วก็หาเก็บดอกไม้ป่าไปบูชาพระธาตุของลูกชายนี่พระพุทธเจ้าของเราเสวยพระชาติเป็นสุสีมามานพขันมาเป็นพระพุทธเจ้าอานิสงส์บูชาของมากมายไกลกองจนกระทั่งพระสงฆ์ทั้งหลายกล่าวว่ายกย่องว่าอานุภาพพระพุทธเจ้านี่มากเหลือเกินพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ใช่อานุภาพของพระพุทธเจ้าหรอกโน้นเป็นอานิสงส์เมื่อครั้งฉันเป็นสุสีมามานพในบูชาลูกชายโน้นนี่มันไหลออกเป็นนิดเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังตามไปนั่นก็เป็นอานิสงส์เรียกว่าไหลออกเป็นนิดทีนี้เมื่อถึงว่าอานิสงส์โดยส่วนมากแล้วก็นั่นการที่เราได้บูชา
โดยอามิตรด้วยการปฏิบัตินี้ถือว่าเป็นมหากุศลเป็นบุญอันมากแก่ตัวของเราด้วยสองชื่อว่าเราได้เป็นผู้เตรียมตัวก่อนตายชื่อเป็นคนไม่ประมาทสามชื่อว่าเราได้ตั้งอยู่ในโอวาทของพระพุทธเจ้าสี่ชื่อว่าเราได้บำเพ็ญประโยชน์ทั้งสามประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งไปในตัวเสร็จขอยกตัวอย่างในด้านอามิสบูชาซะก่อนผู้ที่บูชาโดยอามิสคือดอกไม้ถูกเทียนนี้มีตัวอย่างนายสุมาณมาลากาศคือในกรุงราชคฤห์มีช่างจัดดอกไม้คนหนึ่งชื่อสุมาณะเขาบำรุงพระเจ้าพิมพิสารด้วยดอกมะลิวันละ8 ธนานได้รับพระราชทานรางวัลวันละ8 กหาปณะวันหนึ่งเขาถือดอกไม้เดินมาสู่ที่บำรุงของพระราชาเห็นพระศาสดาเสด็จเข้าไปบิณฑบาตพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์มีจิตเลื่อมใสคิดว่าพระราชาไม่ได้ดอกไม้เหล่านี้จะทรงฆ่าหรือทรงเนรเทศเราเสียจากแว่นแคว้นก็ตามเถิดเพราะแม้เมื่อพระองค์จะพระราชทานแก่เราก็พึงพระราชทานพอเลี้ยงชีวิตในปัจจุบันนี้เท่านั้นส่วนการบูชาพระศาสดามีผลนับไม่ได้นำมาซึ่งประโยชน์สุขตลอดกาลเราจะบูชาพระศาสดาด้วยดอกไม้เหล่านี้ดังนี้แล้วสละชีวิตของตนโปรยดอกไม้ทั้ง8 ธนานจัดให้เป็น8 กำมือบูชาพระพุทธองค์พระราชาทรงทราบแล้วทรงเลื่อมใสรับสั่งให้หานายมาลาการมาได้พระราชทานช้างม้าทาสทาสีนารีผู้ประดับด้วยเครื่องอลังการล้วนแต่เครื่องอลังการอย่างละ8 ละ 8นะและม่านสวยกหาปณะ1,000กับเครื่องประดับชื่อมหาปราสาทแก่เขาพระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้าว่าพระเจ้าค่ะผลของการบูชาจะมีแก่นายมาลาการอย่างไรบ้างพระพุทธองค์ตรัสว่าอานนท์นายมาลาการนี้สละชีวิตเพื่อเราทำการบูชาด้วยดอกไม้จักไม่ไปสู่ทุกขติตลอดแสนกับท่องเที่ยวไปในเทวโลกและมนุษย์โลกแล้วจักเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าสุมาณะนี่แหละญาติโยมโปรดฟังให้ดีเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าแม้อามิสบูชาที่บุคคลถวายด้วยศรัทธาย่อมมีพลานิสงส์มากมายจนถึงกับเป็นภวปัจจัยให้สำเร็จเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้เรียกว่าอานิสงส์ต่ำก็ไปสวรรค์สูงก็ไปนิพพานเรื่องที่สองพระสุทธาบิณฑิยเถระอันนี้ตัวอย่างในเรื่องอามิสบูชานะกุลบุตรผู้หนึ่งได้บำเพ็ญบารมีไว้ก่อสร้างบุญอยู่ในภพนั้นๆในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะเมื่อพระภูมิพระภาคทรงพระชนอยู่ไม่อาจทำบุญได้เมื่อพระภูมิพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้วก็ใส่ปูนขาวก้อนหนึ่งลงในแผ่นอิฐทั้งสองในเมื่อมหาชนพากันทำห้องสำหรับบรรจุพระเจดีย์ธาตุของพระพุทธองค์ด้วยบุญญกรรมนั้นเขาได้ท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์โลกสิ้น94 กับในศาสนาแห่งพระพุทธเจ้าของเราได้บังเกิดในเรือนแห่งสกุลหนึ่งรู้เดียงสาแล้วเลื่อมใสในพระศาสนาบวชไม่สู้นานนักตั้งใจเจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่ช้าไม่นานก็ได้เป็นพระอรหันต์มีนามปรากฏว่าสุทธาบิณฑิยเถระเรื่องนี้ที่เห็นว่าบุญกุศลเพียงเล็กน้อยที่บุคคลทำไปด้วยใจอันบริสุทธิ์ย่อมเป็นปัจจัยอันแก่กล้าสามารถให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้นี่ก็เป็นอานิสงส์ของอามิสบูชา3เรื่องนางโกษาตคีเทพธิดาเมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ได้รับเมื่อพระภูมิพระภาคเจ้าปรินิพพานทรงสร้างพระสถูปและฉลองพระสถูปอุบาสิกาชาวกรุงรัตคฤห์คนหนึ่งชำระสรีระแต่เช้าตรู่ถือดอกบัวผม4 ดอกด้วยตั้งใจว่าจะบูชาพระสถูปของพระศาสดามีใจเต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาไม่ทันพิจารณาดูอันตรายในทางได้เดินมุ่งหน้าตรงต่อพระสถูปอย่างเดียวขณะนั้นแม่โคลูกอ่อนวิ่งจู่มาโดยเร็ว
เอาเขาขิดนางให้ถึงแก่ความตายนางตายแล้วได้ไปบังเกิดในหมู่เทพธิดาชั้นดาวดึงส์ปรากฏพร้อมกับรถในท่ามกลางบริวารของท้าวสักกะเทวราชผู้กำลังเสด็จไปเล่นกรีฑาในพระราชอุทยานมีภูษาเหลืองธงเหลืองเครื่องอลังการเหลืององค์ก็รูปไล้ด้วยจันทร์เหลืองทัดทรงดอกอุบลเหลืองมีปราสาทและที่บรรทมก็เหลืองที่นั่งก็เหลืองโภชนะก็เหลืองฉัตรก็เหลืองรถก็เหลืองทั้งนั้นทั้งนี้ก็เพราะผลบุญที่นางได้นำเอาดอกบัวขม4 ดอกไปบูชาพระสารีริกธาตุของพระศาสดาเรื่องนี้ที่เห็นว่าพระพุทธเจ้าจะนิพพานแล้วหรือทรงพระชนอยู่ก็ตามถ้าบุคคลบูชาด้วยใจอันเลื่อมใสจริงๆแล้วย่อมได้รับอานิสงส์เป็นอันมากเช่นนี้ก็เป็นอานิสงส์ของการบูชาโดยอามิตรได้3 เรื่องทีนี้เรื่องที่4เรื่องนางปัญจปาปาหรือปัญจปาปีนางปัญจปาปาเป็นธิดาของคนขัดสนในเมืองพาราณสีขยำดินเหนียวทาฝาเรือนพระปัจเจกพุทธเจ้าเข้าไปขอดินเหนียวนางโกรธแล้ววางก้อนดินเหนียวก้อนใหญ่ลงไปในบาตรของท่านคือถวายอย่างไม่พอใจเมื่อตายแล้วได้ไปเกิดเป็นธิดาของคนขัดสนมีมือเท้าปากในตาจมูกที่เหล่พิษปกติเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าปัญจปาปาแปลว่ามีบาปผ้าแห้งตาเหล่ครับเป๋มือแปรจมูกบี้แต่สรีระของนางได้ถึงพร้อมด้วยผัสสะใครถูกต้องไม่ได้เป็นอันติดอกติดใจทุกคนด้วยผลการถวายก้อนดินเหนียวนางได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินถึง2 พระองค์คือพระเจ้าภักกะกับพระเจ้าทีปาวาริกาเรื่องนี้ที่ให้เห็นว่าเวลาจะทำบุญอย่าให้มีความโกรธเข้าครอบงำเป็นอันขาดต้องทำใจให้เป็นบุญทั้งวันทั้งคืนถ้าทำด้วยใจโกรธผลก็เป็นเช่นกับนางปัญจปาปานี้ทั้ง5 เรื่องนี้เป็นตัวอย่างของผู้ที่ได้บูชาพระรัตนตรัยด้วยอามิตรส่วนตัวอย่างของผู้ที่บูชาพระรัตนตรัยด้วยการปฏิบัตินั้นก็มีดังต่อไปนี้คือ1เรื่องพระติสสเถระเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เมืองไผ่สาลีได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายต่อจากนี้ไปอีก4 เดือนเราจะปรินิพพานภิกษุประมาณ700 รูปนั่งเฝ้าอยู่ในที่นั้นผู้ที่เป็นพระอรหันต์ก็เกิดธรรมสังเวชผู้ที่เป็นปุถุชนก็ร้องไห้ประชุมกันเป็นพวกว่าพวกเราจะทำอย่างไรเนาะภิกษุรูปหนึ่งคิดว่าตนยังมีกิเลสอยู่จึงละหมู่ไปเจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่สนทนาปราศัยกับใครๆเลยอยู่คนเดียวเท่านั้นพวกภิกษุจึงกราบทูลกิริยาของท่านแด่พระศาสดาพระศาสดารับสั่งให้ท่านมาหาตรัสว่าภิกขเวยัสสะมยิสสิเนโหติสสะสติโสวะโหตุคันธมาลาทีหิปูชังกลนตาปิเนวมังปูเชนติธรรมานุธรรมังปฏิปัตมานาเยวะปนะมังปูเชนติใจความว่าเมื่อพระองค์นั้นมาหาแล้วพระองค์ถามว่าเธอทำไมไม่มาหาเราไม่มาเฝ้าเราก็กราบทูลว่าข้าพระองค์ได้ทราบข่าวว่าอีก4 เดือนสมเด็จพ่อจะปรินิพพานแล้วเพราะพระองค์ยังมีกิเลสตัณหาอยู่จึงตั้งใจปฏิบัติกรรมฐานเพื่อให้ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานก่อนสมเด็จพ่อนิพพานพระพุทธเจ้าข้าพระองค์จึงไม่มายังไม่ได้มาผู้ที่เฝ้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าสาธุดีแล้วสาธุดีแล้วสาธุดีแล้วถึง3 ครั้งแล้วจึงชี้ให้ภิกษุสงฆ์เอาเป็นตัวอย่างที่ตรัสว่าภิกขเวยัสสะมยิสสิเนโหเป็นต้นใจเข้ามาดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลายผู้ใดมีความจงรักภักดีในเราผู้นั้นจงเจริญวิปัสสนาเช่นกับพระติสสะนั้นเถิดเพราะว่าถึงชนทั้งหลายจะพากันทำการบูชาเราด้วยของหอมระเบียบดอกไม้เป็นต้นก็ยังไม่ชื่อว่าได้บูชาเราอย่างแท้จริงเลยส่วนชนทั้งหลายที่ได้ปฏิบัติธรรมสมควรจะทำคือได้เจริญวิปัสสนาสมควรจะมรรคผลนิพพานจึงจะชื่อว่าได้บูชาเราอย่างแท้จริงเรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญการเจริญวิปัสสนาว่าเป็นการปฏิบัติที่เลิศที่ประเสริฐแท้สมควรที่สาธุชนจะพึงได้ปฏิบัติตามเป็นอย่างยิ่ง
เรื่องที่สองพระอัตถทัตถเถระก็มีปฏิปทาคล้ายกันคือเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวันพระองค์ได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายต่อจากนี้ไปอีก4 เดือนเราจะปรินิพพานภิกษุประมาณ700 รูปก็พากันเกิดความสังเวชสลดใจไม่ละสำนักของพระพุทธองค์เลยเที่ยวปรึกษากันว่าพวกเราจะทำอย่างไรหนอพวกเราจะทำอย่างไรหนอส่วนพระอัตถทัตถเถระนั้นตั้งใจปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างเต็มที่ไม่ยอมไปมาหาสู่ใครๆเลยภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลกิริยาของท่านแด่พระบรมศาสดาพระองค์รับสั่งให้ท่านมาหาตรัสว่าได้ทราบข่าวว่าเธอปฏิบัติอย่างนั้นจริงเหรอกราบทูลว่าจริงพระพุทธเจ้าข้าเพราะเหตุไรเธอจึงทำอย่างนั้นเพราะข้าพระองค์ทราบว่าสมเด็จพ่อจะปรินิพพานภายในเวลา4 เดือนอันใกล้นี้ข้าพระองค์ตั้งใจเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพื่อให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานในขณะที่สมเด็จพ่อยังทรงพระชนอยู่พระพุทธเจ้าข้าพระพุทธองค์ประทานสาธุการแก่ท่านว่าสาธุสาธุสาธุดีละดีแล้วดีละดีแล้วดีละดีแล้วแล้วตรัสว่าตัดที่ให้ภิกษุสงฆ์เอาเป็นตัวอย่างว่าภิกขเวยัสสะมยิสิเนโหอัตถิเตนะอัตตเทนาวิยะภวิตุงวัตตินะหิคันธาทิหิปูเชนตามังปูเชนติธรรมานุธรรมปฏิปติยาปนะมังปูเชนติตัสมาอันเวนปิอัตตทัตถะปฏิเสเนวะภิสัพพะแปลว่าดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลายผู้ใดมีความรักในเราผู้นั้นควรเอาอย่างพระอัตถทัตถะเถิดคือควรเจริญวิปัสสนากรรมฐานเช่นกับท่านชนทั้งหลายที่พากันบูชาด้วยของหอมเป็นต้นยังไม่ชื่อว่าได้บูชาเราอย่างแท้จริงหรือยังไม่ได้ชื่อว่าบูชาเราเลยส่วนชนทั้งหลายที่ชื่อว่าได้บูชาเราอย่างแท้จริงก็เพราะได้ปฏิบัติธรรมสมควรจะทำคือได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานสมควรแก่มรรคผลนิพพานเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนอื่นๆก็ควรจะเอาอย่างพระอัตถทัตถะโดยแท้คือควรจะพากันเจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างท่านเรื่องนี้ที่เห็นได้ชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วว่าการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการปฏิบัตินั้นเป็นของสูงมากที่สุดในพระพุทธศาสนาควรที่พุทธบริษัททุกคนจะได้ลงมือบูชาด้วยวิธีนี้หรือโดยวิธีนี้มิฉะนั้นจะเสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเป็นแน่แท้ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายพระธรรมเทศนากันนี้แสดงถึงเรื่องอานิสงส์ของการบูชาเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายควรจะได้สำเนียกการบูชานี้เป็นมงคลอันสูงสุดในพระพุทธศาสนาประการหนึ่งในมงคล38ประการคือมีเทวดาและมนุษย์สงสัยว่าอะไรหนอเป็นมงคลในโลกนี้ต่างคนก็สงสัยที่มนุษย์ก็สงสัยเทวดาที่อยู่ในพื้นแผ่นดินกับมนุษย์ก็เกิดความสงสัยตามมนุษย์ไปเทวดาผู้อยู่ตามต้นไม้ก็เกิดความสงสัยตามมนุษย์ไปเทวดาผู้อยู่ตามอากาศก็เกิดความสงสัยตัดสินใจไม่ได้ว่าอะไรเป็นมงคลในโลกนี้ร้อนไปถึงเท้าจัตุโลกบาลทั้งสี่พร้อมทั้งบริษัทบริวารก็ตอบไม่ได้ร้อนขึ้นถึงเท้าสกะเทวราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองแมนแดนสวรรค์จึงได้เหาะลงมากราบพระพุทธเจ้าตรัสถามพระพุทธองค์ว่าอะไรหนอเป็นมงคลในโลกพระองค์จึงตรัสมงคล38เลยอาเสวนาจะพานังปันดิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนังเอตัมมังกัลมุตตมังไม่ครบคนพาลแล้วก็ครบบัณฑิตบูชาผู้ที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุดเอาคำย่อๆว่าไม่คบคนพาลคบหาบัณฑิตที่ควรบูชาจิต3อย่างนี้มงคลหนักหนาทราบเถิดเทวาจงจำใส่ใจหมายข้อมงคล38ประการยกการไม่คบคนพาลขึ้นเป็นมงคลข้อหนึ่งการคบหาสมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิตเป็นมงคลข้อที่2การบูชาผู้ที่ควรบูชาเป็นมงคลข้อที่3ดังนั้นได้เทศนาว่าการให้ทำเป็นทานในเรื่องอานิสงส์ของการบูชามาแล้วก็นับว่าสมควรเจเวลาจึงสรุปใจความว่า 1. คำว่าบูชาแปลและหมายความว่าอย่างไรตอบคำว่าบูชาแปลและหมายความได้4อย่างบูชาแปลว่าเครื่องสักการะหมายถึงดอกไม้ธูปเทียนที่เราจัดแจงแต่งสวยสดงดงาม 2. คำว่าบูชาแปลว่า
การทำความเคารพได้แก่ทำความเคารพอ่อนน้อมทางกายทางวาจาและทางใจ 3. บูชาแปลว่านับถือนับด้วยถือด้วยนับให้รู้ดูให้จำทำให้จริง 4. บูชาแปลว่าไหว้พิเศษไหว้โดยระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าคือพระบริสุทธิคุณพระปัญญาคุณและพระมหากรุณาธิคุณข้อที่ 2ใครเป็นผู้ควรแก่การบูชาพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าสาวกของพระเจ้าอุปชาอาจารย์บิดามารดาครูเป็นต้นเป็นผู้ควรแก่การบูชาข้อที่ 3เราจะเอาอะไรไปบูชาท่านเราบูชาท่าน1ของ2อย่าง1อามิสบูชา2ปฏิบูชาอามิสบูชาบูชาโดยมิตรได้แก่อะไรมาลาระเบียบดอกไม้คันทะของหอมวิเลปนะเครื่องรูปไร้อาภรณะอาภรณ์ทีปะแสงสว่างโทปะทูปแล้วก็จตุปัจจัย4อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่ที่อาศัยยูกยาแก้ไขบูชาได้ทั้งนั้นการบูชาโดยปฏิบัติทำอย่างไร 1. พากันถึงพระรัตนตรัยคือเปล่งวาจาพุทธังสรังคัจฉามิเป็นต้นถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นดีพึงระลึก 2. พากันสมาทานศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 2 7ตามชั้นตามภูมิตามเพศ 3. พากันไหว้พระสวดมนต์ 4. พากันเจริญสมถะ 5. เจริญวิปัสสนานี่แหละคือการบูชาทีนี้ประโยชน์อานิสงส์ที่จะพึงได้รับก็ถือว่าเป็นมงคลแห่งชีวิตด้วยเป็นเหตุให้เราได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติด้วยก็คือว่าเราได้บูชาพระรัตนตรัยด้วยการบูชาอย่างสูงที่สุดตัวอย่างที่บูชาโดยอามิสมีถึง5ท่านตัวอย่างที่บูชาด้วยการปฏิบัติก็ยกมาแล้ว 2-3 องค์เท่านี้ก็เห็นว่าสมควรแก่การเวลาท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายประวัติสมเด็จพระอยู่หัวทรงประทานพระโอวาทแก่พระศักดิกรชาวไทยเป็นพระโอวาทที่จับอกจับใจควรแก่การน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติทุกคน 1. สัจจะทุกคนต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองครอบครัวประเทศชาติบ้านเมืองจะไปคิดคดทรยศต่อบ้านต่อเมืองของเราเพราะเราอยู่อาศัยมาด้วยความร่มเย็นเป็นสุขแล้วถ้าเกิดซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อพ่อต่อแม่ซื่อสัตย์ต่อครูบาอาจารย์ซื่อสัตย์ต่อพระรัตนตรัยทำอะไรก็ให้ทำจริงจริงกายจริงวาจาจริงใจสัจจะไปจริงไปว่าแท้ไม่แปรผัน 2. ธรรมะต้องรู้จักข่มใจตัวเองอย่ารู้แก่อำนาจกิเลสตัณหาถึงข่าวอภัยให้แก่กันก็ให้อภัยกันได้เป็นฝนตกรถมันวิ่งน้ำมันก็เซ็นถึงกันก็อย่าไปลงไปด่าไปทะเลาะวิวาทกันข่มใจไว้เราก็ให้อภัยกันพี่น้องกันที่คนไทยด้วยกันอยู่พื้นแผ่นดินเดียวกันก็รู้จักข่มจิตข่มใจตัวเองด้วย 3. จาคะสละสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความจริงใจตลอดจนสละความโลภความโกรธความหลงสละเงินทองบำรุงประเทศชาติบ้านเมืองเป็นต้นและข้อ 4. ขันติอดทนความอดทนนี้ถือว่าเป็นเพชรน้ำหนักพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญขันติทีรัสลังกาโรความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ขันติหิตะสุขาวหาขันตินำมาเป็นความแก่ประโยชน์เพื่อกูลคือความสุขในมนุษย์ก็ได้เพราะขันติสุขทิพย์ก็ได้เพราะขันติสุขในฌานก็ได้เพราะขันติสุขในวิปัสสนาก็ได้เพราะขันติสุขในมรรคก็ได้เพราะขันติสุขในผลก็ได้เพราะขันติและสุขที่จะถึงนิพพานก็ต้องได้เพราะขันติขันติโมฆะขมังมักขังอารุณโหโหเทขันติโกคนมีขันติชื่อว่าเป็นผู้ก้าวขึ้นสู่ทางไปสวรรค์ทางไปพรหมทางไปนิพพานปรมายจะปูชยะที่นังปูเชติขันติโกคนมีขันติชื่อว่าได้บูชาพระพุทธเจ้าโดยการบูชาอย่างสูงที่สุดติโยเทวมนุษสานังมนาโปโหติขันติโกคนมีขันติเป็นที่รักใคร่ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายศีลสมาธิปุณานังประธานะการณะจะขันติโกขันตินี่เป็นประธานศีลสมาธิศีลสมาธิคุณานังขันตินี่เป็นประธานเป็นตัวการหรือเป็นเหตุเป็นประธานให้ของกุศลธรรมทั้งหลายมีศีลสมาธิปัญญาเป็นต้นสัทธโนวัจโนวาทังกโรติยิวขันติโกคนมีขันติชื่อว่ากระทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกกระเบียดนิ้วเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายได้รับโอวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์เอามาจากพระไตรปิฎกเล่มที่15
สคาทวัคสังยุตตนิกายหน้า216ซึ่งเป็นพระโอวาทที่จับใจเพราะฉะนั้นทุกคนก็ควรจะไม่ลืมในสอนโลกสอนหลานต่อไปสัจจะซื่อสัตย์ธรรมะรู้จักข่มใจตัวเองจาคะเสียสละและก็ขันติอดทนอันนี้ถือว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งในทางพระพุทธศาสนาเรียกอีกในหนึ่งว่าธรรมะของคนอยู่ครองบ้านครองเรือนคนครองบ้านครองเรือนจะต้องมีคุณธรรมอย่างนี้นั่นแหละเป็นหลักประจำจริงๆเป็นเพชรน้ำหนึ่งวันนี้ได้บรรยายถึงเรื่องอานิสงส์ของการบูชาเรียกว่าบูชากถาถือว่าเป็นมงคลที่3ในมงคล38สมควรแก่การเวลาแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ในที่สุดนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอาติไสยบุญมีเขตและบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาของจงมารวมกันเป็นตบะเดชะปกป้องรักษาทุกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญด้วยลาภยศอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธรรมสารสมบัติตลอดการเป็นนิจมีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในทานศีลภาวนานำพาตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูรณ์กล่าวคือมาพ้นนรพานด้วยกันทุกท่านเธอ